สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่บวงสวัสดีครับสวัสดีพี่บิ๊กด้วยครับสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทางบ้านทุกท่านด้วยครับผมสวัสดีนะฮะสำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้จักผมนะฮะผมขอแนะนำตัวก่อนตัวผมเนี่ยชื่อบิ๊กนะฮะเอ้ยไดอะล็อกนี้มันคุ้นๆนะต้องแนะนำตัวนิดนึงนะพี่บวงบางคนเขายังเรียกสลับอยู่เลยเขามาเรียกผมพี่บวงอะไรเงี้ยมันก็งงไปหมดอ่ะผมก็เลยต้องมาแนะนำตัวอีกทีหนึ่งไงอ๋ออ่าพี่บวงไม่แนะนำตัวหน่อยอ่ะก็คือผมคนขวาชื่อบ่วงใช่ไหมคนซ้ายชื่อบิ๊กอ่าเพื่อความชัดเจนนะฮะอ่าเป็นไงบ้างคือพี่บวงยังมีคนส่วนหนึ่งว่าที่งงว่าช่องบิ๊กบ่วงของเราเนี่ยกับช่องของผมเองเนี่ยส่วนตัวบิ๊กบ่วงสตูดิโอเนี่ยมันเป็นช่องเดียวกันยังแล้วก็มีคนสับสนงงชื่อว่าบิ๊กบ่วงเนี่ยหมายถึงแบบคำว่าบิ๊กนี่หมายถึงแบบเป็นคำนำหน้าที่ขยายความเฉยใช่ยังเข้าใจแบบนั้นอยู่เออๆเหมือนแบบบิ๊กโจ๊กบิ๊กตู่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะเพื่อเป็นการชี้แจงให้ชัดเจนนะคือบิ๊กนี่คือชื่อผมนะฮะ ครับหรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็ได้ก็คือโอ้ยวารุโทอันนี้เป็นชื่อจริงในชื่อจริงเป็นไงพี่บัวอาทิตย์นี้แฮปปี้ดีไหมฮะสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทางบ้านก็แฮปปี้ดีนะฮะเพิ่งไปเจอเกมใหม่มาอีกแล้วช่วงนี้มันมีเกมให้ติดรัวๆสลับไปเรื่อยเกมอะไรพี่บัวติดเกมอะไรอะตอนเนี้ยมันเป็นเกมที่เพิ่งเปิดแต่ว่าจริงๆมันอยู่ในช่วงการพัฒนามานานแล้วนะแล้วก็เป็นเกม MMO อืมชื่อว่า Project Gorgon เฮ้ยไม่เคยได้ยินเลยอ่าก็เป็นเกม MMO ของชาวต่างชาติอะนะไม่ใช่ของไทยที่พัฒนาครับแต่ว่าไม่เคยได้ยินอ่ะไม่แปลกเพราะว่ามันเป็นเกมที่มันไม่มีการโปรโมทเลยอืมเรียกว่ามันไม่มีต้นทุนมันไม่มีอะไรเลยมันมีแค่แพชชั่นเท่าที่ผมเข้าใจนะผมตามโปรเจกต์นี้มานานมากแล้วมันเป็นแค่แพชชั่นของคนประมาณ2-3คนที่แบบว่าอยากทำเกม MMO ออนไลน์ขึ้นมาอืแล้วมันมก็ทำมานานมากผมก็ไม่รู้ทำมากี่ปีแล้วอาจจะแบบ10 ปีแล้วมั้งแล้วผมจำได้ว่าผมเคยเล่นเกมเนี้ยเมื่อนานมาแล้วแบบ5-6 ปีก่อนอ่าเป็นช่วงแบบ Early Access คือช่วงที่แบบว่าโอเคเกมมันยังทำไม่เสร็จดีแต่ว่าเขาก็เปิดให้คนลองมาเล่นอืมอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เขาเพิ่งเปิดแบบเป็นตัวเต็มแบบ Official อย่างเป็นทางการเมื่อไม่ถึงอาทิตย์ที่ผ่านมาเสียตังค์ไหมก็เลยหรือลองเกมฟรีลองได้กลับไปเล่นมันเป็นเกมเสียตังค์แต่ว่ามันมีเดโมให้โหลดฟรีซึ่งเดโมเนี่ยมันเล่นได้ประมาณ3-4 ชั่วโมงเลยโหซึ่งปกติสำหรับผมมองว่าไอ้เกมหนึ่งอ่ะเราจะชอบไม่ชอบอ่ะคือถ้าสมมติเล่นไป3 ชั่วโมงแรกมันไม่ชอบมันก็ไม่มีทางชอบแล้วนึกออกไหมอืมเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าเอ้ยโมเดลแบบนี้ดีก็คือให้ลองเล่นไปสัก3-4 ชั่วโมงใช่ไหมแล้วถ้าสมมุติว่าเราชอบเราค่อยซื้อแล้วตอนนี้เกมมันก็ลดราคาอยู่ด้วยลดราคาถึงพรุ่งนี้ลดแบบ25%เลยลดค่อนข้างเยอะแล้วพี่บวงลองแล้วก็คือติดใช่ก็ซื้อไปแล้วเมื่อวานคือเชี่ยคือเริ่มเล่นเมื่อวานซืนแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆจนแบบเดโมมันหมดแล้วอ่ะแล้วอยากเล่นต่อก็เลยซื้อเห็นพี่บอ่าวงพูดในช่องตัวเองว่ามีบริษัทเกมจีบสาวต่างประเทศมาติดต่อด้วยนี่โหเขาต้องการจอมานบวงไปเซลล์นะ ไม่เขาไม่ได้มาติดต่อผมโดยตรงแต่ว่าเขาอ๋อก็แค่แบบว่าติดต่อผ่านแฮชแท็กมาแล้วเขาก็ถามว่ามีใครสนใจไหมแค่นั้นเองพี่บวงกำลังเซลล์แล้วช่วงนี้ก็ก็เลยว่าลองเหรออยากลองเหรอโอ้ยผมก็รับงานอยู่แล้วพี่บิ๊กรับงานงานอะไรเกมอะไรผมก็เล่นหมดอ่ะมันไม่เกี่ยวว่าต้องเป็นเกมจีบสาวพี่บวงไม่เกี่ยงงานนะรับหมดนะมันก็ถ้ามันมีโอกาสได้ทำงานสร้างรายได้มันก็ต้องทำบอกว่า ดีฮะเป็นสิ่งที่ดีขออนุญาตขอบคุณน้องบ้านนะฮะคุณรอยัลอะไรสักอย่างหนึ่งดีครับพี่เจียวยาวพี่เจียวสั้นโอ้โหสวัสดีนะฮะชัดเจนคนไหนเจียวยาวคนไหนเจียวสั้นเนี่ยนี่ผมว่าบริไม่ระบุบทนี่ไม่ต้องระบุก็คนเขาทราบอยู่แล้วในบริบทสังคมทั่วไปเฮ้ยเขาจะทราบได้ไงเขามีใครเขารู้เหรอคนเขาทราบนะถ้าที่ดูช่องนี้อยู่แล้วนะขอบคุณคุณอาแจกด้วยนะฮะสำหรับ50 โดมีเซลล์ไหมครับวันนี้มีเซลล์ไหมพี่บวงวันนี้ ไม่มีนะเป็นปกติทุกวันมันมีวันเซลล์ด้วยเหรอขอบคุณคุณโอมเทพ112นะฮะจอมมารกาเห็นชอบประชามติไหมใครเป็นจอมมาครับคนไหนคือจอมมารฮะ
แต่ว่าไหนๆพูดถึงเรื่องเกมจีบสาวแล้วก็โปรโมทเลยแล้วกันก็คือ โปรโมทเลย จริงๆมันคือวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ที่จะเล่นเกมจีบสาว พี่บวงจะเล่นเกมจีบสาวนะ ใครที่สนใจก็ไปดู ใช่ พี่บวงเซลล์ได้ไปดูทักษะของพี่บวงหน่อยว่ามีจะเลือกคนประมาณไหนคุยอะไรยังไง ถ้าใครที่แอบเล็งแอบจะสอยพี่บวงเนี่ย ผมว่าอาจจะไปศึกษาข้อมูลจากสเต็ปพี่บวงพวกนี้ได้ที่ช่องบิ๊กบวงสตูดิโอช่องส่วนตัวของพี่บวงนะ แล้วก็จริงๆมันไม่ใช่แค่ไลฟ์เล่นเกมนะครับ เพราะว่าเอ่อเรียกว่านักแสดงในเกมเนี่ยเขาจะมาร่วม หุยร่วมอะไร พูด พี่บวง คุยกับร่วมไลฟ์ด้วยร่วม เฮ้ พู ย ดคุยกันด้วย แต่ว่าเขาไม่ใช่คนไทยก็อาจจะต้องแบบสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษนะ เป็นคนชาติอะไรพี่บวง ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันคือเกมจีบสาวเนี่ยมันจะมี2รูปแบบก็คือเป็นแบบเกมแบบจริง ๆ เลย ไม่ได้ อืม แบบว่าเอานักแสดงมาแสดงคือ ผู้พัฒนาเกมก็คือวาดรูปตัวละครขึ้นมา แอนิเมชัน นึกออกใช่ไหม เออ เป็นแอนิเมชันใช่ กับอีกแบบหนึ่งก็คือมันเป็นเหมือนหนัง แต่ อ่ ว่ามันเป็นหนังที่แบบว่ามันเป็นฉากๆแล้วเราในฐานะผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกแอคชั่นได้ อ่า สมมุติว่าฉากหนึ่งมันอาจจะมีให้เลือกแอคชั่น3แอคชั่นอะไรเงี้ยว่าเราอยากจะเลือกตัดสินใจยังไง อ่า ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นน่ะก็คือเขาจะจ้างนักแสดงมานึกออกใช่ไหมแล้วก็ อ่ามี มีแบบกองถ่ายมีตากล้องก็ถ่ายเป็นฉากๆไป อืม อะไรแบบเนี้ยแล้วพอมันมีนักแสดงเนี่ยก็เลยมีการเอานักแสดงมาโปรโมทเกมด้วย มันจะเป็น อุ้ย เหมือนกึ่งหนังกึ่งเกมอะไรประมาณเนี้ยนะ เชียสนใจนะฮะ ก็ไปตามดูเซลล์พวกนี้นะฮะช่องพี่บวง ไม่เซลพี่บิ๊กว่าเกมจีบสาวเฉย เอากับลุ้นๆไงลุ้นๆเสียแบบลุ้นๆไง อืม แต่ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องสพเปเหระนะฮะ เรา อืม ไม่คุยเรื่องไลฟ์เมื่อวาน ไม่ใช่เมื่อวานไลฟ์สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้พี่บวง เพราะว่ามันมีดราม่าเล็กน้อยถึงปานกลางที่เราต้องมาชี้แจงกันนะฮะสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ตามหรือว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มบิ๊กบวง Facebook เนี่ยอาจจะไม่ทราบว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างคือ ย้อนความนิดนึงเราเชิญคุณเจมส์กิจทีวีมานั่งพูดคุยกันแบบว่าสนุกสบายๆแต่กลายเป็นว่า ครับ มันมี3ประเด็น ประเด็นแรกคือมีคนไปเหมือนให้คอมเมนต์วิจารณ์ว่าไม่สนุกไม่ดีผู้รับเชิญอ่ะไม่แบบให้ความร่วมมืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่าเรื่องเนี้ยมันก็แล้วแต่คนมองนะ บางคนก็มองว่าเป็น EP ที่ดีมาก บางคนก็บอกว่าสนุกดี บางคนก็บอกว่าเฮ้ยแขกดูเกรงๆซึ่งอันนี้ผมก็ต้องชี้แจงเลยว่า คุณเจมส์เขาก็ฝากขอโทษมาจริงๆว่าแบบ คือเท่าที่ผมเข้าใจนะอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมคิดว่าคุณเจมส์อาจจะไม่ได้ติดตามรายการเรามาก แล้วก็ไม่ได้รู้ตัวตนเรามาก แล้วเหมือนที่เราคุยไปตอนแรกกับคุณเจมส์บอกว่าเขานึกว่าเราเป็นช่องประมาณเหมือนแบบพี่หนุ่มโหนกระแสนึกว่าจะเอามาสัมภาษณ์เอามายิงคำถามโหดๆสอบถามดราม่าอะไรเงี้ยคือแกมีความเกรงก่อนที่จะเริ่มรายการอยู่แล้ว อันนี้คือผมสัมผัสได้ แล้วมันก็อาจจะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมีความประหม่าซึ่งพอเราได้รู้จักกันไปคุยกันไปเจมส์เขาก็รีแลกซ์ขึ้นแล้วก็รู้แบบว่าประมาณว่าเชียถ้าเกิดว่ารู้ว่ามูดพี่บิ๊กพี่บวงคุยประมาณนี้เนี่ยโหผมเลยจะแบบผมกะแบบปล่อยไหลปล่อยมั่วเลยอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกผมก็นึกว่าเจมส์เขาจะมาทรงนั้นเลยเพราะว่าผมก็รู้จักผ่านเขาก็เป็นคนคุยสนุกรู้จักเขาผ่านช่องลุงจีผ่านช่องนายอาร์มอะไรเงี้ยผมก็นึกว่าเขาจะมาไหลก็เลยกลายเป็นว่าโอเคมันอาจจะเป็นเหมือน first meeting แล้วกันก็จะมีความไม่ลงรอยอย่างนี้แต่ว่าผมก็ต้องขอบคุณแล้วก็ชื่นชมคุณเจมส์ว่าเขาก็พยายามทำเต็มที่ในการพูดคุยนะแต่อาจจะมีกังวลบ้าง เพราะว่าเรื่องที่2เนี่ยก็คืออย่างที่คุณเจมส์เขาอธิบายไประหว่างที่คุยกันเนี่ยคุณเจมส์เขาเล่นมือถือแล้วมีคนส่งข้อมูลว่าในกลุ่มบิ๊กบวงระหว่างที่เขากำลังไลฟ์เนี่ยมีการโจมตีมีคนที่อาจจะเป็นคนที่มีประเด็นเขาในอดีตอะไรอย่างเงี้ยมาพูดซึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฟ้องร้องกันด้วยเป็นคดีความเป็นหมายสารอะไรเงี้ยก็ทำให้คุณเจมส์เขามีความกังวลแล้วก็อ่านไอ้เมสเสจที่คนทางบ้านส่งมาให้มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้เชี่ยผมก็พยายามจะดึงมูดขึ้นมาแต่ว่าคุณเจมส์แกก็ตึงๆไปด้วยผมก็เลยเชี่ยอันนี้เล่นได้ไหมมันก็เลยแบบว่ามีความเก่งๆสักเล็กน้อยทีนี้พอหลังจากลงไลฟ์ไปเนี่ยคุณเจมส์ก็มีการโพสต์แถลงว่าเฮ้ยความจริงเป็นยังไงในมุมของเขาก็ชี้แจงเอาหมายสารมา ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้มันก็น่าจะจบแล้วไหมพี่บวงมันน่าจะเงียบไปแล้วเพราะว่าคู่กรณีของคุณเจมส์เนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกับว่าอธิบายอะไรต่อแกก็ปิด Facebook หนีไป อะไรประมาณนี้ก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะจบประมาณนั้นก็แต่ว่าเมื่อวานนี้มันมีประเด็นต่อดิ
เมื่อวานนี้มีประเด็นต่อเหรอเรื่องของคุณเจมส์เนี่ยนะ ใช่ อ้าวเรื่องอะไรอีกอะ ก็คือผมตอนแรก อืม จะพูดเรื่องนี้ดีไหมนะ ผมขอคิดก่อนเพราะว่าแต่ผมว่ามาพูดถึงแล้วก็พูดให้เคลียร์ไปเลยดีกว่า อ่า คือเมื่อวานเนี่ย เหมือนผมเห็นเจมส์เขาโพสต์ในเรื่องที่ว่ามันอาจจะมีเรื่องราวต่อจากไอ้ประเด็นที่พี่บิ๊กพูดตะเกียนั่นแหละ ก็คือคนที่เขามีประเด็นการฟ้องร้องกันกับเจมส์เนี่ย คือเขาเป็นคนที่อยู่ในวงการคอสเพลย์มั้งหรือว่าจะเป็นคนที่เคยไปงานคอสเพลย์อะไรแบบเนี้ย แล้วเขาก็ไปถ่ายรูปกับน้องคอสเพลย์คนหนึ่งแล้วก็แท็กใน Facebook แล้วกลายเป็นว่ามีคนไปลามไปถึงน้องที่เป็นคอสเพลย์ที่เคยถ่ายรูปกับคนที่เป็นประเด็นกับเจมส์ แล้วก็ไปแบบว่าไปเหมือนมีคนไปพิมพ์แย่ๆใส่เขาหรอมั้งเขาก็เลยทักเจมมาบอกว่าอันนี้จะทำยังไงดีนู่นนี่นั่น ซึ่งผมตอนแรกผมอ่านที่เจมเขาโพสแล้วผมก็งงว่าเฮ้ยทำไมมันดูลามไปแบบอะไรขนาดนั้นได้มันเหมือนมันเป็นการแกะแพทเชื่อมโยงอะไรขนาดนั้นได้เนี่ยก็ไม่รู้เลยไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะมีประเด็นอะไรขึ้นมาอีกหรือเปล่าแต่ผมก็งงว่าแบบเฮ้ยโอ้โหทำไมในอินเทอร์เน็ตมันมีเรื่องอะไร แบบนี้แบบผมฟังแล้วผมยังรู้สึกแปลกๆคือมันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรจะเป็นประเด็นด้วยนึกออกใช่ไหมเข้าใจมันเป็นเรื่องที่มันไม่น่าจะเป็นประเด็นอ่ะทำไมมันถึงเป็นประเด็นขึ้นมาได้อะไรเงี้ยนะก็งงเหมือนกันอยากให้คนแยกแยะนะเวลาที่จะวิจารณ์คนอื่นอะไรที่มันเป็นการโจมตีโดยตรงอ่ะผมว่าเรื่องแบบนี้บางทีเราสนุกเราเพลินหรือเราเห็นคนอื่นเขาทำแล้วมันไม่เกิดความเสียหายอะไรขึ้นนะแต่พอมันเกิดเป็นเรื่องเป็นราวทีอันนี้ก็ต้องย้ำเตือนว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องสนุกเลยแล้วบทเรียนมันก็สาหัสสากันจริงคือผมก็อยากจะชี้แจงตรงนี้ว่าจุดประสงค์ของการมีออปชั่น anonymous หรือเป็นผู้ไม่ระบุตัวตนของกลุ่มบิ๊กบวงเนี่ยผมไม่ได้ให้คนเอามาทำอะไรกันแบบนี้นะหมายความว่าคุณคิดว่าคุณจะซ่อนตัวตนแล้วก็จะโจมตีคนอื่นเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ว่ามันไม่ใช่จุดประสงค์ที่ผมอยากให้มันมีหลายคนก็บอกว่าเอาออกไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่างที่เราเคยคุยกันไปว่าต่อให้เอา anonymous ออกไปอ่ะมันก็ยังสร้างแบบเฟซหลุมได้ไงมันไม่ใช่ประเด็นอันนี้คือเรื่องแรกส่วนพี่ผมจะพูดอะไรหน้าเอาจริงๆพี่บิ๊กใจดีเกินไปผมว่าพูดแค่ว่าใครอยากจะทำอะไรก็ทำแต่ว่าผมกับพี่บิ๊กใหญ่สุดในกลุ่มนี้ถ้าสมมุติว่าผมตัดสินใจอะไรแล้วหรือพี่บิ๊กตัดสินใจอะไรแล้วก็ไม่มีสิทธิ์เถียงแค่นั้นน่ะมันก็จบนะก็จบไงแต่ว่าผมจะใหญ่กว่าพี่บุ๋นิดนึงถ้าเกิดว่าจะเอาแฟกต์อ่ะอันนี้คือหมายถึงเรื่องของอำนาจหรือพี่บิ๊กกำลังพูดถึงเรื่องอื่นพูดถึงเรื่องกระเจียวเรากำลังพูดถึงเรื่องของอำนาจการควบคุมของกลุ่มอยู่ดิพี่บิ๊กใช่เรื่องกระเจียวดิผมก็เห็นด้วยเรื่องกระเจียวนี่อาจจะไม่ได้ใหญ่กว่าด้วยซ้ำนะพี่บิ๊กอาจจะไม่รู้แค่ยาวกว่าแต่ว่าผมอยากจะอธิบายให้คนทางบ้านเข้าใจว่ากลุ่มนี้ยืนยันอีกหนึ่งครั้งจุดเริ่มต้นมันอ่ะผมอยากให้มันเป็นพื้นที่ที่คนสามารถแชร์ข้อมูลข่าวสารได้ผมจะได้เอามาพูดคุยหยิบเรื่องราวที่มันน่าสนใจแล้วอีกประเด็นนึงก็คือว่าอยากให้มันเป็นคอมมูนิตี้ที่คนมันสามารถมาพูดคุยถกเถียงกันแบบสุภาพแบบว่ามันไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหผมครับทุกคำแต่ว่าอย่างน้อยคุณให้เกียรติคู่สนทนาของคุณนิดนึงมันจะได้มีพื้นที่ในการที่แบบว่าคนที่อาจจะไม่ได้มองเหมือนกันคนต่างวัยเนี่ยมันมาพูดคุยกันได้แล้วก็ประเด็นสำคัญเลยก็คือว่าไอ้ส่วนของ Anonymous เนี่ยมันอาจจะช่วยสำหรับคนที่เขาอาจจะไม่อยากเปิดเผยตัวตนอยากจะเอาเรื่องราวอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆที่คุยกับคนทางบ้านคุยกับเพื่อนไม่ได้อะไรเงี้ยอยากจะมาสอบถามคนอื่นเงี้ยผมคิดว่ามันก็เป็นพื้นที่ที่ให้โอกาสคนแบบนี้หรือเป็นการป้องกันการโจมตีส่วนตัวด้วยบางทีเราพูดคุยถกเถียงกันเรื่องที่มันเซนซิทีฟเรื่องศาสนาเรื่องการเมืองอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนก็กลัวว่าไอ้เหี้ยมึงจะลามว่าเดี๋ยวมึงจะแทร็กเข้าไปที่ Facebook กูไปเอารูปพ่อรูปแม่กูมาอะไรเงี้ยมันก็มีข้อดีในส่วนของการตรงนี้ออกไปด้วยหรือกับอีกบางกรณีก็คือเป็นคนที่ไม่อยากให้คนรอบตัวหรือคนใน Facebook ตัวเองเห็นว่าตัวเองมาโพสต์เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปขึ้นเนี่ยมันเป็น Public ถูกไหมถ้าเกิดว่ามึงโพสต์อะไรเงี้ยบางทีคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องเราหรือคนรู้จักเราเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้เห็นว่าเขาอาจจะมีมุมที่อยากจะเสนอตรงนั้นตรงนี้เรื่อง18บวกว่างอะไรอย่างเงี้ยก็มันมีข้อดีตรงนี้แต่ทีนี้
ข้อเสียที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือว่าโอเค บางทีคนมันก็เอามาใช้ในการพูดจาไม่ดีหรือโจมตีคนอื่นที่ทำให้แบบเสื่อมเสียชื่อเสียงก็ผมก็ต้องใช้อำนาจของการเป็นคนดูแลกลุ่มเนี่ยหาความจริงเพื่อที่จะเช็คว่าเฮ้ยเรื่องนี้ถ้าเกิดคุณทำแล้วคุณก็ต้องรับผลการกระทำต่อมาของคุณด้วยนะไม่ใช่ว่าผมจะแบบว่าปกป้องหมดมันก็ไม่ได้เพราะว่าเรื่องนี้มันมีคนเสียหายประมาณนี้อันนี้คือพูดแบบกลางๆแฟร์อันนี้คือดราม่าในกลุ่มบิ๊กบวงอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของยังเป็นเรื่องของพี่เจมนี่แหละแต่ว่ามันกระเด็นมาโดนพี่บวงเล็กน้อยเพราะว่าพอมีคนมาใส่พี่เจมปุ๊บมีเฮเตอร์ฝั่งพี่เจมมาอย่างเงี้ยซึ่งผมเลยตรงๆว่าผมก็เพิ่งจะรู้จักคุณเจมจริงๆก็คือที่คุยกันสัปดาห์ที่แล้วผมไม่ได้รู้ว่าที่ผ่านมาเขาเคยทำอะไรไม่ปลอดยังไงเรื่องนั้นคือทุกคนมันก็อาจจะเคยทำผิดหรือว่ามีประวัติอะไรเงี้ยผมไม่ได้สนใจเรื่องนั้นมากถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่องแบบคอขาดบานตายหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบเพี้ยมากๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีความสำคัญกับการทำความรู้จักคนใหม่ของผมอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีคนเอาประเด็นเดิมตอนที่คุณเจมเคยอาจจะแบบโจมตีพี่หมื่นในเรื่องของการโกงเกมในที่เราเคยเอาเรื่องพี่หมื่นมาคุยแล้วก็ทำให้คนที่ติดตามทางกลุ่มคอเย็นกับทางคุณเจมอาจจะมีบีฟกันเล็กน้อยแล้วก็เอาเรื่องว่าเฮ้ยมึงไม่รู้จัก CEO บ่วงหรืออะไรเงี้ยซึ่งเรื่องเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ถูกหยิบเอามาโจมตีซึ่งกันและกันนะแล้วพี่บ่วงเนี่ยมีชี้แจงไปในช่องตัวเองแล้วแต่ว่าถ้าได้มีโอกาสมาชี้แจงตรงนี้ด้วยผมว่ามันก็จะได้เคลียร์ให้จบว่าสรุปแล้วไอ้ที่คนเขาเอาไปใส่ว่าเฮ้ยคุณเจมอยู่ใต้ตีนบ่วงอะไรประมาณเนี้ยสรุปว่ามันยังไงพี่บ่วงเป็น CEO อะไรยังไงพี่บ่วงจะชี้แจงเรื่องนี้ยังไงฮะคือจริงๆถ้าจะชี้แจงเรื่องนี้ให้ละเอียดเลยมันก็ต้องค่อยๆเล่าเหตุการณ์เป็นลำดับไม่งั้นเดี๋ยวคนมันจะงงลำดับเหตุการณ์อีกก็คือคุณต้องนึกภาพว่าบริษัทแฮชแท็กมันก็เป็นกลุ่มคนเนาะเหมือนบริษัทอื่นๆมันไม่ใช่คนแค่คนเดียวหรือมันไม่ใช่แบบว่าคนจำนวนแบบ 2-3 คนแต่ว่ามันประกอบไปด้วยคนหลายคนแล้วพอมันเป็นบริษัทเนี่ยคุณนึกภาพว่าในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคนในบริษัทมันก็อาจจะรู้จักกันไม่ทั้งหมดอันนี้คืออย่างแรกก่อนก็คือนึกภาพพี่โลเขาเป็นคนก่อตั้งบริษัทใช่ไหมเริ่มต้นเขาทำบริษัทขึ้นมาชวนไฟเข้าสังกัดเริ่มมีชวนไฟก็ชวนพวกผมที่เป็นสตรีมเมอร์ที่รู้จักกันแล้วพี่โลเขาก็ไปชวนคนอื่นเข้ามาคือพอมันเป็นแบบนั้นน่ะการที่คนมันเข้ามาในบริษัทจากการที่คนชวนต่อกันมาเป็นแพรบางทีเราลองนึกภาพเป็นแบบแผนผังวงกลมว่าใครไปชวนใครมาบ้างไอคนที่อยู่ฝั่งซ้ายสุดของผังกับไอคนที่อยู่ฝั่งขวาสุดของผังต่อให้มันจะอยู่ในบริษัทเดียวกันมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะรู้จักกันใช่เข้าใจอันนี้คืออย่างแรกแต่ทีนี้อย่างที่สองก็คือมันก็ต้องลำดับเหตุการณ์ว่าผมเริ่มรู้จักกับเจมเริ่มสนิทกันตอนไหนอะไรแบบเนี้ยหมายถึงแบบตั้งแต่แบบว่าไม่เคยเห็นหน้ากันเลยจนเคยเห็นหน้ากันแล้วรู้แล้วว่าคนนี้ชื่ออะไรหน้าตาแบบนี้นะแต่ว่าก็ยังไม่เคยคุยกันไม่รู้จักกันจนมาเริ่มคุยกันเริ่มแบบถูกคอแบบว่าไปนัดกินข้าวเล่นเกมด้วยกันได้อะไรอย่างนี้มันก็จะเป็นลำดับขั้นใช่ไหมซึ่งช่วงที่มีดราม่าหรือช่วงที่เพจแฮชแท็กคือเพจแฮชแท็กเขาเคยเอารูปผมแปะขึ้นมาแล้วก็บอกว่าผมเป็น CEO นะคือช่วงนั้นน่ะก็ต้องพูดตามตรงว่าผมกับเจมเนี่ยคือไม่ได้รู้จักกันหรือไม่ได้สนิทกันนึกออกใช่ปะอาจจะแบบว่าเคยเห็นหน้าค่าตากันในวงการอย่างนี้แหละว่าโอเคเราอยู่ในวงการเดียวกันคนนี้ชื่อเจมมีช่องนี้ช่องชื่อสกิททีวีเจมเขาก็รู้ว่าโอเคผมชื่อบ่วงหน้าตาเป็นยังไงรู้จักกันไหนแต่ว่าแทบไม่เคยคุยกันนึกออกใช่ไหมเข้าใจเพราะฉะนั้นตอนนั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะเหมือนว่าอยู่บริษัทเดียวกันแต่ไม่รู้จักกันอันนี้คืออย่างแรกอย่างที่สองคือเรื่องของการที่ผมมีตำแหน่งเป็น CEO อันเนี้ยผมพูดตามตรงว่าคือส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นความผิดของผมเองที่ผมเป็นคนพูดทีเล่นทีจริงคือถ้าจะให้พูดตามตรงผมไม่ได้มีตำแหน่ง CEO ในบริษัทแบบเป็นลายลักษณ์อักษรเพราะว่าถ้าจะพูดกันถึงโครงสร้างของบริษัทจริงๆการทำงานในบริษัททั่วไปจริงๆ CEO มันก็คือตำแหน่งหนึ่งในบริษัทใช่ไหมใช่แล้วพอมันเป็นตำแหน่งพอมันเป็นพนักงานมันต้องมีการเซ็นสัญญาว่าจ้างงานกันว่าโอเค CEO
เป็นพนักงานของบริษัทจริงๆนะบริษัทจ่ายเงินให้ซีอีโอเท่าไหร่ อืม ผลตอบแทนคืออะไรมีเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะโบนัสอะไรเท่าไหร่ก็เรียกว่าเป็นข้อตกลงอ่ะ เออ นึกออกใช่ไหม สัญญางาน แต่ว่า อืม ผมมันต้องเป็นสัญญางานแบบเป็นกิจจลักษณะเป็นทางการ อืม แล้วก็มีแบบข้อผูกพันทางกฎหมาย อ่า แต่ว่าของผมเนี่ยมันไม่ใช่ อ่า คือจริงๆเนี่ยด้วยความที่ในบริษัทเนี่ยผมว่าเราอยู่กันแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มันไม่ได้มีหน้าที่เป็นเหมือนเจ้านายลูกน้อง เป็นตำแหน่งชัดเจนอะไรอย่าง งี้ งี้ บริษัทมันไม่ได้มีโครงสร้างแบบเป็นสตรัคเจอร์ชัดเจน อืม แต่ถามว่าผมมีหุ้นไหมผมมีหุ้น เป็นมีหุ้น อัน ให นี้ ญ่ คือเข้าไปดูแบบว่ารายชื่อผู้ถือหุ้นในกรมพัฒน์ได้ว่ามันมีหุ้นจริงๆ เป็นชื่อผมจริง อืม ๆซึ่งข้อมูลตรงเนี้ยมันเป็นข้อมูลที่เปิดเผยอยู่แล้วนึกออกปะ อืม คือพอผมมีหุ้นอ่ะมันก็เลยเหมือนว่าเฮ้ยเรามีส่วนได้ส่วนเสีย เราก็อยากจะเข้ามาช่วย อืม นึกออกใช่ไหม อืม แล้วคือพอมันเป็นบริษัทอ่ะคือถึงแม้ว่าภายในอ่ะมันจะเป็นบริษัทที่แบบว่าเราอยู่กันแบบเราช่วยเหลือกัน แต่ว่าเวลาเราจะไปดีลงานกับบริษัทข้างนอกอ่ะข้างนอกเขาไม่ได้มารู้เหมือนเราเนี่ย อืม ว่าเราเป็นยังไงนึกออกใช่ไหม อืม เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆมันต้องมีคนที่ออกหน้า เป็น อะไร เฮด เงี้ย เฮดงาน เป็นเฮดประมาณนั้น ซึ่งตอนนั้นน่ะ มันไม่มี อ๋อ ก็เลยคุยกันว่าอย่างเงี้ย ให้ผมอ่ะช่วยออกหน้าได้ไหม อ๋อ นึกออกใช่ไหมคือส่วนหนึ่งมันคือความทีเล่นทีจริงของผมว่าแบบเวลาบางทีผมพูดเล่นผมเป็นซีอีโอนะเว้ยคือมันเป็นคำพูดที่มันมีความจริงปนอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมด 100% อย่างนี้ผม พอจะเข้าใจไหมพอจะอธิบายแบบนี้ได้ไหม ถ้าเกิดว่าผมสรุปก็คือว่ามันไม่ได้เป็น CEO ในลายลักษณ์อักษร แต่ว่าในการทำงานอ่ะ พี่บุ๋งก็ทำงานเป็นเฮดจริง ๆ เรียกคน ใช่ คุย คือเคยไปคุยงานเคยไปแบบว่าหา แบบว่าคนเข้าบริษัทเพิ่มอะไรแบบนี้ อืม นึกออกใช่ปะ เข้าใจ คือมัน เข้าใจ มันเป็นทีเล่นทีจริงมันจะแบบว่าเป็น 100% มันก็ไม่ใช่แต่ว่ามันจะ 0% เลยมันก็ไม่เชิง เข้าใจ ผนวกกับเรื่องตะกี้ที่ผมพูดไปว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยคือทั้งบริษัทมันไม่ได้รู้จักกันทุกคน อืม นึกออกใช่ไหม เข้าใจ แล้วก็ไม่ได้พอมันไม่ได้เป็นบริษัทที่มันเป็นสตรัคเจอร์พอผมผมมาเป็นตัวแทนของบริษัทเนี่ย มันก็ไม่ได้คุยกันในองค์กรไงว่าเฮ้ยทุกคนเข้าใจตรงกันนะว่าผมจะเป็นตัวแทน อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เจมส์เขาจะไม่รู้ว่าโอเค อีกด้านหนึ่งของบริษัทมันมีการเคลื่อนไหวยังไงเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องผิดของ แต่ เขา ว่า แต่ ใช่แต่ในมุมมองของคนภายนอกเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันมองว่าเฮ้ยผมมีตำแหน่งเป็นซีอีโอนะถ้าเจมส์เขาอยู่ในบริษัทอ่ะ ต้องรู้เรื่อง เขา สิ ก็ต้องมีตำแหน่งเขาต้องรู้เรื่องแล้วเขาต้องมีตำแหน่งแบบว่าใต้ผมหรือเปล่า ซึ่งอันนี้มันเป็นมุมที่มองจากคนข้างนอกไงแล้วเขาเข้าใจผิด อันนี้ชัดเจน แล้วผมก็ไม่เคยรู้ว่ามันมีการแบบว่าไปโถมไปต่อว่าอะไรแบบนี้จนมันมีประเด็นอาทิตย์ที่แล้วแหละ แล้วเจมส์เขาก็แคปมาให้ผมแล้วผมก็เลยไปนั่งอ่านในกลุ่มว่ามันมีคนไปพูดแบบนี้ ซึ่งมันก็คือต้นกำเนิดมันเกิดจากแบบว่าความเข้าใจผิดที่คนข้างนอกมองเข้ามาแล้วเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจว่าองค์กรมันอยู่กันยังไง อะไรแบบเนี้ย ชัดเจ นึ น กออกใช่ปะ เข้าใจ ก็เลยคิดว่าถ้าจะมาอธิบายแบบเนี้ย มันจะได้เข้าใจว่าเพราะจริงๆไม่ใช่แค่ผมที่เป็นผู้ถือหุ้นเจมส์เขาก็เป็นผู้ถือหุ้นคือพอมันต่างคนต่างเป็นผู้ถือหุ้นมันไม่ได้มีใครมันไม่ได้มีใครที่แบบว่ามันมีตำแหน่งสูงกว่าหรือต่ำกว่า คือทุกคนก็เป็นคนที่ถือหุ้นแล้วก็ได้ประโยชน์จากการที่บริษัทเติบโตเพราะฉะนั้นมันคือการช่วยกันทำงานเข้าใจจริงๆถ้าจะพูดถึงก็คืออาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังแบบมานั่งคุยกันอยู่เลยคนที่เป็นผู้ถือหุ้นอ่ะมานั่งคุยกันว่าโอเคมันมีปัญหานี้เกิดขึ้นในบริษัทต่อจากนี้ไปจะทำยังไงมันก็ยังมาคุยกันบวกกับอย่างที่ผมบอกคือไทม์ไลน์ก่อนนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่แบบว่าโอเคเรายังไม่ค่อยได้รู้จักกันไม่ค่อยได้สนิทกันแต่ว่าพอเวลามันผ่านไปมันได้มาเจอกันมันได้มาคุยกันมันก็รู้จักกันมากขึ้นชัดเจนผมว่า ใช่ น่าจะเคลียร์คือมันไม่ใช่ว่าเป็นแบบว่าบางคนมันก็พูดเฮ้ยพี่บวงพูดมาอย่างนี้พี่บวงเป็น CEO มาแล้วแบบผมว่ามันก็ไม่ใช่นะคือมันแค่ว่ามันเป็นรูปแบบการทำงานที่มันไม่ได้กำหนดตำแหน่งตายตัวชัดเจนแต่พี่บวงเขาก็เดินสายหัวไงเขาก็เป็นคนดีลงานเป็นคนกำหนดนู่นนี่นั่นให้มันก็มีพยายามแบบว่าไปคุยคนอื่นบ้างเพราะว่าถามว่าผมเป็นคนที่แบบมีความรู้ทางด้านธุรกิจจะเป็น CEO จริงๆที่แบบว่าจะพัฒนาให้บริษัทมันเติบโตไปได้แบบเป็น100 ล้านพันล้านไหมมันก็ไม่ใช่ผมก็แบบว่าเด็กเล่นเกมแต่คือแบบว่าเราเคยแบบว่าไปเจอลูกค้าบ้างเราก็เข้าใจในธรรมชาติของอุตสาหกรรมเราว่ามันมีผู้เล่น
คนไหนบ้าง แล้วเกมมันเล่นยังไง นึกออกใช่ไหม อั เข้าน นี้ ใจ มันคือมุมผมที่แบบผมพอจะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ อืม อืม ก็เรียกว่า ผมก็ไม่โทษคนที่อยู่ภายนอกมองเข้ามาแล้วเข้าใจผิดนะ เพราะว่าผมก็พูดตรงๆว่าก่อนหน้านี้มันก็ไม่มีการอธิบายที่ชัดเจน ผมก็เข้าใจผิดมาตลอดว่าไอ้เชี่ยแบบมันเป็นเรื่องจริงจังอะไรอย่างนั้น แต่ว่าพี่บุ๋งอธิบายอย่างเงี้ยมันก็เคลียร์มากขึ้น แล้วก็ได้เข้าใจบริบทมากขึ้นว่าข้างในเขาทำงานกันยังไงนะแล้วแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะตำแหน่ง CEO หรือไม่ CEO มันก็เป็นคนละเรื่องกับดราม่าที่มันเคยเกิดขึ้น ผมคิดว่าคุณเจมส์เขาก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์คนในแวดวงคนในกลุ่มคนในอุตสาหกรรมนี้ในมุมเขาพี่บุ๋งก็วิจารณ์ของพี่บุ๋งได้มันไม่จำเป็นว่าไอ้เชี่ยตำแหน่งสูงกว่าแล้วต้องมีความถูกต้องมากกว่าอันนี้มันก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าคุณมองเรื่องนี้เข้ามายังไงก็แล้วแต่ทุกคนนะผมว่าผมก็ไม่ได้คิดว่าใครจะตีความอะไรผิดหรือว่ามีเจตนาร้ายอะไรอย่างงี้ก็คือจริงๆไอ้เรื่องพี่หมื่นนี่ผมก็ลืมไปแล้วเพราะมันก็นานแล้วใช่ไหม เออ แต่ว่าพอเจมส์เขาพูดถึงมันก็ผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมจำได้ตอนนั้นเนี่ยมันเคยมีมุมมองที่มันแตกต่างกันไง ซึ่งพอผมมานั่งนึกมันก็อย่างที่พี่บิ๊กบอกแหละคือคนเรามันจะมีมุมมองแตกต่างกัน มันก็ไม่ได้ใช่เรื่องแปลกอะไรอ่ะมันไม่ใช่ว่าถ้าแบบเฮ้ยมึงมองไม่เหมือนกับกูคือมึงไม่ต้องมาคบกับกูมึงเป็นศัตรูมันไม่ใช่อ่ะเราอยู่ในแบบสังคมมันก็ร้อยพ่อพันแม่มันก็มีมุมมองต่างกันนะโอเคชัดเจน อันนี้เรื่องนี้เคลียร์นะพี่บุ๋มมีอะไรจะเสริมอีกไหมผมจะได้พาอันนี้มันเรื่องเครียดแล้วพาไปคุยเรื่องอื่นมั้ง ก็น่าจะเคลียร์แล้วนะ เคลียร์แล้วนะ ตรงนี้ งั้นจบไปนะฮะ เรามาดูข่าวสารบ้านเมืองที่ผู้คนเขาส่งมาให้ผมดูสักเล็กน้อยแล้วก็เอามาพูดกับพี่น้องทางบ้านนะ เรื่องแรกอันนี้เป็นเรื่องที่ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะมีคนติดตามข่าวสารบ้านเมืองที่เกิดขึ้นที่ไต้หวันรวดเร็วขนาดนี้นะพี่บวงคือ เมื่อวานนี้มีเหตุคล้ายๆโจ๊กเกอร์ไต้หวันเคสใหม่โผล่ขึ้นมา เอ้ยพี่บิ๊ก ฮะ ไหนๆพูดถึงเรื่องเขาวที่แล้วแล้วก่อนที่จะไปเรื่อง อ๋อ ไต้หวันเนี่ย เอาเรื่องเขาวที่แล้วอีกเรื่องไหม เรื่องอะไรอีกัน ที่เขาวที่แล้วเนี่ย ผมมีพูดถึงตอนต้นไลฟ์ว่าแบบผมโพสต์รูปที่ผมไปกินข้าว แล้วก็มีรูปผมกับน้องผู้หญิงอีก3 คน พี่ แล้ว บวง ก็มีคนมาคอมเมนต์เสียหายแล้วผมก็บอกว่าทำไมถึงมาคอมเมนต์แบบนี้เนี่ย คุณ X89B บอกว่ามาชกครับ ไม่ได้บอกว่าคนคอมเมนต์ไม่ผิด แต่อยากให้พี่บ่วงวิเคราะห์ภาพลักษณ์ตัวเองว่าทำไมคนอื่นถึงมาทำถึงมาคอมเมนต์เสียหายเวลาลงรูปคู่กับผู้หญิงที่ดราม่าอื่นยังวิเคราะห์ได้เลยเอาโอเคพี่บวงพี่บวงจัด จะให้ผมวิเคราะห์ใช่ไหม พี่รักจัดไปครับจัดไปผมเห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยเพราะว่าพี่บ่วงมีภาพลักษณ์แบบเนี้ยเหมือนกับคุณดิวเอาไปเปรียบเทียบกับคุณดิวอะไรแบบนี้ผมอยากจะถามจริงๆอันนี้พูดกันแบบวิเคราะห์แบบ 100% นะไม่เอาอคติเอาโลจิกนะภาพลักษณ์ผมอ่ะคือผมเป็นเพย์บอยไปไล่เย็ดผู้หญิงอะไรขนาดนั้นเลยเหรอผมมีแฟนคนเดียวในชีวิตแล้วผมไม่เคยไปนั่งแบรกไปนั่งโมว่าผมไปไล่เย็ดผู้หญิงผมบอกจริงๆว่าผมอ่ะอยากจะมีเพศสัมพันธ์ผมอยากจะไปไล่เย็ดผู้หญิงคนอื่นแต่ผมไม่เคยมานั่งโมว่าผมไปไล่เย็ดกับผู้หญิงคนอื่นแล้วผมสตรีมมา10 ปีผมเคยพูดแบบนี้แค่ครั้งเดียวคุณจะบอกว่าผมภาพลักษณ์ก็คือผมถ่ายรูปกับผู้หญิงคนไหนผมต้องแบบจะไปแบบมีเพศสัมพันธ์กับเขาผมอยากจะไปเย็ดเขาอย่างเดียวอะไรแบบนี้เหรอที่ถ้าจะให้วิเคราะห์นะแล้วคุณเอาคุณดิวมาเปรียบเทียบเนี่ยคุณไม่เห็นนะว่าพี่โดมโดนอะไรถ้าจะบอกว่าแบบก็คนคอมเมนต์มันก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าพี่มีภาพลักษณ์แบบนี้แล้วผมทำคอนเทนต์แบบว่าคอยพยายามเตือนสติคนดูเวลาเจออะไรให้วิเคราะห์ก่อนในอินเทอร์เน็ตอย่าปากไวภาพลักษณ์ผมไม่มีเลยไอ้ภาพลักษณ์นั้นทั้งนั้นที่คอนเทนต์ผมตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาผมทำทุกวันผมพยายามย้ำทุกวันใครที่มีมุมมองแบบเนี้ยผมอยากจะถามกลับไปว่าอันนี้คุณวิเคราะห์หรือคุณอคติคุณอยากจะชกคุณอยากจะอะไรผมไม่ว่านะแต่ว่าเฮ้ยใช้เหตุผลนำดิคุณมาชกแบบใช้เหตุผลนำผมเถียงไม่ออกผมก็ต้องบอกว่าโอเคคุณพูดถูกป่าววะแต่ว่าคุณมาชกแบบอันนี้มันค่อนข้างชัดเจนว่ามันไม่มีเหตุและผลอยู่ในนั้นมันมีแต่อคติหรือมันอาจจะเป็นความแบบอยากมาชกแค่นั้นผมก็ต้องตั้งคำถามคุณแหละว่าอันเนี้ยคุณมองยังไง
อืม ใช่ อันนี้ผมเห็นด้วยนะ คือการที่ผมกับพี่บวงคุยเรื่อง18 บวก คุยเรื่องข้างล่าง หรือคุยเรื่องกระเจียวเรื่องปี้กันอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นบริบทของเพื่อนผู้ชายคุยกัน แต่ว่าเวลาเราเจอผู้หญิงอ่ะ เราก็ไม่ได้ปฏิบัติตัวแบบนี้เว้ย มันไม่ใช่ว่าไอ้เชี่ยคนเรามันมีตัวตนเดียว แล้วสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายก็คือ คนข้างนอกเขาไม่เกี่ยว ถ้าเกิดว่าจะล้อเล่นกับผมในพื้นที่ของผม หรือล้อเล่นกับพี่บวงในพื้นที่ของพี่บวงเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่น่าจะมีปัญหามาก แต่พอมันมีความเกี่ยวข้องกับคนข้างนอกอ่ะ 46 เฮ้ย เฮ้ยทำไมเสียงนี้มันออกมาได้เนี่ย ทำไมมีเสียงโดวะ เฮ้ย46มาจากไหน เดี๋ยว มึงโดผ่านอะไร พี่ วะ บิ๊กนั่นน่ะดิถ้าเสียงโดมันก็ต้องมาจากพี่บิ๊กปะเพราะพี่บิ๊กเป็นคนไลฟ์ผมไม่ใช่คนไลฟ์ แต่ว่าช่องนี้มันไม่มีเปิดโดนี่ เชี่ย46มาจากไหนพี่บิ๊ก What the fuck อันนี้ไม่รู้ มันหลุดมาจากไอช่องโอ้ยวารุโตะเปล่าช่องโอ้ยวารุโตะมีเปิดโดเปล่าใช้เซตติ้งเดียวกันเปล่า ไม่ผมแยกโปรไฟล์คนละโปรไฟล์กัน เชี่ย ชิบหายแล้วเดี๋ยวนี้เสียงแม่ง ตั ดั ว ง เลขมันอาถรรพ์ขนาดนั้นเลยเหรอ46 ไอ้เชี่ยเอ้ยก็งงแล้วคุยเรื่องอะไรอยู่เนี่ยเอาเป็นว่า ถือว่าเรื่องนี้ย้ำเตือนกับอีกหนึ่งรอบว่า คุณต้องดูขอบข่ายการแซวเล่นสักนิดหนึ่งคือ ใช่ คนรอบตัวเรา แล้ววันเนี้ย ไม่เกี่ยวกับเรานะ ผมมาพูดผมไม่ได้พูดเพราะว่าผมอารมณ์เสียหรือผมโมโหนะเว้ย ผมพูดเพราะว่าผมอยากจะย้ำเตือนอีกครั้งแมสเซจของผมมันยังเป็นแมสเซจเดิมอยู่ตลอดว่าเฮ้ยคุณเห็นข้อมูลอะไรในอินเทอร์เน็ตคุณอย่าปากไวเพราะคนเสียหายมันไม่ใช่ผมมันเหมือนกรณีของพี่ดิวแหละพี่ดิวเอารูปคนมาโพสต์เนี่ยคนปากไวคือพี่โดมเนี่ยคนเสียหายไม่ใช่พี่ดิวไม่จำเป็นต้องโมโหคนฟ้องไม่ใช่พี่ดิวแต่คนที่โดนฟ้องคือใครเล่าก็คือคนปากไวใช่ไหมล่ะใช่ใช่ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย ผมก็โดนพวกคุณล้ออยู่ตลอดอยู่แล้ว โอเค กลายเป็นว่าผมมาเตือนก็ผิดอีก ไม่แต่ว่า ผมก็ไม่รู้ เข้าใจ แล้วว่าอันนี้เนี่ยมันคือยังไง เอาละไอ้เชี่ยกลัวมันจะโดมาเรื่อยๆแล้วพี่บงเดี๋ยวนะผมขออนุญาตปิดโดแป๊บนึงนะไอ้เชี่ยเอ้ย แสดงวันนี้มันน่าจะเป็นเสียงจากทิปมีพี่บิ๊กป่ะ ไหนเทสบุ๋ง yes แพ้บุ๋ง CEO เกจับ มาเดี๋ยว ใช่ไหมมันเป็นเสียงจากทิปมีพี่บิ๊ก มันทิปมีกูแต่ว่ามันปิดยังไงวะพี่บงมันปิดได้ปะวะ เดี๋ยวนะถ้าสมมุติว่ามันเป็นทิปมีแบบนี้มันเอาออกไงวะเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ทิปมีได้ไหม กูยังไม่ได้เปิดเว็บเลยพี่บวงมันก็ดังของมันเนี่ย คนแม่งเอ้ยสนจริงโอเคผมปิดเสียงได้ก็คือคุณสามารถโดได้เงินเข้าผม แต่ว่าเสียงไม่ดัง สามารถโดได้นะฮะสามารถโดได้โอเคเคลียร์แล้วนะพี่บวงจบไปชัดเจนนะเรื่องนี้ตัวตนของเรากับคนรอบข้างเรารบกวนแยกแยะสักนิดหนึ่งอันนี้คือสรุปสุดท้ายก็มันไม่รู้จะเตือนยังไงแล้วผมก็พยายามพูดอยู่ตลอดคือคนที่เสียหายมันไม่ใช่ใครหรอกถ้าสมมุติว่ามันโดนฟ้องก็คือคุณแหละเราก็พูดกันแบบตัวอย่างก็มีให้เห็นกันไม่รู้เท่าไหร่ทีนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสิ่งที่เกิดขึ้นคนทางบ้านส่งมาเรื่องสดๆร้อนๆเหตุการณ์เมื่อวานนี้คือคนส่วนใหญ่คนไทยก็คงไม่ได้สนใจหรอกแต่ว่าคนเขาถามว่าเชื่อเหตุการณ์พวกโจ๊กเกอร์นี่มันกำลังจะระบาดกำลังจะเกิดขึ้นเยอะขึ้นหรือเปล่าพี่บิ๊กอะไรเงี้ยมันมีข่าวว่าที่เมืองไถหนานซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านผมนี่แหละมีเหตุการณ์สุ่มแทงพี่บุ๋มเป็นผู้ชายถ้าใครไปกดดูคลิปนั้นเนี่ยลิงก์ก็อยู่ในเพจอันนี้แหละเข้าไปกดดูได้มันก็จะเป็นผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยที่วิ่งเอาเหมือนเอามีดฟันคนไปมั่วแล้วมันฟันถึงขนาดที่ว่าไอคนเนี้ยมันทำงานเท่าที่ผมเข้าใจนะคือมันทำงานอยู่แถวสถานีตำรวจแล้วแม่งไล่แทงคนเข้าไปในสถานีตำรวจเลยไอ้เหี้ยเข้าไปแทงถึงไอคนที่วิ่งหนีก็วิ่งเข้าไปสถานีตำรวจแล้วแต่แม่งยี่วิ่งไล่แทงไปเรื่อยๆคนก็เลยตกใจว่าโอ้โหมึงอุกชะกันมึงแบบมึงหนักขนาดนี้ได้เหรอมันเป็นกรณีเดียวกับเคสที่เราเคยเอามาเล่าที่ไทเปไหมแต่ว่าข่าวเนี่ยมันเพิ่งออกเมื่อตอนกลางวันของวันนี้หลายคนก็อาจจะไม่ทราบแต่ผมขออนุญาตเอามาอัปเดตสั้นๆว่าไอเหตุการณ์ที่แทงผู้บาดเจ็บ3 รายที่ไถหนานเนี่ยจับตัวแล้วนะฮะ
ไม่มีคนเสียชีวิตแล้วไม่ได้เป็นกรณีของโจ๊กเกอร์ที่อยากจะแบบว่าฆ่าล้างแค้นทั้งสังคม แต่เป็นปัญหาส่วนบุคคลที่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์คือเหมือนประมาณว่าอาจจะทะเลาะกับแฟนโดนแฟนทิ้งโดนแฟนเลิกบอกเลิกอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าจิตใจแตกสลายก็เลยกลายเป็นแบบว่าท็อกซิกก็เลยออกมาระบายกับสังคมคือมันก็มีความคล้ายนะแต่ว่ามันไม่ได้เหมือนกับกรณีที่ไอ้เชี่ยมึงวางแผนจะเอาระเบิดไฟมาปากลางถนนต้องการสร้างความโกลาหลมันเป็นเหมือนกับคนมันหลุดอะไอ้เชี่ยก็คือจิตใจมึงไม่แข็งแกร่งอ่ะมึงมีความเปราะบางทางวุฒิภาวะแล้วก็เสียสติแต่ว่าโชคดีที่ไม่มีคนเสียชีวิตแล้วก็อีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมันเห็นได้ชัดเจนว่ามันไม่ใช่กรณีของการวางแผนก่อเหตุเพราะว่าสิ่งที่มันเอามาจิ้มคนอื่นเนี่ยไม่ใช่มีดแต่เป็นที่ตะไบเล็บตีนเนี่ยพี่วงที่มันไม่ได้คมใช่มากมันฟิลขาดจริงๆมันอาจจะทำงานอยู่ในร้านเสริมสวยแล้วมาเนี่ยแล้วมันเอาที่ตะไบเล็บตีนเนี่ยมาให้แทง เรียกว่ามันไม่ได้เป็นการแบบว่าเอามาจะแบบฆ่าใครมันหลุดจริงไอ้เหี้ยมันหลุดจริงก็มันก็คงจะเกิดขึ้นได้กับคนหลายๆคนที่อาจจะคือเราไม่รู้ว่าอะไรคือคอนดิชันชีวิตของเขาที่ทำให้เขามาถึงวันนี้นะแต่ก็หลายคนที่อยากจะทราบเรื่องราวข่าวอันนี้เนี่ยผมก็ขออนุญาตเอามาสรุปให้เข้าใจโดยทั่วกันว่าเคสมันไม่ได้มีเหตุจูงใจหรือเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรขนาดนั้นเผื่อบางคนไทยเนี่ยเขาอาศัยอยู่ที่ไต้หวันมันก็แบบมีความตื่นตระหนกเล็กน้อยนะฮะทีนี้มันจะมาเชื่อมโยงกับอีกข่าวหนึ่งที่มีคนทางบ้านส่งมาอยากให้ผมเอามาย้ำเตือนกับผู้ชมในช่องบิ๊กบ่วงผมไม่รู้ว่าพี่บ่วงเห็นข่าวนี้หรือเปล่าเป็นข่าวเกี่ยวกับสตอกเกอร์สายโหดกับน้องไอดอลเมืองไทยโอ้ข่าวนี้อันนี้จากช่อง7เลยนะเนี่ยชื่อภาพข่าวเขียนประมาณว่า FC สายโหดคุกคามข่มขู่ดาว TikTok แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเบลอผู้เสียหายกับเบลอผู้กระทำผิดน้องคนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในไอดอลสักวงหนึ่งผมจำชื่อวงไม่ได้นะแต่ว่าน้องเขาชื่อน้องพระแพงนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเข้าใจว่าจับตัวไปแล้วได้จับตัวไอ้ผู้กระทำผิดนี้ไปเรียบร้อยแล้วก็เป็นเรื่องที่คนที่เขาอาจจะเป็นคนที่ตามน้องเขาอยู่เนี่ยเขาอยากมาเปิดว่าเฮ้ยสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงวัยใสที่อยากจะเข้ามาในวงการนี้เนี่ยมาย้ำเตือนกันว่ามันไม่ได้มีแค่ด้านบวกนะกับการที่เราทำอาชีพประมาณนี้แล้วมีรายได้หรือว่าสามารถจูงใจทำให้คนมันสนใจเราได้เยอะเนี่ยแต่มันบางทีเราต้องระมัดระวังตัวเจอกับไอ้เหี้ยคนที่มันเป็นเหมือนเอาหวังขั้นโปรแม็กบวกประมาณนี้คือมันอาการมันหนักมากแล้วมันอาจจะนำพาความชิบหายให้กับชีวิตเราได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ระมัดระวังตัวพี่บวกเห็นข่าวนี้ไหมไม่เห็นเลยอันนี้น้องเขาเห็นเลยน้องเขาอายุประมาณแบบ18-19เองนะคืออายุไม่ได้เยอะมากเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้คือข้อความที่คนที่อยู่วงในที่ตามข่าวน้องเขาเนี่ยเขามีการส่งแชร์กันแล้วเขาอยากให้ผมมาอ่านคือพอคุณเป็นไอดอลหน้าตาดีแล้วมันทำให้คนในสาธารณะที่เป็นผู้ชายขี้เหงาหื่นกระหายเนี่ยมันสามารถ access คุณได้เนี่ยให้ระมัดระวังคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ภาพที่เขาส่งมาให้ผมแชร์มันมี2ภาพมีภาพนี้กับอีกภาพหนึ่งภาพนี้คืออะไรเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังภาพนี้เป็นข้อความที่เขาส่งคุยกับไอดอลเขาแต่เป็นคุยในโหมดที่เรียกว่าในเมื่อกูไม่สามารถเรียกร้องความสนใจจากมึงได้ในเมื่อกูไม่ได้มึงเนี่ยกูก็พร้อมที่จะสต็อกมึงแล้วก็ทำลายมึงคือลักษณะประมาณว่าน้องผู้หญิงคนเนี้ยเขาเคยเข้าไปในวงแล้วก็พอจบไปแล้วเนี่ยจบการศึกษาเนี่ยพบว่ามีคนที่ติดตามเขารู้บ้านเขาจนเขาต้องย้ายบ้านหนีไอ้เหี้ยนี่ก็ยังย้ายตามคือเรียกว่าประกบตามติดตัวในข้อความนี้เขาเขียนว่าในเมื่อคุยดีอ้อนวอนก็แล้วมึงไม่รับไว้เองก็อย่าอยู่ร่วมโลกกันอีกเลยกูจะให้พ่อกูสั่งคนไปเก็บมึงทิ้งซะรวมทั้งครอบครัวของมึงด้วยมึงตายอย่างมากสุดกูก็แค่เสียใจมากๆแต่กูคิดไว้แล้วกูจะบวชให้มึงตลอดชีวิตเพราะชาตินี้กูไม่สามารถรักใครได้มากเท่ามึงอีกแล้วอีพระแพงมึงมันตัวกาลากินีทำให้กูหลงกูรัก
ตลอดเวลา3 ปีเต็มในหัวกูมีแต่ชื่อกับหน้ามึงผสมน้ำตาแห่งความเจ็บปวดกูต้องทิ้งทุกสิ่งอย่างสุดท้ายมึงก็มาทิ้งกูคนไม่รักษาสัจวาจาอย่างมึงมันไม่สมควรมีชีวิตอยู่ต่อไปกูจะทำให้มึงตายทั้งเป็นด้วยการลงคลิปหลุดมึงก่อนให้มึงทรมานอย่างที่กูรู้สึกมาตลอด3 ปีเต็มจากนั้นกูจะเอาชีวิตมึงเชี่ยโหดไหมพี่บวง เดี๋ยวนะ พี่บวงมีคำถามนะ อันนี้ผมสงสัยเฉยๆนะ อืม อันนี้คือเขาเป็นสตอกเกอร์หรือเขาเป็นแฟนเก่า ใน คือ ข่า ใน ว ข้อความมันเหมือนเขาแบบว่าเป็นแฟนเก่าเหรอหรือว่ายังไงอ่ะ อันนี้ผมไม่ทราบไง เออ แต่เท่าที่เข้าใจคือไม่น่าใช่ แต่อันนี้ไม่รู้ ไม่ยืนยันแฟกต์แล้วกัน ผมก็ไม่รู้ว่าอ่านแล้วข้อความมันงงๆแล้วผมก็เลยถาม อ่ะเดี๋ยวดูอีก อืม ภาพหนึ่งนะเป็นอีกเมสเซจหนึ่งที่เขาพิมพ์ นี่เขาบอกว่า อันนี้คือต่างกรรมต่างวาระต่างเวลากันนะพี่ผิดไปแล้วครับ ขอโทษอย่าทิ้งพี่ไปเลย พี่พูดจาไม่ดีขู่หนูไปในแชทเย็นวันนั้น พี่กลัวว่าหนูจะหายไปจนลืมคิดถึงความรู้สึกของหนู พี่ผิดไปแล้ว หนูกับพี่รู้จักกันมาระยะหนึ่งแล้ว รักษากันต่อไปได้ไหมพี่จะปรับปรุงตัว พี่รู้ว่าหนูกลัวจะเสียใจช้ำๆและคำพูดพี่เข้าใจความรู้สึกหนูเสมอพระแพง ที่ผ่านมาพี่รู้หนูให้โอกาสพี่มามากพอแล้ว พี่รู้หนูใจดีกับพี่เสมอพี่เองที่แย่ แต่พี่พยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อพระแพงมาโดยตลอด พี่เย็นลงมาก เรื่องการรอข้อความหรือหนูจะอ่านแต่ไม่ตอบ พี่ปรับนิสัยตัวเองได้เพื่อพระแพงเสมอนะคะ ไม่ต้องโทรคุยกับพี่อีกก็ได้ พี่ขอแค่พระแพงกลับมาพิมพ์คุยกันบ้าง อย่างเดิมก็พอ พี่มีแค่พระแพงคนเดียวจริงๆ พี่ไม่เหลืออะไรแล้ว ทั้งหมดสิ้นเพื่อพระแพง พี่ไหว้ละกลับมานะพระแพงเป็นไงพี่บวงวิเคราะห์หน่อยสถานการณ์แบบนี้ ผมก็ไม่รู้จะวิเคราะห์อะไร ผมรู้สึกว่ามันก็เป็น เอาจริงๆคือถ้ามองแบบพยายามนึกถึงความสัมพันธ์โดยทั่วไปอ่ะ อืม ที่มันใช้คำว่าอะไรอ่ะ ผมไม่เรียกว่าความสัมพันธ์ท็อกซิกด้วยซ้ำผมว่าความสัมพันธ์ทั่วไปที่แบบมันมีฝั่งหนึ่งที่รักอีกฝั่งหนึ่งมาก อืม นึกออกใช่ไหมในความสัมพันธ์มันต้องมีฝั่งที่รักมากกว่าอยู่แล้วนึกออกใช่ปะ อ่า แล้วถ้าแบบว่ามันความรักมันต่างกันมากอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะออกมาในรูปแบบนี้แหละ มันจะออกมาในรูปแบบที่แบบมันคนหนึ่งมันต้องอ้อนวอนอ่ะ อืม แล้วพอมันอ้อนวอนไม่ได้มันก็จะอารมณ์มันจะไซเคิลไม่อ้อนวอนก็โกรธแล้วพอโกรธก็พิมพ์ด้วยความโกรธหรือแบบว่าด่าด้วยความโกรธแล้วพอหายโกรธมันก็จะกลับไปอ้อนวอนนึกออกใช่ไหมมันจะเป็นแบบลูปแบบเนี้ย คือ เพราะฉะนั้นในมุมหนึ่งผมก็พอเข้าใจว่าทำไมข้อความมันถึงออกมาแบบไบโพล่าขนาดนี้ อืม แต่ผมว่ามันเป็น ผมไม่ได้มองว่าจากข้อความอย่างเดียวนะเบสจากข้อความอย่างเดียวไม่เอาพฤติกรรมอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะ อืม ผมไม่ได้มองว่ามันหลุดถึงขนาดแบบว่าเป็นคนจิตไม่ปกติอะไรขนาดนั้น แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะไปดูเรื่องอื่นด้วยประกอบเรื่องความถี่เรื่องความรุนแรงของอารมณ์อะไรอย่างนี้อันนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งนึกออกใช่ปะคือมันต้องดูแยกอ่ะ คือในมุมผมเนี่ยแน่นอนอันนี้ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งผมไม่ได้รู้บริบททั้งหมด แต่ว่าอยากจะเอามาพูดเตือนสติ หลายๆคนที่อาจจะอยู่ในวงการนี้แล้วกันนะทั้งคนที่เป็นคนผลิตผลงานและคนที่ตามผลงานคือไอเชียด้วยตัวอุตสาหกรรมมันเองอยู่แล้วว่ามึงขายความหวังอย่างที่เราเคยคุยกันไป แล้วผมก็อยากจะย้ำเตือนในส่วนของคนที่อยู่ในฝ่ายผลิตว่า เราก็ต้องระมัดระวังในการเล่นกับความรู้สึกคนนิดนึงไม่ได้บอกว่ามันเป็นความผิดคุณนะแต่ว่าเรื่องนี้บางทีมันเนี่ยพอคุณไปทาร์เก็ตกลุ่มคนที่เขาเป็นกลุ่มคนบอบบางอยู่แล้วอ่ะเขาโหยหาเขาต้องการส่วนนี้แบบเยอะมากอ่ะมันก็จะ attract คนแบบนี้เข้ามาด้วยส่วนหนึ่งเราต้องระมัดระวังในส่วนของการทำงานและพาร์ทส่วนตัวให้ดีมากๆเพราะว่าจากที่พิมพ์มาในข้อความเนี่ยดูเหมือนมีการโทรคุยกับส่วนตัวด้วยมันก็ยิ่งแบบว่าถ้ามันไม่ใช่เป็นกรณีที่ว่าคุณเป็นแฟนเก่านะคุณเป็นแค่แบบแฟนคลับนะ
น่าจะเป็นการแบบเปย์แล้วก็แบบว่าโทรคุยกันเป็น VP อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นเนี่ย แสดงว่าเราเล่นเราอาจจะหาประโยชน์จากความรู้สึกเขาหรือเปล่า อันนี้เป็นการตั้งคำถามนะ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีแหละ ผมก็ไม่แนะนำให้ทำแต่ว่าในส่วนของคนที่เป็นผู้บริโภคที่เป็นอาหวังโปรแม็กเนี่ยไอเชื่อมึงก็ต้องประเมินสถานการณ์พิจารณาให้ดีๆนะมึงไม่คิดว่าชีวิตมึงจะเอาใจไปทุ่มเอาเงินไปเปย์เขาแล้วมึงจะมีสิทธิ์ในการที่จะไปทำแบบว่าข่มขู่ครอบครัวเอาชีวิตเขาเนี่ยสุดท้ายไอ้เชี่ยโดนจับนะมันทำงี้มันเกินไปนะก็ต้องย้ำเตือนอีกทีนึงว่าช่วยดูความเหมาะสมและความสมเหตุสมผลของการมีความสัมพันธ์นิดนึงว่าไอ้เชี่ยถ้าเขาไม่เอาเราก็มึงเต็มที่ได้แค่ถอยห่างออกมาแล้วไปเริ่มต้นใหม่นะถ้าเกิดว่าโอ้โหชีวิตมึงแม่งเหลือแค่คนเดียวเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไอ้เชี่ยมันไม่ใช่จุดที่มันปลอดภัยอ่ะมึงชีวิตมึงอยู่ในจุดเสี่ยงแล้วอ่ะมันก็ต้องประเมินตัวเองนิดนึงว่าตอนนี้เราใช้ชีวิตมาอยู่ในจุดนี้หรือเปล่านะตะกี้มีหลายคนที่มาอยากให้ผมอธิบายเพิ่มเติมว่าไอ้ที่ผมบอกว่าไอ้คำพูดพวกนั้นมันปกติเหรอผมพูดตามตรงเว้ยคือตอนเด็กๆอะถ้าผมอ่านข้อความอะไรแบบนี้ผมก็คงคิดแบบพวกคุณอะแต่ว่ายิ่งโตมายิ่งเห็นอะไรหลายๆอย่างอะผมบอกเลยว่ามันดูเป็นข้อความที่ค่อนข้างปกตินะถ้าคืออันนี้เมื่อกี้ผมย้ำว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นสิ่งที่มันแบบเกิดขึ้นแค่จากฟีลขาดแล้วนานๆทีนึกออกปะคือพอผมโตมาเนี่ยผมเคยเห็นคนที่แบบแม่งเป็นคนรักกันหรือแบบเป็นคนในครอบครัวที่แม่งด่ากันหนักกว่านี้เยอะเชี่ยแต่ว่ามันด่าเพราะมันฟีลขาดนึกออกปะแล้วมันไม่ใช่แบบว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆแล้วนอกนั้นในชีวิตเขาอ่ะมันก็เป็นชีวิตของคนปกตินึกออกปะผมถึงได้บอกว่าในคอนเทกต์ตะเกียถ้าแค่อ่านแค่2ข้อความแล้วจะไปตัดสินเลยว่าเฮ้ยมึงเข้าโรงพยาบาลบ้าเหอะผมถึงได้บอกว่าอาจจะตัดสินไม่ได้แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรที่มากกว่านี้ผมถึงได้บอกว่ามันต้องดูองค์ประกอบอื่นดูคอนเทกต์อื่นว่าแบบการกระทำในชีวิตจริงเนี่ยมึงไปสต็อกยังไงขู่ฆ่าไม่ปกติครับโอ้โหผมบอกเลยว่าคู่รักหรือคนในครอบครัวเวลามันด่ากันนะครับขู่ฆ่าหรือขู่ฆ่าตัวตายหรือไล่ให้ไปตายพวกนี้มันเป็นเบสิกที่แม่งด่ากันเยอะมากแบบพ่อด่าลูกประชดแฟนประชดแม่แบบคือถ้ายิ่งคุณโตขึ้นเรื่อยๆแล้วคุณเจอขึ้นเรื่อยๆอ่ะคุณจะเริ่มเข้าใจว่าoutburst ของคนน่ะเวลามันพูดแบบอารมณ์มันร้อนอ่ะมันไม่ได้พูดสื่อความหมายไปแบบนั้นแต่มันแค่พูดให้ต้องการทิ่มแทงอีกฝั่งนึกออกปะเข้าใจคือผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นพฤติกรรมที่โอเคแต่ผมอยากจะบอกว่าเฮ้ยผมเห็นมาเยอะแล้วผมมองว่ามันไม่ได้เกิดจากคนที่ผิดปกติมันเกิดจากคนทั่วไปในสังคมที่เราเห็นนี่แหละก็มีได้แล้วมีได้บ้างพออารมณ์มันลงอ่ะเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ทั่วไปเข้าใจผมอยากจะอธิบายว่ามันมีจริงๆในสังคมอันนี้คือมาตรฐานที่ว่าผมเลยพูดว่าก็คนในสังคมมันทำกันแบบนี้มันก็เลยมองว่าเป็นปกติแต่ว่าอย่างที่บอกคอนเทกต์ที่ใหญ่กว่านั้นคือเนี่ยเขาโดนจับแล้วใช่ปะล่ะเพราะไปสตอกเกอร์อันนั้นมันก็ไม่ใช่พฤติกรรมที่ปกติไงก็โดนจับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะพูดให้เห็นความแตกต่างคือผมก็เคยอย่างที่เคยเล่าไปอ่ะขู่ฆ่าตัวตายสำหรับความสัมพันธ์เนี่ยผมเคยเจอด้วยตัวเองประสบด้วยตัวเองแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกับขู่ฆ่ามึงกับแบบว่าเล่นงานครอบครัวมึงนะสำหรับกูมันเป็นคนละสเกลกันความบ้าสำหรับกูไอ้อันแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำร้ายใครไงมันอาจจะประชดเพื่อต้องการความสนใจแต่ไอ้ที่ถ้าเกิดว่าขู่ทำร้ายมึงอ่ะอันนี้คือมึงสามารถโดนจับได้เลยหลักฐานมันชัดเจนอ่ะไอ้เชี่ยว่ามึงข่มขู่อ่ะมันก็มีความต่างตรงนี้ในเรื่องของการดำเนินคดีก็ระมัดระวังนะฮะระมัดระวังเฉยเรื่องต่อไปเรายังคงอยู่ในข่าวไต้หวันพี่บวงมีคนสอบถามผมมาว่าอยากให้พี่บิ๊กเนี่ยในฐานะของคนที่อยู่ไต้หวันมา5 ปีเนี่ยเล่าเรื่องประสบการณ์ของสาวขายหมากให้ฟังหน่อยครับพี่บวงรู้จักสาวขายหมากไหมอะไรคือสาวขายหมากพี่บวงไม่เคยได้ยินเลยนะคือ
มันมีคอนเทนต์ของพี่กรุณาบัวคำศรีที่เป็นนักข่าวสงครามนักข่าวรอบโลกอ่ะเขาเคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสาวขายหมากในไต้หวันก็คือเป็นผู้หญิงแต่งตัวแบบเซ็กซี่แล้วก็มายืนขายหมากซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่พบเห็นได้ไม่เยอะมากบนโลกใบนี้มันมีไม่แค่ไม่กี่ที่พี่บอกรู้จักหมากไหมหมากที่เคี้ยวอ่ะ หมากที่เอาไว้เคี้ยว หมากที่เอาไว้เคี้ยวอ่ะ ก็คือเขาขายหมากจริง ๆ หรือว่าเขาแค่เป็นหน้าม้าไม่ใช่เป็นบังหน้า นี่แหละก็คือหลายคนไม่รู้แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสมาไต้หวัน หรือถ้ามีโอกาสมาไต้หวันเนี่ย ผมพูดเลยว่ามันเริ่มจะกลายเป็นตำนานละเพราะว่ามันเริ่มห่างหายไป ทีนี้ผมไปสอบถามผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่รอบตัวผม เพื่อที่จะเอาข้อมูลเรื่องนี้มาเล่าให้ได้เกี่ยวกับเรื่องของตำนานสาวขายหมากเผื่อเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคือ ถ้าเรานึกย้อนกลับไปนิดนึงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหมากเนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็นสิ่งเสพติดอ่อนๆคล้ายๆกับบุหรี่คล้ายๆกับเหล้าแหละแบบอยู่ในสเกลเดียวกันแล้วมันเคยฮิตมากใน Southeast Asia หมายความว่าเนี่ยไม่ใช่แค่ของไต้หวันนะไทยเราก็เยอะถ้าเกิดเราดูพวกแบบว่าเราเมื่อก่อนก็เคี้ยวกันรัวๆที่มันเป็นสีแดงๆวะคือถ้าเกิดว่าเราเด็กๆอะมึงยังนึกภาพมึงยังพอเห็นคนแถวบ้านมึงอะที่เคี้ยวหมากอยู่แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยใช่เด็ก Gen Z ลงไปเนี่ยแทบจะไม่เห็นหมากถ้าเกิดว่าอยู่ในเมืองนะแต่ต่างจังหวัดยังมีอยู่แต่ว่าหมากเนี่ยมันเฟื่องฟูมากใน Southeast Asia ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์หรืออินโดนีเซียซึ่งมันเป็นหนึ่งใน tradition ของคนชนเผ่าสมัยก่อนพี่บวงคนชนเผ่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีความเชื่อว่าอันนี้คือย้อนไปแบบว่ายุคแบบดึกดำบรรพ์เลยนะยุคก่อนมีไฟฟ้าถ้ามึงจะโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยผู้ชายเนี่ยในฐานะของนักรบเนี่ยหรือนักล่าเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมการเคี้ยวหมากเพราะเมื่อก่อนมันยังแบบว่าผลิตยาสูบกันได้ไม่เต็มที่ก็จะมีเคี้ยวหมากแล้วปากมันก็แดงๆพอมึงได้ไอสารตัวนั้นเข้าไปมันก็ทำให้มึงแบบว่ากระปี้กระเป๋าเมื่อมึงดูดบุหรี่อะไรเงี้ยมีกำลังวังชาแล้วก็ทำให้มึงดูหน้าเกรงขามเหมือนกับว่ามึงมีเลือดออกจากปากมึงเป็นนักรบที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ย tradition ของการเคี้ยวหมากเนี่ยมันมีมานานมากแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นแค่เรื่องเล่าไปละเพราะว่ามันหมดเทรนด์การใช้ไปมันมีผลเสียต่อร่างกายเยอะมากนะอันนี้คือจุดเริ่มต้นแล้วไต้หวันเนี่ยก่อนที่มันจะเป็นเมืองเจ๊กเนี่ยต้องบอกว่ามันก่อนหน้านี้มันเป็นเกาะที่เหมือนกับฟิลิปปินส์กับอินโดนะพี่บอกคือมีแต่ชนเผ่าเหมือนกับพวกกะเหรี่ยงมูเซอร์บ้านเราอะคือเป็นชนเผ่าแบบฮูลูเลยเยอะเลยอันนี้คือไม่แต่มันเป็นชนเผ่าของที่คนจีนอพยพไปอยู่บนเกาะอะไรเงี้ยนะไม่ใช่หรือมันเป็นชนเผ่าแบบคนแบบแถบเซาท์อีสต์เอเชียเลยเป็นคนชนเผ่าเซาท์อีสต์เอเชียที่เขาอยู่มาก่อนหน้านั้นแล้วคือประวัติของไต้หวันเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากก่อนหน้านี้มันเป็นเผ่าล้วนเลยเป็นคนที่แบบว่าเป่าลูกดอกประมาณนี้แล้วพอช่วงยุคล่าอาณานิคมเนี่ยโดนสเปนยึดก่อนถ้าผมจำไม่ผิดนะโดนสเปนมายึดแป๊บนึงแล้วก็ฮอลแลนด์สลับมือกันไปแล้วเขาก็เลยมีการตั้งชื่อเป็นภาษาสเปนมั้งว่าเกาะเนี่ยคือเกาะฟอร์โมซาถ้าใครมาไต้หวันเนี่ยบางทีจะเห็นเยอะคำว่าฟอร์โมซาคือมันเป็นชื่อเกาะไต้หวันที่คนยุโรปสมัยก่อนที่มายึดเนี่ยเขาตั้งชื่อไว้แล้วคนยุโรปเนี่ยมันยึดที่ไต้หวันได้ไม่นานพอจีนแผ่นดินใหญ่ช่วงสงครามโลกเนี่ยมันเกิดปัญหาที่เหมาเจ๋อตุงไม่ใช่เหมาเจ๋อตุงแหละตีกับเจียงไคเชกนี่แหละกลุ่มหนึ่งของอำนาจจีนเนี่ยก็ถอยล่นลงมาแล้วก็มายึดเกาะไต้หวันแล้วก็ฆ่าคนชนเผ่าเกือบหมดเกาะแล้วก็ยึดกลายเป็นเกาะเจ๊กอันนี้คือที่มาของเกาะไต้หวันทุกวันนี้มันเลยกลายเป็นเกาะเจ๊กไงเพราะว่ายุคนั้นพอมันหนีออกมาก็คือแบบว่ามันคุยกันไม่ได้ใช่ไหมระหว่างคอมมิวนิสต์กับเผด็จการฝั่งเจียงไคเชกบุกมาฆ่าล้างเลยแล้วก็ยังเหลือคนไว้ส่วนหนึ่งเล็กๆแล้วก็เริ่มเอาคนของตัวเองเข้ามาแต่tradition การเคี้ยวหมากเนี่ยมันยังคงได้รับการรักษาเอาไว้เยอะมากก็จากคนที่เป็นคนพื้นถิ่นนี่แหละแล้วมันก็เลยแพร่กระจายเข้าไปสู่คนจีนเพราะว่าก่อนหน้านี้คนจีนเนี่ยมีแค่กินเหล้าสูบบุหรี่ดูดฝิ่นอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าคนพื้นถิ่นเนี่ยเขาก็ยังเก็บ tradition นี้ไว้แล้วมันมาเฟื่องฟูได้เนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจสอบถามผู้ใหญ่เนี่ยก็คือเป็นยุค White Terror พี่บวงจำได้ไหมยุค White Terror ช่วง40ปีที่เป็นเผด็จการเต็มเบอร์ของกลุ่มก๊กมินตั๋งที่ยึดเกาะไต้หวันเนี่ยตอนนั้นเนี่ยตอนที่เจียงไคเชกยึดเกาะนี้แล้วปกครองแบบเผด็จการเนี่ย
ผมเคยเล่าไปแล้วเศรษฐกิจมันแย่มาก แล้วทุกอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมใหญ่ๆเนี่ยรัฐมันยึดมาเป็นของตัวเองหมด แล้วไอ้พวกเหล้าบุหรี่อะไรพวกเนี้ยคือแม่งแพงหูฉี่เลยพี่ผมคือคนธรรมดามันไม่สามารถแอฟฟอร์ดได้มึงไม่สามารถซื้อมาใช้ได้ มันเหลือแต่ไอ้เหี้ยหมากนี่แหละที่มันไม่ได้รับการควบคุมก็เลยกลายเป็นว่าคนจนคนชนชั้นแรงงานเนี่ยถ้ามึงไม่อยากเสียเงินเยอะมากเนี่ยบุหรี่นี่ถือว่าเป็นลักชัวรี่พี่ผมถือว่าแบบมึงไฮโซอ่ะในยุคนั้นนะจนๆ ก็คือมีทางเลือกเดียว ก็เลยมีทางเลือกเดียวที่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะนิยมกินหมากกัน แล้วมันก็ยังคงเยอะมากแล้วก็สืบต่อกันมาจนถึงยุคที่เป็นยุคของรุ่นพ่อเราหรือพ่อตากูพ่อตากูเนี่ยก็เป็นคนชนชั้นแรงงานมาก่อนแต่ว่าเขาสามารถสร้างธุรกิจอะไรของเขาได้นะเขาเพิ่งจะมาเลิกหมากเมื่อ5 ปีที่แล้วเองตอนที่กูเริ่มมาอยู่ไต้หวันใหม่ๆคือก่อนหน้านี้เนี่ยช่วง 6-7 ปีที่แล้วเนี่ยกูมาเยี่ยมเขาเนี่ยคือเขายังเคี้ยวหมากแดงปากแดงเลยแล้วเขาก็เคยยื่นให้กูลองเคี้ยวบอกว่านี่ไปไอ้หนุ่มหน้ามนคนไทยลองเคี้ยวหมากหน่อยไหมกูก็ลองเอามาเคี้ยวคือประสบการณ์ผมว่าผมไม่ชอบเลยพี่บวงคือมันจะออกรสแบบขมฝาดแล้วก็ฝืดแล้วก็ซ่ามันไม่ได้มีความอร่อยเว้ยเพียงแต่ว่าเขาเคี้ยวเอาไอสารข้างในซึ่งมันชื่อว่าอารีโคลีนมันคล้ายๆนิโคตินในบุหรี่แหละก็ทำให้มึงแบบตื่นตัวทำให้เอโดฟินมึงไม่ใช่ทำให้โดพามีนมึงหลั่งแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นมากนะก็เนี่ยกูลองเคี้ยวแล้วกูก็ไม่ได้ชอบนะแต่ทุกวันนี้ถ้ามาเนี่ยถามว่ายังเห็นธุรกิจขายหมากไหมยังเห็นอยู่แต่น้อยลงไปเยอะเพราะว่ารัฐบาลก็ไม่สนับสนุนเขาพยายามจะให้คนเลิกเคี้ยวหมากเพราะว่าช่วงหลังมาเนี่ยคนเป็นมะเร็งช่องปากกันเยอะพี่ชายของพ่อตากูเนี่ยเมื่อ2 ปีที่แล้วเพิ่งไปผ่าตัดมาก็คือมึงต้องตัดกระพุ้งแก้มออกไปเลยคือมึงจะเห็นว่าแก้มมึงเป็นเหมือนไซบอร์กนิดนึงเป็นเหมือนโรบอทนิดนึงอ่ะต้องเปลี่ยนแก้มเป็นแก้มพลาสติกเข้ามาใหม่เพราะว่าคนมันเคี้ยวหมากกันจนเป็นมะเร็งในช่องปากกันเยอะในคนยุคพ่อแม่เราแล้วหลายๆคนที่เขารู้ตัวเขาไหวตัวทันเขาก็พยายามจะเลิกก่อนไงไม่อยากเฮียแล้วรัฐบาลก็พยายามจะไม่สนับสนุนทีนี้ไอ้ธุรกิจสาวขายหมากเนี่ยมันเฟื่องฟูแล้วเป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานของที่ไต้หวันก็เพราะว่าในช่วงที่หมดไวท์เทเรอร์แล้วเริ่มเข้าประชาธิปไตยเนี่ยก็คือช่วงที่เราเพิ่งเริ่มเกิดพี่บงปี1990จนมาถึงปัจจุบันมันก็เป็นช่วงที่ประเทศเริ่มก่อร่างสร้างตัวก็คนก็มีความหวังมีกำลังใจเศรษฐกิจก็พัฒนาคนชนชั้นแรงงานก็เฟื่องฟูแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาใช้กันเยอะมากก็จะเป็นหมากมันฮิตมากกว่าบุหรี่ด้วยซ้ำในตอนยุคแรกๆก็คือรุ่นอากงก็ใช้รุ่นพ่อแม่เราก็ใช้แล้วมันไม่ได้เป็นสินค้าที่มันผลิตยากอะไรเท่าไหร่คือหมากมันก็คือปลูกแล้วก็ได้เม็ดหมากมาก็คือทุกที่หมากคุณภาพมันเท่ากันหมดทีนี้พอการแข่งขันมันสูงมากเนี่ยคือมันจะถ้าเกิดว่าใครมาต่างจังหวัดน่าจะเห็นเยอะกว่าถ้าเกิดว่าไปไทเปจะไม่เห็นมันจะเป็นเหมือนร้านโง่ๆอยู่ตั้งอยู่ตามทางขึ้นทางลงของไฮเวย์เพราะว่าคนที่เป็นแบบคนขับรถบรรทุกคนขับรถขนแรงงานอะไรพวกนี้เขาจะวิ่งผ่านแล้วเขาก็จะจอดซื้อเพื่อใช้ในการขับรถทางยาวหรือใช้ทำงานแรงงานอะไรเงี้ยสู้แดดสู้ลมอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีประดับประดาไฟก่อนหน้านี้ตอนเริ่มแรกเนี่ยธุรกิจหมากมันเริ่มกระจายก็เพราะว่าเศรษฐกิจมันดีแต่ว่าคนขายยังเป็นอาซิมอยู่ยังเป็นอาอีอยู่แต่พอธุรกิจมันแข่งขันสูงเนี่ยมันไม่รู้มันจะแย่งลูกค้ากันยังไงละมันก็เลยเกิดเป็น tradition เริ่มเอาแบบเซลล์เข้ามาเอาความเซลล์เข้ามาก็เริ่มมีแบบว่านุ่งน้อยห่มน้อยเอาแบบว่าใส่ครึ่งนมอะไรอย่างงี้แบบวับแวมกางเกงตัวเล็กๆคือยังเป็นอาซิมอยู่แต่ว่าเปลี่ยนแค่เสื้อผ้าเหรอมันก็ค่อยๆลดหลั่นลงมาคือตอนแรกอาซิมก็แข่งกันเองแต่ทีนี้พอสาวๆเขาเห็นว่าอาซิมแข่งกันแล้วสาวๆเขามีของเขาดีกว่าเขาก็โดดลงมาจอยด้วยมันก็เลยจะมีช่วงยุคนึงที่สาวขายหมากมันบูมมากก็คือผู้หญิงที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสทางบ้านส่งไปเรียนหนังสือคือย้อนกลับไปไม่กี่ปีพี่บอกประมาณ 30-40 ปีที่แล้วผู้หญิงยังไม่มีโอกาสเรียนหนังสือเลยนะที่ไต้หวันนะคือมันคอนเซอร์เวทีฟขนาดนั้นมันก็จะมีเทรนด์นึงเหมือนกับคล้ายๆถ้าเกิดว่าเป็นเทรนด์รุ่นเราก็คือแข่งกันไปเป็นแอร์โฮสเตสแอร์โฮสเตสคือแบบดูดียุคนั้นนี่คือเด็กก็โตมาในอยากเป็นสาวขายหมากนะเพราะว่า
เงินเดือนอะตอนช่วงพีคๆเนี่ย80,000 ถึง 100,000นะพี่บวงยุคพีคๆอะคือไม่ใช่ 80,000 เจ้าของกิจการเหรอเป็นแค่ลูกจ้างที่แบบว่าไปขาย มึงแค่เป็นสาวขายหมากเนี่ยช่วงพีคๆเนี่ย80,000 ถึง 100,000นี่คือยุคก่อนนะยุคแบบว่ายุคพ่อแม่เราอะไอ้เชี่ยคือมึงร่ำรวยอะ เออ ก็แข่งขันกัน ก็เหมือน ที่ PR ยุคนี้อะดิ เหมือน PR ยุคนี้ จะบอก แต่ มันได้ไหม บอกอย่างนั้นได้ ที่นี่เขาเลยมีคำเรียกไอ้หมากนี่ว่าเป็นทองคำเขียวพี่บวงในสมัยก่อนนะ เออ จนถึงจุดหนึ่งเนี่ย ยุคที่มันพีคเฟื่องฟูสุดๆเนี่ย มันก็เลยเริ่มไม่ได้ค่อยขายแค่หมากละมันก็เริ่มมีบริการแบบว่าบริการพิเศษ เหมือนกับว่าไปนวดไทยแล้วมีบีบกระเจียวประมาณนี้คือเป็นสเปเชี ก็ ยล คือระหว่างเคี้ยวหมาก มึงเคี้ยวหมาก สาวเขาก็เคี้ยวหมอยมึงด้วยแบบนี้เหรอ ก็ประมาณนั้นแต่ว่าต้องเรียนว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะ บางคนเข้ามาเนี่ย เออ เขาก็มาเซ็กซี่อย่างเดียว มาขายหมากอย่างเดียว เออ แล้วก็กลับไปเก็บเงินทำธุรกิจอะไรอย่างนี้ แต่บางคนก็แบบว่ามีอาชีพเสริม หลายคนก็เลยเข้าใจว่าอาชีพขายหมากสาวขายหมากเนี่ย มันเหมือนกับพวกเกอิชาอะไรเงี้ยก็คือเป็นสาวขายตัวหรือเปล่าคำตอบที่ได้จากคนไต้หวันก็คือ อุตสาหกรรมมันใหญ่มาก มันมีคนกระโดดเข้ามาเล่นเยอะมาก แต่ว่ามันสรุปไม่ได้ว่ามันเป็นซ่องแบบหนึ่งแต่เขาก็ไม่ปฏิเสธที่ว่ามันก็มีหลายคนที่มันอยู่ในอุตสาหกรรมแบบวอบแวมแวมมันก็ต้องมีคนที่มันต้องมีแบบว่า เออ บีบ มัน บ้าง มี อ่ามั มันมีเสนอมันก็มีสนองอ่ะก็เหมือนเล้าอะแหละนะนึกภาพออก ใช่ ใช่ไหม ใช่ แต่ว่าพอรัฐบาลเริ่มเข้าใจแล้วว่าไอ้เหี้ยพฤติกรรมการกินหมากเนี่ยมันไม่ได้รับการยอมรับในสังคมโลกนะมันดูเป็นพฤติกรรมที่มันค่อนข้างสกปรกอะคือปากมึงแดงฟันมึงดำหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้เกิดมะเร็งในช่องปาก รัฐบาลก็ไม่ค่อยสนับสนุนการขายหมาก แล้วก็ทำให้ตำนานสาวขายหมากเนี่ย มันหายไปเรื่อยแถวบ้านกูเนี่ย ถ้าลงไปอ่ะยังเห็นร้านขายหมากอยู่บ้าง แต่เรียกว่าเป็นคนนั่งขายธรรมดาละก็คือ ผู้หญิงเสียๆมันก็เข้าไปอยู่ใน TikTok อยู่ใน Facebook หมดแล้วไงมันไม่จำเป็นต้องมา ไปร้านขายหมากแล้วเข้าไหมมันทำงานง่ายกว่า ก็เรียกว่าปิดตำนานสาวขายหมากทองคำเขียว มันหาไม่ได้ละไม่มีให้ดูละแต่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ยังน่าสนใจอยู่ที่ยังเห็นอยู่ทั่วไปว่า ก็ยังเห็นพฤติกรรมคนเคี้ยวหมากอยู่นะ ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยตอนนี้น่าจะเห็นได้น้อยแล้วพี่บุกเห็นคนเคี้ยวหมากล่าสุดเมื่อไหร่มึง โอ้โหนึกไม่ออกแล้ว ใช่ไหม นานมากแล้ว จริงๆแล้วเมืองไทยก็เคยฮิต นานมากเลยจริ นะ ง เมืองไทยเคยฮิตแต่ว่าตอนที่ผมไปอยู่ป่าเนี่ย คือ ก็ คิดว่า เขาก็เคี้ยวห เมื มา อก งไทยเนี่ยน่าจะรุ่นพ่อรุ่นแม่เราน่าจะแทบไม่มีแล้วป่ะต้องเป็นรุ่นอากงอาม่ารุ่นปู่รุ่นย่าเรา รุ่นพ่อรุ่นแม่เรา ถ้าแบ ยั บ ง ใน มี กรุ แต่ งเทพ ถ้าในกรุงเทพไม่มี อะ ถ้าในกรุงเทพจะน้อยแต่ถ้าต่างจังหวัดยังมีอยู่ เออ พี่บุญยังมีอยู่ เออ ตอนผมไปอยู่ในป่าที่ผมเคยเล่า ผมไปเจอคนมอญคนพม่า คนกะเหรี่ยงคนอะไรเงี้ยคนม้งอ่ะพวกนั้นก็เคี้ยวหมากกันหมดวัยรุ่นเด็กๆก็เคี้ยวหมากกัน มันก็ยังมีให้เห็นอยู่ แต่ว่าในเมืองจะน้อยนะฮะ อืม อันนี้ก็เป็นเรื่องราวสาวขายหมากที่คนขอมานะ พี่บวงอายุเท่าไหร่ ผมกับพี่บิ๊กก็35พี่บิ๊ก36แล้ว ผม เฮ้ย ยัง35 พี่หวงรู้ได้ไง พี่บิ๊กเพิ่ง36ไปประมาณ5วันก่อน เฮ้ยพี่หวงรู้ได้ไง เอ้าก็โอ้โหไอ้เชี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานจำวันเกิดกันไม่ได้วะ เชี่ยขอบคุณนะฮะ กูวันเกิดวันเลย 11 กุมภา นี่ไงเห็นไหม เป็นไง เพื่อนกันมันก็จำได้ เป็นไง เขาก็กูเกิดวันอะไรพี่หวงรู้เปล่า 31มีนา เอ้ยมกรา ผิดพี่บวงไอ้สัตว์30 มกรา 30 โหพี่บวงลดทรงนะบทถล่มพี่บว โอ้ ง โหแค่วันเดียวให้ไม่ได้เลยเหรอ เอาผิดนะ พูดถึงเรื่องไต้หวันเนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยข้ามไปคุยเรื่องประเทศจีนนิดนึงพี่บวงเป็นประเด็นที่น่าสนใจ แต่ก่อนที่จะไปคุยเรื่องประเด็นประเทศจีนเนี่ย ผมพูดเลยว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์คนไทยมาเที่ยวที่ไต้หวันกันเยอะขึ้นนะ มีคนทักมาหลังไมค์หาผมเยอะมากว่าพี่บิ๊กมีโอกาสนะอยากไปเยี่ยมร้านกาแฟพี่บิ๊กที่ไต้หวันนะอะไรเงี้ยขอแผนที่ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะมาสอนภาษาจีนประโยคสำคัญ ให้กับทุกท่านที่รับชมอยู่ แล้วก็สอนพี่บวงด้วย จะได้มีความรู้ประดับสมองเกี่ยวกับภาษาที่เราจำเป็นจะต้องรู้ ถ้าเกิดว่ามาที่ไต้หวันเนี่ย ผมรับรองเลยว่าประโยคนี้มันเป็นประโยคคลาสสิกที่ต้องได้ใช้แน่นอนพี่บวงเตรียมเรียนรู้นะประโยคมันพูดว่าอย่างนี้พี่บวงพูดตามผมเก๋หว่อขั้น เก๋หว่อขั้น
นีเตอร์ไนโถ นีเตอร์ไนโถ พูดประโยคนี้ก็คือเก๋วอขั้นนีเตอร์ไนโถ จำได้ไหม เก๋วอขั้นนีเตอร์ไนโถ เก๋วอขั้นเนี่ย แปลตรงตัวตามคำเลยก็คือ ให้ฉันดู เก๋คือให้วอคือฉันขั้นคือดู ให้ฉันดู เดี๋ยวขอเดาว่านีเตอร์ไนโถแปลว่าอะไร อันนีเตอร์ไนโถแปลว่าอะไร หมากของเธอหน่อย ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอนีเตอร์ไนโถ ไม่ใช่ ถ้าเป็น หมากไม่ใช่หมาก หมากของเธอหน่อย ของเธอหน่อยนี่ถูกไหม นีเตอร์นี่ของเธอใช่เลยนีกับเตอร์นีคือเธอ เตอร์คือของ ของเธอหน่อยนี่ชื่อใช่แล้ว แต่ว่าไม่ใช่หมากที่ขอดู คำสุดท้ายคือคำว่าไหนโถ นอกจากว่าหมากแล้วมันจะขอดูอะไรได้อีก ไหนโถเนี่ย ถ้าแปลเป็นไทยก็คือหัวนม เก๋ ประโยคว อขั้นนีเตอร์ไนโถ ประโยคนี้ต้องใช้นะ อันนี้คือเป็นประโยคที่แบบว่าถ้าไปคุยกับสาวขายหมากใช้ประโยคนี้เหรอ ไม่ได้นะคุกคามทางเพศพี่บวงมันไม่ได้บอกเขามว่าคุณจะใช้ได้ สรุปว่ามึงต้องใช้หรือมึงไม่ต้องใช้เนี่ย มันต้องใช้ในกรณีที่ว่าสมมติว่ามึงมาแล้วมึงเจอสาวแล้วมึงต้องการดิวมึงไม่รู้จะพูดไง มึงก็คือเก๋วอขั้นนีเตอร์ไนโถ อันนี้เขาจะเข้าใจ มึงก็โดนคุกคามทางเพศแล้วดิ แต่ว่ามึงต้องมีบริบทตอนก่อนหน้านี้ก่อนว่าเราจีบกันอยู่อะไรอย่างงี้ไปพูดมั่วซั่วไม่ได้นะ คือขอดูตอนมันแบบว่าเข้าได้เข้าเข็มกันแล้วแบบนี้ อะไรแบบว่าอยู่2-2จีบเข้าแล้วเขาส่งสัญญาณส่งซิกมาแล้วถึงใช้ ไม่แล้ว ได้ มึงมาสอนกูแบบนี้แล้วไอ้ก่อนหน้านั้นไอ้สเต็ปก่อนหน้านั้นมึงไม่สอนก่อน กูเดินไปเก๋หัวขั้นนี่แต่ไหนโถแบบนี้ ไม่ได้เหรอ โดนเข้าคุก ไม่อยาก แล้วก่อนหน้านี้กูต้องพูดว่าอะไรให้กูพูดอังกฤษเหรอ สเต็ปการจีบมันก็แล้วแต่คนอันนี้ผมไม่กล้าเป็นครูสอน ผมไม่ได้เป็นคนเชี่ยวชาญไง อ๋อ อันนี้ผมสอนภาษาให้คุณรู้สตรัคเจอร์ของประโยคว่ามันมีคำหน้าคำหลังยังไงนะฮะ อันนี้เดี๋ยวก่อนที่ผมจะเข้าไปข่าวของคนจีนนะเรายังอยู่ที่แถวจีนอยู่นะเดี๋ยวผมขอไปฉี่แป๊บนึงพี่วงฉี่ไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่วงจะนั่งคุยกันทั้งมัน ไปเข้าห้องน้ำหนึ่งนะ ฉี่แป๊บนึงได้ไหมฉี่แป๊บนึงนะ เข้าห้องน้ำหนึ่งฮะ อย่าลืมนะฮะเก๋วอขั้นนีเตอร์ไนโถ นี่ความรู้ภาษานะพี่บวงไอ้เชี่ยปกติต้องเสียเงินเรียนนะนี่ผมเอาประสบการณ์ส่วนตัวมาสอน โอ้ยขอบคุณพี่บิ๊กมากเลย ใครทางบ้านนะ เป็นคนจีนหรือรู้ภาษาจีนนี่คอนเฟิร์มได้นะที่ผมสอนนี่ถูกต้องหรือเปล่า อะไรเนี่ยใครมาโพสต์เขาโพสต์อะไรวะข้อควรระวังประโยคนี้เป็นประโยคที่ไม่สุภาพหยาบคายและส่อไปในทางล่วงละเมิดทางเพศ sexual harassment ไม่ควรนำไปพูดเล่นกับคนทั่วไป หรือหากมีใครพูดใส่คุณ ควรทราบว่าเขากำลังคุกคามทางเพศเจมินายเชี่ย ไปสอบถามเจมินายนะชัดเจนนะ ขอบคุณ CP9 นะครับสำหรับ100 โดครับ ขอบคุณครับ ผมมาแฮปย้อนหลังจานบิ๊กเจียวยาทั้งปีนะครับ ขอบคุณครับ อย่าตอบขอบคุณเป็นแชทบอทนะครับ ถือว่าไม่จริงใจนะครับพี่ตะกี้ตอบขอบคุณเป็นแชทบอทไปแล้ว ขอบคุณมันเป็นแชทบอทยังไงวะก็ทุกคนมันก็ขอบคุณปกติพี่บวงใช่ปะล่ะ อ้าว ไม่ได้ให้ทำ แล้ ยัง ว ไง มันต้องขอบคุณยังไงไม่ให้เป็นแชทบอท ก็นี่แหละถูกต้องแล้วนะฮะอีกข่าวหนึ่งนั้นเรายังอยู่ในแวดวงข่าวเมืองจีนนะข่าวนี้ไม่รู้พี่บงเห็นหรือเปล่า ผมไปเอามาจากกลุ่ม Y Chronic Group กลุ่มนี้ข้อมูลดีนะคุยกันเรื่องประวัติศาสตร์สงครามไม่มีข่าวนี้พี่บงเป็นไง คนนี้เป็นใคร ผมก็ไม่รู้ แต่ว่า
ขอบคุณคุณสวิตตี้พีนะฮะสำหรับ5กิฟต์เมมนะฮะโยนมาขอบคุณครับ เอ้ยตะกี้นี่มีคนโดมาก่อนหน้านี้ด้วยนะ ว่าไงพี่บวงก่อนที่จะเข้า โด ข่า มาว100 โด ว่าไง เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าพี่กับแฟน2 คนเนี่ยอยากมีลูกมาก แล้วก็แท้งมา3 รอบแล้ว รอบที่ 4 เนี่ย ไปตรวจ ปรากฏว่าหมอบอกว่าลูกเป็นดาวน์ซินโดรม จะทำแท้งหรือเปล่า พี่บวงตอบ โหผมคงตอบไม่ได้อะเอาจริง เอ้าทำไมตอบไม่ได้อะเอาความจริงนี่นึกไปดิ คือผมจินตนาการไม่ออกเลยว่าณตอนนั้นอารมณ์ความรู้สึกเรามันจะเป็นยังไง โดยเฉพาะว่าถ้าผมเฉยๆแต่ว่าแฟนผมมาอยากมี แบบเนี้ยคือบางทีการตัดสินใจมันก็อาจจะไม่ได้อยู่ที่เราปะ มันอยู่ที่เรา มันก็ 2 คนไงใช่ปะล่ะมันก็คือเรา2 คน ใช่ ต้องคุยกันอะ ใช่แต่ว่าเราผมถึงได้บอกไงว่ามันคงตอบได้ยากอ่ะ ผมตอบไม่ยากเลยสำหรับผมอะ พี่บิ๊กมองว่าไง ผมเอาออกไอ้เชี่ยไม่เอาไม่ให้น้องเข้าไปต่อ มันยากพี่บวง เหรอ มึงมีสมองปกติมึงยังอยู่บนโลกนี้ยากเลย คือถ้า เอาแต่ เกิดมา ไม่แน่บางทีแบบ ignorance is a bliss นะเว้ยพี่บิ๊กการที่เขาแบบว่าเป็นดาวน์ซินโดรมมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยู่บนโลกแบบ มีแต่ความทุกข์ปะวะ คือเราไม่รู้ว่ามันเป็นเลเวลไหนพี่บวงเลเวลแบบว่ามึงยังฟังชั่นแนลหรือเป็นเลเวลที่มึงน้ำลายยืดแล้วสุดท้าย พ่อแม่มึงเป็นอากงอาม่าอายุมึง92มึงยังต้องมาป้อนข้าวต้มลูกมึงอยู่อะอย่างนั้นอะแล้วแบบที่เคสญี่ปุ่นอะที่มึงทรมานแล้วมึงกำลังจะจากโลกนี้ไปแล้ว แล้วมึงไม่รู้ว่าลูกมึงจะมีใครดูแลต่อสุดท้ายบีบคอลูกตัวเองเข้าคุกไอ้เชี่ย อืม คือถ้ามึงยังอยู่ในจิ๋มอะแล้วมึงไม่ปกติอะกูเอาออกก่อนเลยสำหรับกูคิดง่ายมากกูไม่ลังเลเลยเว้ยพี่บวง อืม แต่มันก็แล้วแต่คนไงแต่สำหรับผมอะความสำคัญและความจำเป็นของการมีลูกมันไม่ได้เป็นแรงขับเคลื่อน หรือเป็นเป้าหมายชีวิตผมขนาดนั้นก็คือ ถ้าจะมีมันก็ต้องไปกันได้แบบไม่ยากมากอะถ้าเกิดมันเลือกได้นะแต่ถ้าเลือกไม่ได้มันก็เป็นอีกเรื่องนึงไงสมมุติว่าผมไปทำผู้หญิงท้องแล้วลูกผมเป็นดาวน์ซินโดรมมารู้อีกทีหนึ่ง3 ขวบแล้วผมก็คงจะไม่ฆ่าลูกผมอะมันนึกว่าแม่ก็ไปกันต่อ แต่ถ้าเกิดว่ามันออปชันมันเลือกได้ก่อนหน้านั้นผมคงไม่ทำให้ทุกๆคนเหนื่อยหรอกคือเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นประเด็นที่ดีนะตอนนี้เราจะไปคุยข่าว สมมุติว่าพี่บวงอยากมีลูก แต่ว่า is too late bro ก็คือพี่บวงอาจจะแบบมีแฟนที่อายุเกินเกณฑ์หรือไม่สามารถมีลูกได้เนี่ย แต่ว่าความอยากมีลูกพี่บวงเนี่ยมันเข้ามานะคำถามคือ ลูกบุญธรรมตอบโจทย์ไหมหรือความการมีลูกของมึงเนี่ย มันจะต้องมาจากกระโปรงมึงเท่านั้น ในมุมของมึงคือผมว่าคำถามนี้เนี่ย ทุกคนตอบไม่เหมือนกันหรอกมันไม่ได้ใช่ว่ามันเป็นคำตอบผิดหรือถูก แต่นี่คือเหมือนแชร์เพื่อนกับเพื่อนกันว่า ในมุมของนายชัยธวัฒน์พิเชษศิริพรเนี่ยเรื่องลูกเนี่ยมันจะต้องมาจากกระโปรงมึงอย่างเดียวไหมหรือว่าลูกบุญธรรมถ้ามึงรับเลี้ยงเด็ก ขอแค่ได้เติบโตขึ้นมาด้วยกันเนี่ย มันก็ทดแทนเติมเต็มมึงละ กูว่าแบ่งคือกูคิดว่าถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งอ่ะกูอยากมีลูก แต่ว่ากูไม่มีครอบครัว หรือกูไม่สามารถมีลูกได้ กูก็จะไป กูจะไม่ใช้คำว่าเลี้ยงลูกบุญธรรมแต่กูเรียกว่าไปอุปการะคนอื่นแล้วกัน กูจะไม่มองว่าเขาเป็นลูกกู กูจะมองว่าเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่กูอยากจะส่งเสียเลี้ยงดู ให้เขาโตขึ้นมา ให้เขาอาจจะเป็นคนที่เด็กที่ไม่มีโอกาสให้ได้มีโอกาส อันนี้พอจะตอบเคลียร์ไหม ก็หมายความว่า กูจะไม่มีทางคิดถึงเรื่องลูกบุญธรรมเลย คือถ้าสมมุติว่ากูคิดว่าจะอยากมีลูกอะจะใช้คำว่าลูกก็คือ มันก็ต้องมาจาก กระโปรงมึง สเปิร์มกูอะกูมองงั้น เพราะฉะนั้น โอ โอกาสยากมากที่พี่บวงจะมีลูกบุญธรรมต่อให้มันเป็นซีนาริโอที่ว่ามึงประสบความสำเร็จชีวิตมึงมีทุกอย่างแล้วมีแฟนแล้วแต่ว่ามึงไม่สามารถผลิตลูกกันได้เนี่ยไม่มีทางที่มึงจะไปเอาออปชั่นหาเอาเด็กคนอื่นมาเลี้ยงอันนี้ไม่มี ใช่กูจะไม่อุปการะแล้วกูจะไม่บอกว่าคนนี้เป็นลูกกูทางกฎหมาย คือถ้าจะส่งเสริมก็คือก็ส่งเสริมเขาเลี้ยงดูเขาด้วยเงินอะไรอย่างนี้ซึ่งเท่าที่กูเข้าใจปัจจุบันมันมีทำกันเป็นกิจลักษณะเลยนะ ใช่ ที่แบบถ้ามึงอยากจะแบบว่าส่งเงินไปให้เด็กคนหนึ่งที่มึงไม่รู้จักเลยอ่ะมันมีเหมือนเป็นองค์กรที่แบบว่าเขาสามารถจัดการให้มึงได้กูรู้จักคนที่แบบเขาทำแบบนี้นะมีมันก็เป็นเรื่องโอ้โหการอุปการะมันไม่ใช่เรื่องใหม่มันมีมานานแล้ว ใช่
มันก็จะไม่เหมือนกับการอุปการะมาเป็นลูกเหมือนมาเลี้ยงเหมือนแบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้ อันนั้นเขาคงใช้คำว่าอุปถัมภ์อะไรประมาณนี้แหละมั้งก็คือเราแค่ส่งเงินไปเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนคนนี้เป็นใคร ถ้าเราไม่อยากรู้หรือเราอยากรู้เราก็แค่ไปถามเขาว่าอยู่ที่ไหนเป็นยังไง แล้วหน่วยงานหรือแบบจะเป็นบริษัทที่เขารับทำพวกเนี้ยเขาก็จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆอาจจะแบบเป็นปีละ3-4 ครั้งอัปเดตว่าเด็กคนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วผลการเรียนเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เท่าที่กูเข้าใจกูก็ไม่รู้รายละเอียดเยอะเพราะกูแค่เคยไปถามคนที่เคยทำกูไม่เคยทำเองก็ไม่รู้รายละเอียดเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นคู่ชีวิตที่พี่บวงรู้สึกว่าคนเนี้ยมึงน่าจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมได้ไปตลอดรอดฟังเนี่ยมีลูกติดเนี่ยสำหรับพี่บวงเนี่ยเป็นปัญหาไหมคิดว่าก็ขึ้นอยู่กับคน แต่ถ้าสมมุติว่าให้ถามแบบผิวเผินน่ะกูก็ว่าเป็นปัญหานะพี่บวงจะไม่เลือกถามแบบผิวเผินคิดว่าน่าจะเป็นคือคำว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ากูจะไม่เลือก แต่กูคิดว่ามันจะมีเงื่อนไขในการใช้ชีวิตมีเงื่อนไขในการมีความสัมพันธ์กับคนคนนั้นขึ้นมาคือมันอาจจะยากขึ้นนึกออกปะถ้าสมมติว่าอยู่แล้วมันต้องยากขึ้นใช่ไงถ้ามีตัวเลือกก็คงไม่เลือกตัวเลือกที่ยากแต่ถ้ามันเป็นถ้ามันไม่มีตัวเลือกว่ามันลงล็อกบางทีมันเป็นจังหวะชีวิตมันลงล็อกมันคลิกกับคนนี้มันเป็นคนที่เราแบบว่าเป็นพาร์ทเนอร์กันน่ะมีลูกมันก็มีสามารถมีได้ไม่ได้ติดอะไรเข้าใจคือใช่กูคิดว่าตัวนั้นน่ะมันน่าจะขึ้นอยู่กับว่ามึงจะปฏิบัติกับลูกติดของเขายังไงมึงจะบอกว่าเฮ้ยรับเป็นลูกเลยหรือเปล่ามึงจะเป็นพ่อบุญธรรมมึงจะเป็นพ่อเลี้ยงเลยไหมแต่สำหรับกูคงไม่ทำแบบนั้นสำหรับกูถ้าอยู่ในสถานการณ์นั้นกูก็เดานะกูไม่เคยอยู่ในสถานการณ์นั้นไงแต่กูเดาว่าถ้าจะอยู่อย่างนั้นน่ะกูคงคุยให้เคลียร์เลยว่ากูไม่ได้จะมาทำตัวเป็นพ่อนะกูก็เป็นแค่แฟนแม่มึงอะไรอย่างเงี้ยแค่พี่แม่มึงบางทีมันขึ้นอยู่กับเด็กด้วยแหละว่าเด็กมันโตแค่ไหนใช่ไหมใช่เด็กโตกับเด็กเล็กมันก็คนละเรื่องอีกสมมติเด็กแบบว่าอายุแบบ29แล้วอย่างเงี้ยโอ้ถ้า29มาคุยกันรู้เรื่องแล้วก็แค่กูว่า29ไม่สนใจได้ซ้ำแบบมึงจะทำอะไรมันก็เรื่องของมึงเหอะกูใช้ชีวิตของกูเผลอ29แม่งแค่แบบกูปวดหัวกับเมียกับลูกตัวเองกูว่าไม่มีเวลามานั่งคิดถึงแบบพ่อแม่ตัวเองแล้วว่าแม่งจะไปมีใครอีกนี่บอกว่าเข้าใจแล้วถ้าอีกซีนาริโอนึงอะสมมุติว่าพี่บวงผิดหวังในความรักจนจิตใจของพี่บวงเนี่ยมันบอบช้ำแตกสลายแล้ววิญญาณพี่บวงเนี่ยมันแบบว่าไม่อยากจะมีคู่แล้วชีวิตนี้กูจะอยู่แบบพี่ดิวแบบอยู่แบบเย็ดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยสมมตินะก็คือไม่แต่งงานพี่บวงตัดสินใจไม่แต่งงานเนี่ยแล้ววันดีคืนดีมีแฟนคลับคนนึงพี่บวงติดต่อมาบอกว่าหนูชอบพี่บวงมากเลยค่ะหนูก็ไม่ได้อยากจะมีสามีแต่ว่าหนูขอเอาสเปิร์มพี่บวงเนี่ยมาทำลูกเนี่ยได้ไหมเราไม่ต้องเป็นสามีภรรยากันแต่หนูขอมีลูกเนี่ยมาจากกระโปรงพี่บวงเนี่ยพี่บวงให้ไหมอันนี้น่าคิดแฮะยากขึ้นนะมันเพิ่มความยากขึ้นไปเรื่อยกูคงไม่ให้ทำไมพี่บวงเป็นคนขี้งกกูรู้สึกว่าต่อให้ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรตามมาแต่กูค่อนข้างมั่นใจ 100% ว่ายังไงในอนาคตมันต้องมีปัญหาตามมาแน่นอนไม่ให้เหรอคงไม่อยากจะแบบมาหาเรื่องปวดหัวให้ตัวเองแล้วถ้าเกิดว่าเขาซื้อ10 ล้านอยากได้ลูกออกมาเนี่ยทรงนี้เลยแบบเป็นกระต่ายป่าถ้าซื้อมันอีกเรื่องนึงมันคือการจ่ายเงินซื้อปัญหาเราไงก็ต้องดูว่าตอนนั้นสถานะการเงินเราเป็นไงถ้าสมมติว่าสถานะการเงินเรามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่10 ล้านมันก็อาจจะเป็นราคาที่แบบอาจจะยอมกับความปวดหัวแล้วก็ลูกที่เราไม่ได้เลี้ยงมันไม่ได้ทำให้มึงรู้สึกแย่พี่บงหรือมันจะยังไงวะเรื่องนี้ก็อาจจะต้องพูดคุยกันอีกว่าแล้วลูกออกมาจะเป็นยังไงถ้ามีเงินนี้คำตอบอาจจะแบบว่ามีการเปลี่ยนเล็กน้อยใช่เชียขอบคุณใครเนี่ยพี่บงเห็นชื่อไหมผมไม่เห็นชื่อผมเห็นแต่แอดอย่างเดียวสีส้มคุณอะโตมิกทีแซดเหรอขอบคุณอะโตมิกนะฮะขอดูอะไรได้อีกบ้างครับขอดู Netflix เธอหน่อยต้องพูดยังไงครับอะไรคือขอดู Netflix เธอหน่อยพูดภาษาจีนไงเก๋วอขั้นเก๋วอขั้นนี่เตอร์ Netflix นี่ไงก็ถ้าเกิดว่าที่เขาถามมาใช่ไหม
เอ้ยสำหรับใครที่ตะกี้บอกว่าเฮ้ยผมหน้าเงินหิวตังค์หิวโดนะ อ่า เงินในบัญชีคุณมีเท่าไหร่ถ้าคุณไม่ได้หิวเงินคุณก็กดโดเนทเข้ามาได้เลยไม่มีใครห้ามนะครับ โดเนทช่องผมก็ได้นะ อยากจะโดเนทหรือไปโดเนทช่องไหนช่องแทนก็ได้นะ ผมไม่ได้จะบอกให้โดเนทช่องผม ช่องผมได้ ใครไม่หิวเงินนะฮะพิสูจน์หน่อย โอ้ยตัว เออ กดลิงก์ได้นะฮะ อยู่ข้างใต้ description อืม เรื่องนี้จบแล้วนะคำถามยากนะโอ้โหคุย อืม กลายไปคุยยาวเลยข่าวกู ข่าวผมมาฮะ หัวข้อข่าวคือที่จีนมีประเด็นดราม่าถกเถียงกันว่าเรื่องนี้รัฐควรเข้ามาแทรกแซงหรือเปล่า จีนระงับบัญชีอินฟลูคนดังทำคอร์สสอนจับผู้ชายรวย อืม ขอบคุณอะตอมิกอีก5 กิฟต์เมมนะฮะ เนื้อข่าวมันประมาณนี้พี่บุ๋งเอามาดูเนื้อข่าว วันที่22 มกราที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลจีนมีการระงับบัญชีถาวรอินฟูคนหนึ่งชื่อว่าโจวเยี่ยนผู้เปิดสถาบันสอนวิธีเพิ่มเสน่ห์ให้ผู้หญิง ซึ่งเธอโปรโมตตัวเองว่าเป็นเจ้าแม่ความฉลาดทางเสน่ห์โดยอ้างว่าขายคอร์สได้120 ล้านคอนเทนต์ของเธอนั้นเต็มไปด้วยเนื้อหาจัดจ้านและวิชาแปลกๆยกตัวอย่าง 1. วิธีคัดเกรดผู้ชาย สอนวิธีดูว่าผู้ชายคนไหนเป็นปลาตัวใหญ่ โดยสังเกตได้จากการแต่งตัวและวิธีการจ่ายเงินนี่อันนี้คือข้อแรก ข้อที่ 2. ศิลปะการชี้นำโดยไม่เอ่ยปาก เป็นการชี้นำให้ผู้ชายเปย์โดยเธอจะไม่แนะนำให้ขอผู้ชายตรงๆเพราะทำให้ภาพลักษณ์ไม่ดีและดูหิวเกินไป แต่สอนการวางเส้นทางให้ผู้ชายเปย์เราโดยไม่รู้ตัว นี่เป็นไง ล้ำลึกไหมข้อที่ 3. การบริหารหนองน้ำ what the fuck สอนวิธีคุยกับผู้ชายหลายคนพร้อมกันและวิธีดึงเกมหนองน้ำหมายถึงว่าบริหารแบบว่ารถไฟหลายขบวนประมาณนี้ อันนี้เขาใช้คำว่าหนองน้ำข้อที่ 4. วิชาดวงตาแบบเกอิชา สอนให้ใช้สายตากึ่งหลับกึ่งตื่น ให้ดูหน้าทนุถนอม what the fuck เป็นไงวะพี่บวงวิชาเกอิชา เขาก็แบบว่าใช้สายตาแบบว่าดึงดูดอะ เชื่ออะไรคือ วิชาสายตากึ่งหลับกึ่งตื่น แบบว่าตามึง พี่เดี๋ยวนะไอ้กึ่งหลับกึ่งตื่นนี่กูไม่รู้ แต่ว่าไอ้เรื่องสายตาเนี่ยคือการมองเนี่ยมันในหนังมันก็เคยมีพูดถึงนะหนังเรื่องเกอิชาพี่บิ๊กเคยดูไหม เคยดูหนังดีมากแต่ว่า ที่เขาสอนว่าแบบสอนเกอิชาว่าทำยังไงให้แบบว่าผู้ชายแม่งเหลียวหลังอ่ะอย่างเงี้ยใช่ไหม ทำไงพี่บวง แต่กูว่าทำตาปื้อๆกึ่งหลับกึ่งตื่นไม่น่าใช่ ปื้อๆอย่างนี้อย่างนี้เหรอประมาณนี้ เราไม่รู้ไง พี่เดินอยู่แล้วมีผู้หญิงมองอย่างเงี้ย กูบอกว่าให้กูช่วยข้ามถนนพาข้ามถนนไหมครับอะไรประมาณนี้ ก็จะเป็นทรงประมาณนั้นพี่บวงมันไม่รู้คือเราไม่ได้ไปดูบทเรียนเขาจริงๆไงเราเลยไม่ทราบว่าเนื้อหาเป็นยังไงนะข้อต่อไปข้อที่6 1 2 3 4ข้อที่5วิชาลูกคุณหนูบนโต๊ะอาหาร โดยสอนว่าเวลาจิบไวน์ห้ามดื่มแบบปกติ แต่ต้องปัดผมก่อน แล้วสบตาผ่านขอบแก้ว พร้อมรอยยิ้มแบบ15 องศาเชี่ยมันละเอียดขนาดนั้นเลยว่าเนี่ยต้องสอนกันงี้เลยเหรอ What the fuck อันนี้อ่ะอันนี้15 องศาไหม เหมือนเป็นง่อยมากกว่า 15 องศาทำไงอ่ะ ข้อที่ 6 การใช้โทนเสียง3 ระดับ โดยเสียงแรกเป็นเสียงเด็ก ใช้อ้อนหรือตอนทำผิด เสียง2ในเสียงเซกซี่ใช้ตอนออกเดทกลางคืนเพื่อยั่วยวนผู้ชาย ส่วนเสียง3เนี่ยเป็นเสียงนุ่มลึก ใช้ตอนให้คำปรึกษาผู้ชายเหมือนคู่คิดเพื่อสร้างความประทับใจมันพอใช้ได้อยู่นะส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยวิชาจิ้งจอกสอนวิธีสัมผัสสำหรับกระตุ้นอารมณ์ผู้ชายเชี่ยมีวิชาจิ้งจอกด้วยพี่บงพนักงานเก่าของสถาบันออกมาให้ข้อมูลว่าเนื้อหาในคอร์สออฟไลน์มีระดับความหวือหวาที่สูงมากเห็นยังรู้สึกอายแทนจนใช้แซวว่าสถาบันสอนเมียน้อยเหตุผลที่รัฐบาลจีนระงับบัญชีของเธอเพราะมองว่าเป็นการลดทอนคุณค่าผู้หญิงและทำลายศีลธรรมอันดีอย่างรุนแรงสร้างค่านิยมให้สังคมผิดๆอันนี้คือหน้าตาของปรมาจารย์เกอิชา
ที่โดนปิดไปคำถาม อืม สมควรแล้วหรือไม่ที่เนื้อหาแบบนี้ จะต้องถูกรัฐควบคุมให้เอาออกไป หรือมันควรจะเป็นสิทธิเสรีภาพของเขา ที่จะนำเสนออะไรก็ได้ แม้มันจะเป็นอะไรเนี่ยที่เขาพูดว่าเป็นวิชาสอนเมียน้อยสถาบันสอนเมียน้อยอะไรเนี่ย พี่โบ่งคิดว่า อืม คอนเทนต์อย่างนี้ได้ไหมหรือยังไง อืม บางอันนี้ก่อนที่พี่โบ่งคิด ก็คือคนเขาตีกันว่าระหว่างไอแนวความคิดหรือข้อมูลคอนเทนต์แบบนี้เนี่ย มันทำให้สังคมมันท็อกซิกมากขึ้นแล้วมันเป็นการชี้นำให้คนมันมีวิชามานอันนี้คือส่วนหนึ่งทำให้สังคมมันท็อกซิกอีกหนึ่งก็มองเอาเชี่ยมันก็ไม่ได้เป็นการโกหกหลอกลวงอะไรอ่ะเขาก็มาสอนเทคนิคอ่ะมันก็เหมือนกับการสอนเทคนิคจีบหญิงจีบชายอ่ะถ้าคนอื่นสอนจีบได้ทำไมเขาต้องสอนไม่ได้ พี่วงคิดว่า อย่างนี้เหมาะสมแล้วไหมที่ควรจะเอาออกไปจากสารระบบข้อมูลของเยาวชนหรือสังคม ผมคิดว่าไม่สมควรที่จะเอาออก เพราะ ไม่สมควรที่จะปิดกั้น เพราะผมเชื่อในเสรีภาพในการพูดคุยในการเอ็กซ์เพรส คือผมมองงี้ ผมมองว่าจริงการที่มีคอนเทนต์อะไรแบบนี้อยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันส่งผลเสีย อืม แต่ถ้าเราจะมานั่งจัดระเบียบว่าคอนเทนต์อะไรที่มันส่งผลเสียบ้าง คอนเทนต์ดื่มเหล้าจิบไวน์อย่างงี้ ต้องเอาออกไปไหม คำถามดี อ้าวแล้วไวน์เนี่ยแม่งไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเอาไวน์ไปใช้ทำอาหาร ไวน์ไปใช้ทำอาหารแบบนี้ไม่ได้ทำให้ใครเสียหายทำอาหารก็เป็นเรื่องดี สร้างรายได้ มันจะเริ่มแยกยากแล้วนึกออกปะมันมีคอนเทนต์ที่มันแบบว่ามันชัดเจนว่ามันไม่ใช่เรื่องดีกับคอนเทนต์กึ่งสอนคิดเลขเงี้ยสอนไปสอนมาพูดถึงการนับการ์ดอยากไปเล่นแบล็คแจ็คไอ้เชี่ยมันตรงไหนวะที่มันเป็นข้อดีข้อเสียโอเค หรือว่าแบบไปแบบว่าแนวแบบเล่นโป๊กเกอร์ดูความน่าจะเป็นความน่าจะเป็นมันก็เป็นแค่ตัวเลขแต่พอมึงเอาโป๊กเกอร์เข้ามาเกี่ยวข้องบางคนก็มองว่าเป็นการพนันจะทำให้แบบว่าเยาวชนแม่งไปเล่นแล้วก็เสียเงินเสียทองอะไรแบบนี้ก็ไม่ควรจะควบคุมพี่บ่งมองอย่างนี้ ผมคิดว่ามันควรจะมีการยังไงสักอย่างให้มันมีการเข้าใจ เพราะว่าจริงๆไอ้เรื่องที่พูดถึงอ่ะ มันก็เป็นเรื่องที่มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะคือแน่นอนข่าวมันพรีเซนต์มาว่าผู้หญิงคนนี้เขาขายคอร์สแบบกูชูมาเลยว่าจะจับผัวรวยถูกปะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าพูดกันตามตรงอ่ะไม่ได้ชูหัวมาว่าจะจับผัวรวย แต่ชูว่าการที่ผู้หญิงจะวางตัวให้มันแบบทำยังไงให้แบบว่าผู้ชายอยู่ด้วยแล้วสบายใจอ่ะไอ้พวกการแบบว่าวางตัวอะไรแบบเนี้ยมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องบางข้อที่พี่บิ๊กไล่มาตะกี้นี้ใช่ไหมใช่อย่างแบบทำยังไงให้ผู้ชายรู้สึกเสียวไอ้เหี้ยบ้านเราก็มีบ้านเรามีเหรอพี่ชอดไงชูรักชูรสไงอันนั้นสอนเสียวๆแบบเนี้ยสอนเสียวๆเหรอไม่มีเหรอเขาไม่แนะนำเรื่องพวกนี้เหรอผมไม่รู้ผมไม่เคยดูคือมันอาจจะไม่ได้แบบพูดแบบจงครึ่มว่าแบบเฮ้ยมึงต้องไปดูดคุยผัวมึงไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่าแบบเวลาเขาพูดซอฟๆแต่ว่าเนื้อหามันคือแบบเดียวกันถูกปะเขาแบบเฮ้ยบางทีเนี่ยคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณก็ต้องเห็นใจผู้ชายบ้างเราอาจจะแบบว่ามีการพูดคุยกันในเรื่องของคู่ของเรานึกออกปะคือวิธีการพูดมันซอฟแต่เนื้อหามันคือเนื้อหาเดียวกันเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าส่วนหนึ่งอ่ะคือเราจะเลกูเลตเราจะกำกับดูแลคนพูดยังไงสารที่สื่อออกไปสื่อยังไงใช่ไหมวิธีการพูดก็ส่วนหนึ่งในส่วนหนึ่งคือถ้าเราไม่ได้ผลักดันว่าจะให้ผู้หญิงไปหาผู้ชายรวยๆเกาะแต่เราผลักดันว่าผู้หญิงเนี่ยทำยังไงถึงจะมีคุณค่าผู้ชายถึงจะอยากโอเคทนุถนอมมันก็คือสองด้านของเหรียญถูกป่ะเพราะฉะนั้นต่อให้มีคนทำคอร์สสอนเป็นกะหรี่แบบมันก็เป็น
ผ เส มถึ รี งได้ ภา บ พ อกไงแบบนั้นมันคือมันเกินไปไง เอานั่นเกินไปแล้วเหรอ ถ้าเกิดว่าสอนเป็นกะหรี่แบบว่าเป็น แต่ ตัวโหด แต่ว่าผมไม่ได้มองว่ามันควรจะคอนเทนต์ดีๆมากกว่า อืม พอจะเข้าใจที่ เข้าใจ ต้องการจะสื่อไหม เอาผมเห็นด้วย เออ หลายคนบอกว่าหมุนเหรอ หายยัง รัวๆเหรอ หายหมุนยัง แป๊บนึงนะ ผมคุยกับพี่บวงลื่นๆเลยนะ ฮัลโหล เช็ค1 2 3 4 5 ผมกดดูมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ อันนี้ผมดูไลฟ์ในเครื่องผมเลย หมุนค้างถี่มากดูได้ปกติเลย บางคนหมุน อาจจะเป็นเน็ตของคนบางคนนะเอ้าเชี่ยพี่บวงค้างละ อ้าว ค้างละ ฮัลโหล มาละ หายยัง อ๋อ หายยังเดี๋ยวรอเช็คก่อน ยังไง ไลฟ์กระตุกนิดหน่อยครับ มาเรื่อยๆ วันนี้หมุนบ่อย ใครหมุน อะไรหมุน ไม่ใช่เน็ตคนดูแน่ๆ เป็นที่ YouTube รัฐบาลจีนไม่ชอบคุณ ใช่เหรอ เน็ตพี่บิ๊กครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ เป็นหาย อ่า พี่บิ๊กหยุดโหลดหนังโป๊ เฮ้ย ผมไม่โหลดหนังโป๊ผมเข้าเว็บโป๊ธรรมดาเดี๋ยวนี้ใครจะมาโหลดหนังโป๊อีกวะไม่มีพื้นที่ให้เก็บแล้ว ดูหนังโป๊ก็ดูแบบ YouTube อ่ะสบาย อืม ใคร คุยต่อ แล้วพี่บิ๊กมองว่าไงคอนเทนต์แบบนี้ ผมมองเหมือนพี่บ่วง อืม ผมว่า ในเมื่อเราต้องการให้มันมีความอิสระเสรีในการนำเสนออ่ะมันเลือกไม่ได้หรอกว่าอยากจะให้ทุกคอนเทนต์มันตรงใจมึงอ่ะตรงใจใครอ่ะใช่ปะล่ะอย่างที่พี่บ่วงบอกอะมึงจะเอาตรงใจใครอ่ะก็ถ้ามันไม่ได้เป็นการหลอกลวงอ่ะก็ โอเคแล้วคือ ผมว่าคอนเทนต์แบบนี้นะถ้าไม่ได้แบบว่าสอนให้เป็นกะหรี่นะคือแบบว่าแค่สอนบริหารเสน่ห์อย่างเงี้ยผมว่ามันก็ยังพอเข้าใจได้แล้วมึงจะประสบความสำเร็จไหมคอร์สหรือวิชาที่มึงสอนมาเนี่ยมันเอาไปใช้ได้จริงไหมมึงก็ให้ประชาชนเป็นคนพิสูจน์แล้วก็ตัดสินกันว่าไอ้เชี่ยมึงของปลอมหรือมึงของจริง คือกูคิดว่าอย่างเงี้ยยังดีกว่าพวกแบบคอร์สที่แบบว่าเป็นพวกลัทธิเฮียอะไรพวกนี้ยังดีกว่าเลยพี่บัวอย่างนั้นหนักกว่าเยอะสำหรับกูไอ้อย่างนั้นควรโดนเลกูเลตมากกว่าเพราะว่ามันพิสูจน์ไม่ได้ไงมึงจะมาเอาว่ามึงมีพลังนู่นพลังนี่เฮียอะไรอย่างเงี้ยมันคุมยากกว่าเยอะอันนี้คือส่วนตัวผม ทีนี้มาดูอีกหนึ่งข่าวนะยังมีความใกล้เคียงกันเป็นเรื่องของการเลกูเลตคอนเทนต์เหมือนกันแต่อันนี้เป็นข่าวใหญ่ผมไม่รู้พี่บวงเห็นหรือเปล่าสัปดาห์นี้เป็นข่าวจากเกาหลีพี่บวงนี่เรายังหมุนอยู่ปะเนี่ยเหมือนจะกลับมาแล้วปะ กลับมาแล้วนะไม่หมุนแล้วนะทางบ้านยังหมุนอยู่ไหมถ้าไม่หมุนแล้วผมจะได้ไปต่อค้างเลยเฮียทีนี้หายหมุนแล้วโอเคพี่บวงช่วงนี้น่าจะหายแล้วพี่บวงเห็นข่าวนี้ไหมเกาหลีใต้ทุบโต๊ะคุม AI ชาติแรกของโลกDid you see เพิ่งเห็นจากพี่บิ๊กเลยเนี่ยแหละไม่เห็นข่าวรายละเอียดเป็นไงเป็นข่าวที่น่าสนใจนะเพราะว่าอย่างที่เราเคยคุยกันไปปี2026ก็เป็นปีที่เราเห็นการทะลักเข้ามาของคอนเทนต์ AI ที่มันเข้ามาฟลัดแล้วก็ทำให้หลายๆคนก็อาจจะมีความเอื่อมระอานะเพราะว่าคอนเทนต์มันมั่วซั่วมากอย่างที่หลายคนเขาก็มีทำก็คือนั่งทำมันจะมีคอร์สสอนนะพี่บวงสอนให้มึงใช้ AI ในการสร้างคอนเทนต์แล้วอัปโหลดอัตโนมัติเข้าไปในแพลตฟอร์มมึงแล้วก็ปล่อยให้คนมันดูแล้วมึงก็กินเงินจากไอ้เหี้ยคอนเทนต์ AI อะไรแบบนี้บางคนมันก็ทำเป็นรายได้เลยซึ่งในมุมนึงบางคนก็บอกว่ามันเป็นการหาเงินของเขาก็ผมก็เข้าใจได้ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าในอีกมุมนึงก็คือเหมือนมึงไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบมี real value จริงๆอะไรเงี้ยมันก็ทำแบบฝัดเข้ามาทีนี้ที่เกาหลีใต้เนี่ยเขาไม่ทนกับเรื่องนี้ละเขาเป็นประเทศแรกที่เขาเริ่มออกมามีมาตรการในการควบคุม AI ที่จะเข้ามาฝัดแล้วก็เข้ามาหลอกรวมทั้งถึงพวกคลิปปลอมหรือการใช้ AI ในการสร้าง Fake News ด้วยนะฮะทีนี้ข่าวเนี่ยมาจากคุณหมิวโซเชียลนะแต่ว่าเรามาดู3ประเด็นสั้นๆใหญ่ๆที่เขาสรุปมาให้ว่ากฎเหล็กเรื่องการหยุดคอนเทนต์ AI หรือว่าควบคุมเนี่ยมันมีอะไรบ้างเรื่องแรกความยุติธรรมต้องมาก่อนต่อไปนี้ถ้าบริษัทไหนใช้ AI ในการคัดเลือกคนเข้าทำงานพิจารณาปล่อยสินเชื่อ
หรือให้คำแนะนำทางการแพทย์ซึ่งถือว่าเป็น high risk AI บริษัทต้องแจ้งเตือนผู้ใช้ทันทีครับว่าคุณกำลังคุยกับ AI อยู่นะและต้องรับผิดชอบความปลอดภัยแบบ 100% ข้อนี้เป็นไงก็ดีนะข้อนี้ดีไหมการบังคับให้มีการแจ้งเตือนให้คนรู้ว่าเฮ้ยอันนี้กำลังคุยกับ AI อยู่ผมก็ว่าเกาหลีใต้เปิดแล้วอะเดี๋ยวมันจะต้องมีการตามกันมาอีกเยอะแน่นอนกับการเลกูเลตตรงนี้แล้วผมคิดว่ามันมาเข้าช่วงจังหวะสำหรับผมนะถ้าไม่ทำปีนี้จะช้าเกินไปด้วยซ้ำเพราะว่ามันเริ่มเละเทะแล้วบางทีตอนนี้มันใช้ AI กันมั่วซั่วแล้วนะแต่ผมคิดว่าข้อนี้จริงๆมันควรจะมีเพิ่มเติมนิดนึงก็คือ1คือบังคับเลยว่าต้องมีการแจ้งว่าอันนี้คุณกำลังคุยกับ AI อยู่แล้วถ้าสมมุติว่าคนที่เป็นลูกค้าไม่พอใจต้องมีตัวเลือกให้เลือกว่าไปคุยกับมนุษย์ได้ผมว่ามันถึงจะครบจบลูปอย่างน้อยๆยุติธรรมต้องมาก่อนอันนี้น่าจะเห็นด้วยกับทุกคนนะอาจจะมีเติมเสริมเล็กๆน้อยๆข้อที่2ประทับตราความจริงนี่หมดปัญหารูปจริงหรือรูปปลอมเพราะกฎหมายนี้บังคับให้ทุกคอนเทนต์ที่เจนด้วย AI ต้องใส่ลายน้ำ watermark ระบุให้ชัดเจนเจ้าหน้าที่บอกเลยครับว่านี่คือประการด่านสุดท้ายที่จะป้องกัน deepfake หมายความว่าอีกหน่อยใครจะอัปโหลดข้อมูลอะไรที่เป็น AI ลงไปเนี่ยมึงต้องมีลายน้ำถ้ามึงไม่ระบุลายน้ำผิดกฎหมายอันนี้ดีไหมหรือว่ากำจัดกันเกินไปจำกัดกันเกินไปผมว่าอันเนี้ยในเชิงคอนเซปต์ดีแต่ว่าในความเป็นจริงมันจะแยกยังไงถ้าสมมุติว่า AI มันดีจนมันแยกไม่ออกแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าไหนเป็น AI สมมุติมันใช้ AI เจนแล้วไม่แปะลายน้ำมันจะมีวิธีตรวจยังไงถ้ามันเนียนมากนึกออกใช่ปะคือมันผิดแหละแต่มันตรวจไม่ได้เพราะว่าทุกวันนี้กลไกการตรวจมันก็ไม่ 100% นะที่ว่ามึงเอารูปเข้าไปใส่ให้ AI แล้วให้มันวิเคราะห์มันไม่ได้ 100% ไงใช่ปะล่ะใช่ไม่ 100%ไอ้พวกก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าแบบให้ AI ไปตรวจว่านี้มันพวกตีสิทธิ์ของนักศึกษาปริญญาเงี้ยก๊อปมาหรือเปล่าอันนั้นก็ตรวจไม่ได้นะไอ้เชี่ยจริงๆก็ไม่ 100% นะไอ้พวกนั้นน่ะที่ก่อนหน้านี้มันเคยมีแบบกระแสมานิดนึงแต่อย่างน้อยอะไรที่มันเป็นชัดเจนถ้าเกิดว่ามึงจะอัปโหลดข้อมูล AI มึงต้องมีลายน้ำผมว่ามันก็เป็น regulation ที่ดีนะเว้ยสำหรับกูในระดับหนึ่งแล้วลองทำไปดูแล้วมีปัญหาอะไรยังไงก็คือไปปรับแต่งเพิ่มเติมช่วยได้เยอะว่ะให้คนได้รู้เท่าทันถ้าเป็นแบบที่ช่องแชทบางคนบอกอันนี้อาจจะได้คืออันนี้น่าจะไม่ใช่ไล่บี้ที่คนใช้งาน AI ต้องไปไล่บี้ที่บริษัทเจ้าของ AI ว่ากำหนดเลยว่าถ้ามึงเจนอะไรออกมามึงต้องเจนลายน้ำมาทับต้องเป็นแบบนั้นแต่ว่ามันก็ลบได้ป่ะสมมุติว่ากูเจนภาพออกมาแล้วเป็นภาพ AI เป็นภาพพี่บวงแบบยืนเซ็กซี่แล้วกูก็ตัดไอ้ส่วนลายน้ำออกกูทำอย่างนี้ปุ๊บแล้วกูก็โพสต์ลงไปใน Facebook กูสมมติอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีลายน้ำที่แบบแปะไว้ตรงกลางแบบว่าตัดออกไม่ได้ถ้าตัดออกก็คือภาพมันก็ไม่เป็นภาพแล้วแบบนั้นหรือถ้ามึงไป Photoshop เอามันก็คือมึงก็ถ้าโดนจับได้ก็ผิดกฎหมายไงแล้วพอเป็น Photoshop มันก็คือฝีมือมนุษย์ไงถ้าสมมุติว่าฝีมือมนุษย์มึงไม่เนียนพอมึงก็โดนจับไงคืออย่างน้อยๆกูว่ามันก็ยังแบบโอเคมันยังดีกว่าออปชั่นอื่นข้อที่3ยักษ์ใหญ่ต้องก้มหัวอันนี้คือไปเล่นที่แพลตฟอร์มละไม่ว่าคุณจะเป็น OpenAI ChatGPT Google ถ้าคุณมีรายได้หรือยอดผู้ใช้ถึงเกณฑ์เนี่ยคุณจะนั่งบริหารงานชิวๆจากอเมริกาไม่ได้อีกแล้วคุณต้องมีตัวแทนในประเทศเพื่อรับผิดชอบทางกฎหมายทันทีหมายความว่าเกาหลีใต้เขาผลักดันให้แพลตฟอร์มที่ผลิตงาน AI ออกมาเนี่ยจะต้องมีเจ้าหน้าที่เข้ามาเพื่อประสานงานเรื่องนี้โดยตรงกับ regulation ในการใช้ซึ่งก็ถือว่าเป็น move ที่ดีไหมพี่บวงสำหรับการต่อสู้กับคอนเทนต์ AI deepfake ที่กำลังทะลักเข้ามาในทุกๆแพลตฟอร์มนะใช่มันก็ควรต้องรีบตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมาอย่างน้อยๆรีบก่อนกฎเกณฑ์มันจะดีไม่ดีครอบคลุมไม่ครอบคลุมก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะใช่ใช่ใช่แต่เราก็ยังไม่รู้นะว่ามีอะไรยังไงผมว่าพรรคการเมืองรอบตั้งเลือกหน้าเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะอยู่ครบ4 ปีหรือเปล่ารัฐบาลใหม่เนี่ยแต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครที่เป็นนักการเมืองหรือว่าอยู่ในแวดวงการเมืองเนี่ยผมบอกไว้ว่า
เราต้องเอาเรื่องนี้เข้าไปประมวลนิดนึงนะว่าเราจะต้องมีมาตรการในการรับมือกับข้อมูลคอนเทนต์ AI อะไรยังไงนะมันอาจจะต้องเป็น อืม หนึ่งในกฎหมายที่ต้องเริ่มพูดคุยกันแล้ว นี่เกาหลีใต้เขาเปิดไป อืม หนึ่งนะฮะอีกข่าวหนึ่งที่เกาหลีผมไม่รู้พี่โบเห็นหรือเปล่า อันนี้ไม่มีภาพนะ แต่เป็นข่าวตัดสินจำคุกอดีตสตรีหมายเลขหนึ่งอันนี้พี่โบเห็นไหม อดีตสตรีหมายเลข 1ก็คือภริยาของอดีตประธานาธิบดีที่เขา อ๋อ ทำการเปิดเคอร์ฟิวแบบว่าไม่มีเหตุผลแล้วตอนนี้ จำได้ ตอนนี้ประธานาธิบดีเนี่ยขังคุกไปแล้ว เออ เท่าที่ แล้วภรรยาก็ไปด้วย อาทิตย์ที่ผ่านมามันมีอีกข่าวหนึ่งก็คือภรรยาเนี่ยโดน แต่ว่าไม่ได้โดนกรณีเดียวกันนะเขาโดนคนละเรื่องกัน คือในที่เกาหลีใต้เนี่ยให้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ก็คือเป็นคู่ประธานาธิบดีและอดีตสตรีหมายเลขหนึ่งคู่แรกที่เข้าคุกพร้อมกัน ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์เออ ซึ่งตัวภรรยาหรืออดีตสตรีหมายเลขหนึ่งเนี่ยเขาโดนคดีที่เขาไปรับสินบนจากบาทหลวงลัทธิมูล อ๋อ ไอ้ลัทธินี้นี่เคยพูดถึงตอนแบบลัทธิรักสมองนะ Unification Church เออ ตัวแทนของพระผู้เป็นเจ้าแต่หน้าเกาหลี แดกหมาที่เขาโดนเนี่ยเพราะว่าอดีตสตรีหมายเลขหนึ่งเนี่ยไปรับไอ้เหี้ยสร้อยคอเพชรแล้วก็กระเป๋าชาแนลมาจากผู้ก่อตั้งหรือว่าไอ้เหี้ยท่านเมสเซียเนี่ยรับมามูลค่ารวม20 ล้านตอนนี้โดนจับเข้าคุกไปแล้วเชี่ย ไม่คือถ้าสมมุติว่าจะบอกว่าโดนข้อหาเรื่อง bribery หรือว่ารับใต้โต๊ะเงี้ยมันต้องมีทำอะไรตอบแทนปะวะคือหรือว่าแค่รับมาเฉยๆก็โดนข้อหาแบบว่ารับสวยเลยเหรอ ถ้ามึงเป็น แบบ โดนพี่บัวอย่างบ้านเรานี่ไม่เกิน 3,000 นะ ถ้าเกิดมึงเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมึงไม่สามารถรับของฝากเกิน 3,000 ได้นะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ผมจำไม่ผิด ใช่ 3,000 ไหม คือมันไม่ต้องมีเหตุผลว่าเขาจ่ายมึงให้มึงทำอะไร ห้าม ถ้า มี มึง เหตุ รับคือมึงโดนเลย ใช่ถ้ามึงรับมึงโดนเลย แต่ว่าบ้านเรารับกันเละเทะรับกันมั่วซั่วไปหมด แต่ว่ากฎหมายมันมีอยู่ว่าห้ามรับ อันนี้คืออ ม เป็นเคสที่ใหญ่มาก แล้วก็สะเทือนไปถึงองค์กรลัทธิล้างสมองอันใหญ่อันหนึ่งของโลกใบนี้ก็คือลัทธิมูล แล้วทำไมเขาไม่บอกว่ายืมมา เขาอาจจะบอกแล้วแต่ว่าพิสูจน์หลักฐานตัวเองไม่ได้ไงไม่เหมือนบ้านเรายืม พิสูจน์ยังไงวะว่ายืมมาไม่ยืมมา มันพิสูจน์ยังไงวะ ก็บ้านเราแม่งบอกว่านาฬิกาแม่งกับเท่าข้อแขนแล้วอ่ะ ก็ยืมมาหมด คือจริงๆอ่ะกูบอกให้ว่าถ้าเปิดออกมาหมดอ่ะมันก็เพราะว่ามันดูบริบทได้ไหมพี่บวกไอ้เชี่ยการที่มึงเอาของไปแล้วแบบว่ามึงไม่มีกำหนดหรือมึงไม่มีเอกสารในการคืนชัดเจนมึงก็ไม่สามารถดีเฟนต์ได้ไงมันน่าจะเป็นลักษณะนั้นปากเปล่าไม่ได้อ่ะพูดง่ายๆมึงจะบอกว่ามึงยืมแต่ว่ามึงใช้มาแบบ5 เดือนแล้วอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันแล้วมึงบอกอันไหนยืมถ้ามึงไม่สามารถมีคลิปอัดเสียงว่าเอ้ยเฮียเยซูขอยืมกระเป๋าชาแนลแบบพูมินชาแนลพูมินชาแนลไม่มีหลักฐานก็โดน แต่ว่าผมว่า เรื่องพวกนี้มันพิสูจน์ไม่ยากหรอกเคสไทยมันแค่ว่า power มันเยอะกว่าพูดง่ายๆเฮียไม่ต้องพูดเยอะใช่ไหม ก็เนี่ยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เกาหลีใต้ หลายๆคนก็รู้สึกว่า กระบวนการยุติธรรมเขานี่ดูเอาจริงเอาจังนะไอ้เชี่ยขนาดมันเป็นอดีตสตรีหมายเลขหนึ่งก็เข้ากับไอ้เหี้ยคดีง่ายๆโง่ๆแค่นี้มันก็โดนนะแต่ว่าเมืองไทยแม่งแบบดูข่าวเมืองไทยต่อไปเลยก็ได้ อันนี้ผมเอามาว้าวหน่อยนี่อาทิตย์เดียวกันมา ในระหว่างที่ฝั่งนู้นโดนยึดไปจากโดนขังเข้าคุกไปพี่บวงอาทิตย์นี้พี่บวงเห็นข่าวนี้ไหม อันนี้คืออะไรเนี่ย ผมให้พี่บวงเดาพี่บวงไม่รู้อ่ะพี่บวงดูรู้ไม่เป็นรูปเลยอันนี้ข่าวเราไทยรัฐนะขออนุญาต นั่นนึงนะ พี่บวงรู้ไม่ได้รูปภาพอะไร มันคือคนนั่งเรียงกันคนจุดธูปอ่ะ อ้าว ใช่ปะ ใช่ นี่คือพระพี่บวง พระตรงกลางคือพระแล้วข้างๆก็คือคนทั่วไปที่ใส่เสื้อเหลืองเหรอ ใส่เสื้อขาวแต่ว่าไฟมันสีเหลืองมันเลยดูเหมือนเหลือง อ๋อ ทีนี้ดูภาพต่อไป คือพระกับแบบคนที่แบบว่ามาทำแบบนั่งสมาธิเหรอ นั่งสมาธิอันนี้เดี๋ยวให้ดูภาพต่อไปเป็นไง ไอ้เชี่ย
เป็นไง หัวนมเรืองแสง อ้าวเฮ้ยพี่บวงไม่ใช่ อันนี้เป็นศาสน ไม่ใช่ ส หัวนม ถาน เรืองแสงเหรอ ศาสนสถานไอสัตว์อันนี้ข้างบน อะไรอะเนี่ย ข้างบนนี้ไอเรืออะไรเป็นเหมือนยานบินแล้วก็มีพระนั่งอยู่อะใช่ป่าววะมันยังไงเนี่ วัด ย ธรรมกายเหรอ ภาพต่อไป เป็นไง เออ อลังการงานสร้างไหมพี่บวง อันนี้คืออะไรโบสถ์เหรอ รูปวัดรูปโบสถ์ไงภาพต่อไป อืม เป็นไง ไอเชี่ยลาสเวกัสปะเนี่ย UFO ไอสัตว์เอเลี่ยนลง ไอเชี่ยนี่มันแม่งยิ่งกว่าลาสเวกัสอีกอะ โคตรอลังการงานสร้างนะ เชี่ย ดูภาพต่อไป เป็นไง โอ้โห เชื่อปล่อยพลัง เดี๋ยวนะอันนี้มันใช้เอฟเฟกต์ของกล้องเปล่าวะเนี่ยหรือว่ามันรูปจริง ๆ มันมาแบบนี้เลย มันใช้เอฟเฟกต์ของกล้อง เอฟเฟกต์กล้องแล้วล่ะ มันเป็นเอฟเฟกต์กล้องแต่ว่ามันเป็นเอฟเฟกต์กล้องที่เหมือนกับว่าจับภาพใช้เวลานานไงเพราะว่าแสงมันจะคือ อันนี้มันคือ แบบ exposure นาน อันนี้มันคือโดรนไงเป็นเหมือนมหกรรมโดรนดูภาพต่อไป เป็นไง ไอเชี่ยวัดนี้มันเป็นอะไรกับหัวนมมากเปล่าวะ มันไม่ใช่หัวนมพี่บัวมันเป็นศาสนสถาน ใครมันดูมันก็ดูเป็นรูปหัวนม ใช่เลยพี่บวง ไอ้เหี้ยมึงโอ้พี่บิ๊กหัวนมพี่บิ๊กมันไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้เหรอ ก็ไม่เต่งขนาดนี้ของผมมันเล็กหน่อยอ่ะแต่ว่าถ้า โอ้โห ภาพสุดท้ายเนี่ยชัดเจนเลยพี่บวง เป็นไง เดี๋ยวนะ อันนี้ภาพนี้ตัดต่อไปเนี่ย เฮ้ย คือมึงแบบว่า เอาเพจมาไอ้นี่มั่วๆไปเนี่ย กูไม่รู้นะว่านี่ภาพตัดต่อหรือเปล่าแต่กูเอามาจากไทยรัฐไทยรัฐเป็นคนโพสต์กูบอกเลย อ๋อหรือว่าอันนี้มันคือลายมือเขาวะเวลาเขาเขียนเขาว่าชิตังเมโป้งรวยเนี่ยคือลายมือเขาเป็นแบบนี้เหรอ อาจจะเป็นอย่างนี้นะพี่บวงสำหรับใครที่ไม่ทราบนะฮะ เดือนมกราที่ผ่านมาวัดธรรมกายมีจัดงาน ไม่รู้ว่างานเขาเรียกว่าอะไรมันคือเหมือนงานแซยิดอะพี่บวงเป็นงานแบบแปลอักษรเขาใช้โดรน500 ลำเนี่ย ในการบินขึ้นไปสร้างปรากฏการณ์อลังการงานสร้างอย่างนี้นะแล้วก็มีชาวพุทธเนี่ย ร่วมงานมากกว่า 30,000 ชีวิต อันนี้ยังไม่นับชีวิตพระอีกนะพระอีกหลายพัน โอ้โห แล้วก็เหตุผลที่เขาแจ้งที่เอาโดรนมาบินเนี่ยเพราะเขาบอกว่าเขาเอาโดรนมาบินเนี่ยลดมลพิษนะแทนการจุดพลุเมื่อก่อนนี่เขาจุดพลุเพื่อเป็นการถวายพุทธบูชาตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็นโดรน500 ตัวบินเนี่ยคือไม่มีมลพิษมันก็ดูแบบเป็นไงรักโลกเป็นสายกรีน เป็นไงพี่บวงคิดยังไงกับหัวนมวันนี้ ก็โหยเป็นหัวนมที่ค่อนข้างอลังการนะ เฮ้ยเอาแบบซีเรียสจริงจังดิ เอามันก็อลังการจริงนะพูดตรงตามตรงอ่ะงานมันดูแบบยิ่งใหญ่อลังการมากเลยอะ แล้วความเหมาะสมของความเป็นศาสนากับอะไรแบบนี้มันอยู่ด้วยกันได้หรือไม่คำถาม เพราะว่าเราเคยติชมอาจารย์เบียร์ไป ตอนนั้นที่เราคุยกันเรื่องของรับเงินบุญเอาไปสร้างทองบนยอดเจดีย์ยอดศาลาทั้งอย่าง แล้วเราคุยกันบนประเด็นที่ว่าเราคิดว่ามันไม่เหมาะสมเพราะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหลักธรรมะที่จะสอนเลยถ้าเกิดว่าเราจะเอาให้เป็นแฟร์เนี่ยเราก็ต้องใช้เลนส์อันเดียวกันในการมองปรากฏการณ์ชี้ตังเมโป้งรวยนี่ด้วยนะพี่บวงพี่บวงมองไงฮะเหตุการณ์นี้ ก็เรียกว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะคนมันงมงาย มันก็ไม่ได้ว่าคิดอะไรอยู่แล้วอ่ะมันก็ใช้ศาสนาบังหน้าแหละ เชื่อเราพูดตรงๆงั้นได้เลยเหรอพี่บวง ถ้าจะพูดตามตรงก็คือที่กูพูดมันก็คงไม่ถูกนะเท่าไหร่เขาไม่ได้ฉลาดขนาดจะใช้ศาสนาบังหน้า เชื่อนี่มีคนเป็นลูกศิษย์ธรรมกายดูอยู่นะถ้าเกิดว่ามีคนเป็นลูกศิษย์ธรรมกายเขาดูให้พี่บวงลบหลู่นะหัวนมผมนะ ไม่ได้ลบหลู่อะไรก็เขาเป็นลูกศิษย์ธรรมกายดูยังไง มันก็ไม่ได้อะไรนี่เขาไม่ได้คิดจะใช้ศาสนาบังหน้าหรอกแต่เขาแค่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าศาสนาเขาแม่งคืออะไร หรือสิ่งที่เขานับถือแม่งคืออะไร เชี่ยมาละคอมเมนต์มาละใต้ไลฟ์อธิบายยาวเลย ดูถูกนะไม่เคยฝึกนะไม่เคยไปไม่รู้หรอกไล่กูไปบวชเดิมไปบวชไม่เคยบวชแล้วไปวัดนี้ยังพี่บวงสมาธิมึงไม่เคยบวชวัดนี้พี่บวงมึงพูดไม่ได้หรอก
เออ แต่สำหรับผมนะ ผมพูดตรงๆ เห็นข่าวนี้แล้วมันทำให้ผมนึกถึงอีกข่าวหนึ่งที่เป็นข่าวในวงการไฮโซ คือในวงการไฮโซ อืม บ้านเราเนี่ย มันจะมีกลุ่มธรรมะธรรมโมอยู่ไอ้เหี้ยกลุ่มธรรมะธรรมโมวงการไฮโซเนี่ยสำหรับผมแม่งคล้ายๆกันเลย อยากจะย้ำเตือนพ่อแม่พี่น้องที่ได้มีโอกาสรับฟังนะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีโชคที่ดีที่ไปเกิดในครอบครัวไฮโซอะไรเงี้ยมีฐานะอะไรเยอะแยะแล้วเนี่ย แล้วมึงยังเอาตัวเองไปเกือกกลั้วกับวงการไฮโซที่วิ่งแดกหาบุญอะไรเงี้ย คือพูดตรงว่ากูเสียดายโชคดีของมึงอะที่มึงได้เกิดมาอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามึงเข้าไปพัวพันอยู่กับอะไรที่มันดูไร้ประโยชน์ แล้วก็ไม่ได้ส่งเสริมให้มันเกิดปัญญาและสมาธิที่แท้จริงสำหรับกูเนี่ยมันดูเป็นเฮียอะไรเป็นมหากรรมลาสเวกัสที่ มึงควรจะตั้งคำถามกับตัวเองสักนิดนึง เวลามึงเห็นอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าแบบมึงมีความศรัทธามึงตั้งคำถามตัวเองนิดนึงว่า มันมีความจำเป็นเฮียอะไรที่จะต้องจัดกันขนาดนี้ แล้วก็ไอ้เฮียคอนเซปต์ทำบุญมากขึ้นสวรรค์ขั้นสูงอ่ะยิ่งทำมากยิ่งได้มากอะไรเงี้ยเช็ดแม่ทุกวันเนี้ยกูยังมีโอกาสได้คุยกับลูกศิษย์ธรรมกายอยู่อะเรื่องประเด็นเนี้ยเช็ดมาคุยกับพวกมึงเหนื่อยมากเลยไอ้เฮียคุยจนแบบว่า3 ชั่วโมงไปแล้วอะพอกูถามกลับไปตอนต้นแม่งตอบเหมือนเดิมอีกแม่งก็เลยแบบโอ้ยเฮียมันเสียเวลาไงแบบโร อืม นะอ่ะพี่วงจะพูดอะไรไหมน่าจะพูด ไม่รู้อ่ะพระพุทธเจ้าเขาแบบพยายามสอนให้หลุดพ้นนะ อืม แต่ว่าพี่ๆเขาอยากขึ้นสวรรค์เฉยๆอะ มึงอยาก คื ขึ้ อน ส เขา วรร อาจ ค์อ จะ ย่าง ม เดี อ ยว งว่าแบบเขาอาจจะมองว่าแบบไอ้เชื่อหลุดพ้นมันยากไป แบบนี้ได้ไหมพี่บิ๊กโลจิกแบบเนี้ยหลุดพ้นมันยากไป คือถ้าหลุดพ้นไม่ได้ก็อย่างน้อยก็ขึ้นสวรรค์หน่อยก็ดีกว่าไปลงนรกแบบนี้ไหม โลจิกที่กูถามนะ แล้วเป็นคนใกล้ตัวที่เรียนมากับพวกเราด้วยพี่บวงกูไม่อยากจะพูดชื่อ แต่ว่าตอนเนี้ย เออ กูตัดสัมพันธ์ไปแล้ว ดูเป็นคนมีการศึกษาเรียนไฟแนนซ์มากับมึงเนี่ยไอ้เหี้ยการศึกษาดีเลย เกรดไม่ได้น้อยๆเลย กูถามประเด็นนี้คำตอบก็คือว่าอ้าวเหี้ยก็กูมีตังค์อะแต่กูไม่รู้ว่ามันได้จริงป่ะไม่รู้อะแต่กูจ่ายไปก่อน อย่างน้อยกูจ่ายเผื่อมีถ้ามีกูได้ แต่กูไม่กูเผื่อได้ แล้วกูก็เลยถามว่าอ้าวไอ้เชี่ยการหลุดพ้นจากความทุกข์อะมันไม่ได้เริ่มจากความคิดมึงเหรอมันเริ่มจากการเผื่อได้เผื่อจ่ายเหรอวะมันก็บอกว่าอ้าวก็กูจะเผื่อได้มันทำไมอะมันเป็นความสบายใจของกูแฟร์ไหมอย่างงี้ ก็แฟร์นะ คำตอบเขาก็แฟร์ไงมันก็คือเราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ได้แค่แนะนำ ก็เงินเขา เงินเขาเพียงแต่ว่า เออ มันจะไปเหมือนกับประเด็นที่พี่บุ๋มเคยบอกก่อนหน้านี้ว่า ไอ้เชี่ย ไม่แต่ถ้าเป็นกูจะบอกว่า งั้นมึงก็โอนเข้ามาให้บัญชีกูไหมอ่ะ เอาดูโอนเข้าไปบัญชี กู มึ มี ง ความสุขนะ ไม่ได้บุญนะไม่ได้แต้มบุญ รู้ได้ ตุดุกอะ ไง ตุดุก มึงรู้ได้ไงไม่ได้แต้มบุญ มึงไม่เผื่อไว้ก่อนนะ ไม่เรื่องราวมันไม่มี เผื่อ อะ มึงเผื่อดิมึงเผื่อก่อนโอนเข้ามาเนี่ย มันจะบอกว่า 748267131กสิกรชัยธวัฒน์พิเชษฐ์สิริพรมึงเผื่อก่อน โอ้โหเหี้ย แบบนี้ ตัวเลข ได้ไหม ชัดเจนเลยนะคือ มันก็ทำตามเรื่องเล่าว่าเอาไอ้เชี่ยมันก็ต้องเป็นวัดนี้ต้องเป็นพระนี้มันถึงจะได้บุญ คือมึงก็ต้องกระจายความเสี่ยง มึงเป็นเด็กไฟแนนซ์ มึงไปเผื่อตรงนั้น แต่ถ้าตรงมันไม่ได้ทำไง มึงก็กระจายความเสี่ยงไงมึงเผื่อกูด้วย ทำบุญอีกหลาย ไม่ ที่ ถูก นะ เหรอก็มึงไม่รู้แน่ชัดอ่ะ มันก็ต้ แล้ อ ว ง มึงรู้ได้ไงว่ามึงมั่นใจได้ไงว่าของกูไม่ได้บุญมึงไม่รู้มึงก็เผื่อก่อนสัก20,000แบบนี้ ก็เป็นไปได้นะ ทำไม คือเรื่องเนี้ยมันจะไปสะท้อนกับเรื่องเดิมตอนที่เราคุยกันเรื่องสีกากอล์ฟกับมหกรรมเละเทะของการทำบุญในวัดไทยว่าแบบมึงคิดสเต็ปแค่สเต็ปนี้ไม่ได้ แต่มึงต้องดูด้วยว่าอุตสาหกรรมหรือสังคมที่มึงเข้าไปสนับสนุนโดยเฉพาะที่มึงเป็นคนลูกคนมีตังค์มึงควรจะมีความคิดขึ้นมาด้วยว่าแบบมึงเอาเงินไปซื้อแบบเนี้ยแล้วข้างหลังมันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันส่งผลต่ออะไรเป็นลูกต่อเนื่องบ้าง อันนี้ที่มึงควรจะคำนวณและคำนึงถึงไม่ใช่ว่าวันๆน่ะมึงคิดแต่ว่ากูไม่อยากลงนรกกูอยากขึ้นสวรรค์ทั้งเดียวคือแบบเฮียมึงต้องหัดขยายวิชั่นมึงอะเพื่อนโบรมึงเข้าใจคำนี้ไม่ได้ดอยใส่หมักไม่รู้จะอธิบายยังไงละยัดป้ายปวดฉี่ ไม่แต่บางทีคือถ้ามองในมุมนึงที่ว่าเขาเกิดมาในครอบครัวที่แบบมีเงินมีทองอยู่แล้วแล้ววิถีชีวิตของเขาที่ทำมามันไม่ได้ทำให้เขาเดือดร้อนอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะไม่คิดจะเปลี่ยนวิถีชีวิตอะ ใช่ ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมากมาย ก็ถูก
แต่ว่า อื ถ้าอย่าง ม ที่เรามีโอกาสได้มานั่งคุย แล้วเผื่อว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ คุณไม่คิดเหี้ยอะไรกับชีวิตเนี่ย ผมอยากให้คุณคิดสักนิดหนึ่งเพราะว่าคุณนั่งอยู่ในโพซิชันที่คุณมีศักยภาพในการคิด แล้วเราก็อยู่ในสังคมที่ต้องการคนมีศักยภาพมากขึ้น เพื่อผลักดันสังคมไปข้างหน้านะ ถ้าเกิ อื ด ม ว่า สิ่งที่ผมพูดกันเนี่ย มันจะไม่ได้เข้าไปในซิลิบัมมึงก็ไม่เป็นไร ก็มึงก็ทำต่อของมึงไป แต่ว่าถ้าอย่างน้อยอะ มันได้ช่วยคน 2 คนมันคิดได้อะ แค่นี้ผมก็กระเจียว อื ตั้งแล้วพี่ ม บวง โอ้โฮ โดนคุกคามทางเพศแล้ว คุกคามทางเพศเรื่องอะไร? ผมกระเจียวตั้ง กระเจียวตั้งอะโดนคุกคามทางเพศแล้ว มีสิทธิ์อะไรกระเจียวตั้ง? กระเจียวผม ผมไม่ได้คุกคามใคร ผมหมายถึงกระเจียวผม อ้าว แต่ตอนที่กระเจียวคุณตั้งคุณไปนึกถึงใครอะ? ก็ มัน ผ กระ ม เจียวคุณ แต่คุณนึกถึงคนอื่นหรือเปล่า? อ้าว นึกไม่เป็นไรพี่บวง ผมไม่ได้คุยกับเขา โธ่ พี่บ ใช่เหร ว อ? ง คุกคามใช้มั่วซั่วไม่ได้นะ เดี๋ยวผมไปฉี่แป๊บหนึ่งนะพี่บวง อ๋อ พี่บวงคุยกับช่องแชตไปก่อน ผม โอ ปวด เค ฉี่ ผมทำบุญให้พี่บวง พี่บวงทำบุญกลับมาให้ผมเท่ากับ loop อินฟินิตีบุญ เฮ้ย ไอ้เชี่ย Holy shit ผมไม่เคยนึกถึงเรื่องนี้มาก่อน ไอ้เชี่ย What the fuck แบบนี้นี่คือ แบบนี้นี่คือขึ้นสวรรค์กันได้แบบชั้นแบบดาวดึงส์เลยเปล่าเนี่ย ชั้น 99 เลยเปล่าเนี่ย โดยที่ไม่ต้องใช้ต้นทุน พี่บิ๊ก What? เบอร์บัญชีพี่บิ๊กเบอร์อะไร? ไม่รู้ เหี้ย กูจำไม่ได้ กูไม่ได้ท่องแบบมึง สมมุติว่าผมโอนเงินไปให้พี่บิ๊ก ผมได้บุญไหม? ถ้าตามคอนเซปต์ คอนเซ ผ ป ม ต์ บริ ใคร จาคให้พี่บิ๊ก คอนเซปต์ใครล่ะไอ้เหี้ย คอนเซปต์ ตามคอนเซปต์ของแบบว่าวัดธรรมกายอะ ผมไม่รู้ ผมไม่ได้เป็นลูกศิษย์ธรรมกาย ผมพูดไม่ได้นะว่าถ้าโอน เรา ให้ เผื่อ ผม ไหม? เราลองเผื่อไหม? เผื่อ ผ อะ ม ไร? โอนให้พี่บิ๊ก 1,000 ใช่ไหม? อา แล้วพี่บิ๊กก็โอนกลับมาให้ผม 1,000 แล้วผมก็โอนไปให้พี่บิ๊ก 1,000 พี่บิ๊กก็โอนกลับมาให้ผม 1,000 เรื่อย ๆ ไอ้เชี่ย นี่คือปั๊ม เป็น บุญ การลงทุนแบบไม่ต้องใช้ต้นทุน แล้วก็เผื่อด้วย อ้าว ผมมีง่ายกว่านี้นะพี่บวง ถ้าเกิดว่าพี่บวงจะเล่นเกมนี้ ผมมีง่ายกว่านี้ ทำยังไง? พี่บวงเอากะละมังชั้น 2 พี่บวงที่บวงซักผ้า กะละมังซักผ้ามา แล้วพี่บวงไปจับกบมาตัวหนึ่ง แล้วก็เติมน้ำให้เต็มกะละมัง มึงเอาได้กบมาอยู่ในมือมึงแล้ว อันนี้คือ สัตว์เนี่ยเรียกว่าโดนกักขังหน่วงเหนี่ยว แล้วมึงก็โยนใส่กะละมังไป อ้าว กบเป็นอิสระ ไม่ แต่ว่าอันนั้นน่ะตอนมึงจับกบมา มึงทำบาปแล้วเปล่า? มึงกักขังหน่วงเหนี่ยวกบ อันนั้นมันแบบมึงจับแล้วมึงปล่อย มึงทำบาปแล้วมึงก็ได้บุญ แล้วมึงก็จับแล้วก็ปล่อย แล้วมึงก็ทำบาปแล้วก็ได้บุญ คืออันนั้นน่ะ อ๋อ คอนเซปต์คือบาปกับบุญมันไม่หักล้างกันใช่เปล่า? อ๋อ คือมึงตายไปปุ๊บ มึงตกนรกก่อน อ๋อ มึงโดน คือ ได้ มึง ส จั อบ งอย่าก ง บ สมมุติมึงจับกบล้านรอบเนี่ย มึงตกนรกก่อนเลยล้านปี อา แต่ว่ามึงปล่อยกบล้านรอบ มึงก็ขึ้นสวรรค์ล้านปีหลังจากที่มึงหลุดจากนรกแล้ว จริง แต่ อัน ถ้า นี้ ส จ ม ริง มุติว่าผมกับพี่บิ๊กโอน loop กันเนี่ย ไม่ ก็ มี คือไม่ต้อง ไม่มีค่าบาป ไม่มีแบบว่า ไม่มีค่าบาป ไม่มีค่า มีแต่ค่าบุญ โอนกัน loop แบบปึ๊บ ๆ ๆ ๆ ทีละแสน ทีละแสนก็ได้ ตื่นมาตอนเช้าไม่ทำเหี้ยอะไร ไม่แปรงฟัน โอนเงิน กด โอนแบบว่าปั๊มค่า โอ บุ น ญ แม่งจนระบบแม่งแบบทำไม่ทันน่ะ เฮ้ย เชี่ย พี่บวงแม่ง Genius ว่ะ ไอ้เชี่ย ช่องแชตแนะนำมาตะกี้ ไอ้เชี่ย น่าจะเอาไปคุยกับทาง ไปเสนอพวกแบบว่าศาสนา พวกองค์กรศาสนานะ โหดนะ เชี่ย นี่ก็คือแบบไม่ต้องกดโอน แล้วกูตั้งระบบออโตเลย พวกนี้โอนรัว ๆ วัน ๆ ไม่ทำเหี้ยอะไร มีแต่ สมมุติว่าตั้ง transaction ออโตอะ ออโตไว้เลยแบบ เช็ดแม่บุญเป็นล้าน ทำแม่ง 50 บัญชีออโต บัญชีละแบบ 100 บาท เชี่ย โห โอ ด นกันมา ถ้าเกิดว่าหลักการของเขามันจริง เทคนิคนี้มันต้องเวิร์กพี่บวง ถูกปะล่ะ? หรือว่าเขาจะมีข้อโต้แย้งได้ ข้อโต้แย้งคือ การให้ทานเนี่ยมันจะต้องเพื่อช่วยเหลือใครสักคนหนึ่ง แต่อันนี้ถือว่าช่วยเหลือไหม? ไอ้เชี่ย กูเปิดมือถือขึ้นมาเห็นเงินเข้ามา กูแบบดีใจนะ อ้าว เกิด เฮ้ย มีเงินเข้า ทำให้คนหนึ่งมีความสุขแล้ว ก็ถือว่าได้แต้มบุญแล้ว
ว่าแต่ฟั ติ้ ง งกสิกรติ้ง 3,000 เชี่ย เงินเข้า เช็ดแม่ไม่ต้องไปละไม่ต้องไปดูงานโดรนบิน500ตัวแล้วโอนสลับกันไปสลับกันมาก็บุญแตกขึ้นไปอยู่สวรรค์ชั้น844อืม เชี่ยไอ้มาไอ้สัตว์ขออนุญาตไปเรื่องต่อไปนะฮะ อันนี้ไม่อัปเดตไม่ได้นะพี่บวง ผมว่าพี่บวงไม่น่าจะเห็นข่าว มีเรื่องอะไรครับ ข่าวของผู้ชายคนนี้ ที่เราเคยพูดไว้1ไลฟ์ขึ้นมาปั้งเป็นไง เอ้ย พี่ยีเหรอ พี่คานเยเวสต์ พี่บวงไม่เห็นข่าวนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่พูดไม่ได้นะ ข่าวอะไรอีกเนี่ย คานเย ป่ว เวย เป็ ส น ต์ ไบโพล่าโอ้โห ป่วยเป็นไบโพล่าสาเหตุทั้งหมดของพฤติกรรมเพี้ยนหลายปีที่ผ่านมาจากเพจ Very Radio ขอบคุณมากนะ ขออนุญาตเอาภาพมา ถ้าใครไม่รู้บริบทเนี่ย ผมกับพี่บวงเคยจัดไลฟ์อันหนึ่งที่ชื่อว่า Ye is gone ตอนนั้นผมจำได้ผมไปจัดที่ห้องพี่บวงนี่แหละ แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่เยอุ้ยขอบคุณขออนุญาตขอบคุณหน่อยนะ ขอบคุณโด ถ้าเราทำมูลนิธิ2ที่แล้วโอนเงินกันไปมาเรื่อยๆ โดยมีสมาชิกสักที่ละ500,000เราจะสร้างบุญหมู่ได้ไหมครับ ได้นะคล้ายๆเซ็กหมู่อะ อืม เชี่ยขอบคุณมากนะฮะสำหรับเงินโดอ่ะคือตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่คานเยเนี่ยมันบ้าจัดเลยพี่บวงถ้าเกิดว่าให้ผมย้อนสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ติดตาม เยแม่งออกมาโพสต์โซเชียลมีเดียแบบทุก2 นาทีอะแม่งด่ากาดไปหมดแม่งแบบว่ากูรักฮิตเลอร์คนยิวมึงกากมึงเป็นเศษสวะเดนมนุษย์ แล้วก็คนดำก็เป็นพวกที่แบบว่าเป็นพวกทาสเป็นพวกคนจน แล้วก็บอกว่าอะไรนะ White Life Matter คือมันทำให้คนหลายคนน่ะตอนนั้นน่ะเดือดเนื้อร้อนใจแล้วก็ปวดหัวเป็นจำนวนมาก แล้วก็เรียกว่าห้ามหันกับทุกคนแบบบ้าคลั่งจนเราต้องเอามาคุยว่า อันนี้มันเป็น strategy marketing หรือว่าไอ้เหี้ยเยมันป่วย ซึ่งเราก็ไม่รู้ไงใช่ไหมล่ะเราก็คุยกันไป ผมจำได้ว่าตอนนั้นนะผมบอกว่า ผมว่าทรงประมาณเนี้ยมันน่าจะเป็นแบบทั้ง2 อันได้นะ มันน่าจะมาคู่กันเลยคือ เยมันน่าจะไม่ปกติแล้วไอ้เหี้ยดูทรงอะแต่จะบอกว่ามันเป็นเทคนิคการมาร์เก็ตติ้งในสังคมดราม่าในสังคมที่คนเรามันมีฝักมีฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยทางการเมืองทางความคิดทางค่านิยม มันก็มีความเป็นไปได้ แต่ล่าสุดอาทิตย์นี้เนี่ยมันมีข่าวออกมาไอ้ข่าวนี้แหละคือเยเนี่ยมันไปซื้อโฆษณาในหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal เลยนะเอาตังค์ซื้อแบบหน้าหนึ่งเลยแล้วลงบทความชื่อบทความว่า To those I have hurt แต่เป็นภาษาไทยก็คือแด่ผู้คนที่ฉันได้ทำร้ายไปแล้วก็เล่าว่าไอ้เชี่ยทุกคนขออนุญาตให้ผมได้ชี้แจงนะผมประสบอุบัติเหตุเมื่อ25 ปีก่อนแล้วได้รับเขาเรียกว่าอะไรการบาดเจ็บที่สมองส่วนหน้าได้รับบาดเจ็บแล้วแพทย์วินิจฉัยว่าผมเป็นไบโพล่าประเภทที่1จากเหตุการณ์อุบัติเหตุนั้นจากเหตุการณ์อุบัติเหตุ25 ปีก่อนแล้วมันก็แบบว่ารุนแรงแล้วก็เริ่มแย่ขึ้นเรื่อยๆจนเมื่อต้นมกราปีที่แล้วก็คือตอนที่เราคุยเรื่อง Ye is gone นั่นแหละเริ่มแบบติดแตกเยบอกว่าตอนนั้นน่ะคือมันป่วยหนักมากนะคือคุณเห็นผมเกี่ยวกาดในโซเชียลมีเดียแบบเนี้ยแต่ว่าหลังจากที่เขาไม่ได้เล่นเนี่ยคุณไม่เห็นว่าเขาทุกข์ทรมานกับโรคป่วยทางจิตตรงนี้มากนะแล้วก็ยอมรับว่าอาการเนี้ยมันสุดลงจนผมไม่สามารถใช้งานร่างกายผมได้อย่างปกติผมโดนถอดงานผมโดนแบนจากทุกกลุ่มสาขาอาชีพเพราะว่ามึงบ้ามากมึงพิมพ์เสื้อแล้วก็แบบว่ามีโลโก้สวัสดิกะอะไรเงี้ยตอนนั้นนะถ้ามึงจำได้นะแล้วตอนนี้เนี่ยได้รับการรักษาแล้วก็เลยออกมาซื้อหน้าข่าวเพื่อทำการขอโทษที่ทำร้ายคนไปเยอะแล้วมายืนยันว่าสิ่งที่เขาออกมาตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ข้ออ้างว่าจะไม่ได้เห็นความผิดที่ตัวเองทำนะแต่แค่จะมาอธิบายให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาแล้วเขากำลังเผชิญภาวะที่เรียกว่าแมนเนียรุนแรงมากตอนนี้เขาได้เข้าสู่กระบวนการรักษามาสักพักแล้วก็ได้สติแล้วบทความของเยที่ชื่อว่า To those I have hurt เนี่ยเขาก็ทิ้งท้ายไปว่าผมไม่ได้มาขอความสงสารหรือการยกเว้นความผิด
ผมเพียงมาขอความอดทนแล้วก็ความเข้าใจว่าตอนเนี้ยเขากำลังพยายามเอาตัวเองกลับมาอยู่จุดเดิม ในฐานะของอาร์ติสที่หลายคนนะถ้าเกิดใครเคยฟังก็จะรู้ว่าเยมันก็เป็นหนึ่งในตำนานแรปเปอร์ที่มันเป็นก๊อดมากมันแบบมันแทเลนต์มากมันมีความมันเป็นพรสวรรค์นะแต่ว่า อืม หลังๆมาก็ อืม เละเทะมากจนหลายๆ บริษัทก็แคนเซิลงานโฆษณาไปอะไรเงี้ยนะคำถามจากทางบ้าน อธิบายแบบนี้ด้วยเหตุผลของการป่วยเนี่ย ข้ออ้างแบบนี้ สังคมรับได้ไหมกับความเสียหายหรือความบ้าบิ่นของเขาที่ผ่านมา หรือไม่เพียงพออ้างป่วยไม่ได้ พี่บวงมองประเด็นนี้ยังไงกับคนที่เขาเป็นแฟนยี หรือว่าติดตามเยอยู่ แล้วอาจจะมีความผิดหวังหรือมีความช่างเนื้อช่างใจ พฤติกรรมแบบนี้เรามองเป็นคนรอบตัวหรือว่าเป็นตัวเราหรือว่าเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เปรียบเทียบว่าถ้าครั้งหนึ่งมึงเคยขึ้นไปปากหมาขั้นหนักแบบสเกลระดับโลกแล้วอะคำอธิบายวันนี้มันพอช่วยได้ไหม คือผมว่าคำพูดเขามันก็แฟร์นะ ไอ้บทความเขาอะเขาก็เน้นย้ำว่าเขาไม่ได้มาขอโทษ เขาไม่ได้มาขอความเห็นใจ เขาไม่ได้จะมาให้คนละเว้นโทษ อืม เขาแค่จะมาอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้น อืม ผมว่าอย่างน้อยๆมันก็แฟร์ แต่คือมันก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นการปั่นอีกอย่างหนึ่งของเขาหรือเปล่า อ๋อคือแบบว่า ผมคิดว่า เดี๋ยว ไม่สลับอีกเหรอไอ้เจ็ตเม็ด เออ มันจะปั่นอีกหรือเปล่า ผมก็เลยมองกลางๆก็คือ เอาผมก็ไม่ได้เป็นเฮเตอร์ แต่ผมก็ไม่ได้เป็นบิลีเวอร์อ่ะผมก็ว่าเราก็แค่ดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไง อืม เขาก็แค่มาอธิบายว่าโอเค สถานการณ์ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไง แล้วตอนนี้ผมก็พยายามรักษาตัวเอง แล้วหลังจากนี้ผมจะพยายามกลับมาอยู่ในจุดเดิม เราก็แค่ดูกันต่อไปปะ ใช่ ผมมอง ไม่ได้จะไปแบบด่าหรือบอกว่าแบบเฮ้ยไม่เชื่อหรือแบบเฮ้ยพี่เยกลับมาแล้วไอ้เชี่ยอะไรแบบนี้มันก็แค่รอดูติดตามกันต่อไป คือ สำหรับผมนะ ผมมองเหมือนพี่บวง มันเป็นหนึ่งใน marketing tool ที่มันทำให้คุณได้รับแสงมาก แต่มันก็ไม่ใช่ทางที่ผมจะแนะนำให้คนมันเอาไปใช้ เพราะว่ามันจะเป็นสังคมที่มันท็อกซิกแล้วมันแย่ไงที่มึงแบบว่า มึงหาโอกาสเรียกกระแสเรตติ้งความสนใจจากผู้คนโดยการที่มึงสร้างความเกลียดชังหรือมึงสร้างความแตกแยกในสังคมอ่ะผมก็ไม่แนะนำทางนี้ แต่ว่าถ้าพี่เยออกมาพูดเลเวลนี้ ความรู้สึกของผมก็คือ มึงอย่ามีตลบหลังกูอีกหนึ่งดอกละกัน ก็คือ เอาให้มันแบบว่ามึงกลับเข้ามาในแทร็กจริงๆอ่ะอันนี้ผมไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าความเสียหายของเขา มันเป็นความเสียหายทางสื่อเนาะแต่มันก็แค่กระทบจิตใจ ไม่ได้แบบว่าทำให้ใครรุนแรงส่วนใหญ่สิ่งที่เสียก็คือเป็นตัวเขาที่เขาเสียงานเสียการเสียพันธมิตรไป ผมเข้าใจได้เต็มที่แล้วผมก็ไม่ได้เป็นเฮเตอร์ของคานเยเวสแต่ว่าถ้ามันเป็นแค่มุกตลกแล้ววันรุ่งขึ้นมึงร้อนงานใหม่อะไรออกมาอย่างเงี้ยที่เป็นอะไรแปลกๆอันนี้มันจะทำลายความศรัทธาที่เรามีต่อตัวศิลปินสำหรับกู ใช่ มันก็เป็นอารมณ์เด็กเลี้ยงแก่แหละ ก็คือแบบครั้งแรกก็คือแบบฟูมีวันเชฟออนมีไงมันนอกนั้นมันก็ไม่ได้แล้วใช่คือแล้วอีกอย่างหนึ่งผมว่าเรื่องที่เขาพูดอ่ะมันก็ดูจะเป็นเรื่องทางการแพทย์ที่มันสามารถแบบเอาหลักฐานที่มันเป็นลายลักษณ์อักษรมาพิสูจน์กันได้นะว่าถ้าแบบเคยประสบอุบัติเหตุไปรักษาที่ไหนพวกนี้มันน่าจะมีประวัติหมดปะใช่แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นไบโพล่าก็น่าจะมีแบบประวัติหมด ถ้าแบบอยากจะขุดจริงๆอะผมว่าไอ้พวกปาปารัสซี่ต่างประเทศแม่งขุดกันหมดได้อยู่แล้วอะก็ป่วยมึงอาการมึงหนักจริงมันเละเทะจริงมันทำให้มึงหลงผิดหลงถูกคิดว่าตัวเองถูกคิดว่าโลกใบนี้ผิดมันมีอธิบายในบทความนะว่าแบบตอนนั้นนะคือแบบความมั่นใจความบ้าคลั่งของผมเนี่ยมันเข้ามาแล้วผมไม่สามารถหยุดยั้งมันได้แต่ว่ามันเป็นบทความยาวก็ชัดเจนไหมว่าพี่เยกูป่วยนะฮะพี่เยกูป่วยทางจิตก็จบไปสำหรับข่าวพี่เยมันมีอีกอันนึงมีคนเขาส่งมาให้ผมอันนี้ไม่เกี่ยวกับข่าวพี่เยแล้วนะแต่ว่ามีความต่อเนื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องของpersonal branding คือมีคนทางบ้านส่งคลิปของชายนิรนามท่านหนึ่งมาพี่บวงชายนิรนามท่านนี้ชื่อว่าคุณดีนแซนทิลแลนด์ไม่มีใครเคยรู้จักหรอกคุณพูดชื่อไปก็มีประโยชน์คุณดีนแซนทิลแลนด์เนี่ยเป็นคนโนเนมมากเขาทำช่อง TikTok
แล้วเขาอธิบายเกี่ยวกับการทำ personal brand ได้ค่อนข้างดี ซึ่งเชื่อมโยงกับกรณีของเยเล็กน้อย ก็คือ เขาเปรียบเทียบว่าการพรีเซนต์หรือสร้างตัวตนในโลกอินเทอร์เน็ตหรือในสังคมสาธารณะเนี่ย มันเหมือนกับการชักว่าวเหมือนไหมผมเปรียบเทียบอย่างนี้ได้ไหม ต้องอธิบายเพิ่มเติม อ่ะ ยังไม่ผมยังไม่เชื่อมโยง คุณดีนเขาบอกว่า ให้เรานึกสถานการณ์แบบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังนั่งชักว่าวอยู่เนี่ย แล้วมีคนเปิดประตูมาจับคุณได้เนี่ย แล้วคุณหยุด แล้วคุณมอง ถ้าคุณหยุดอ่ะ คนที่อายอ่ะคือคุณ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณกำลังชักว่าวอยู่ แล้วมีคนมาจับได้เนี่ย แล้วคุณไม่หยุดอ่ะคุณไปต่อ คนที่อายอ่ะไม่ใช่คุณ แต่ว่ามึงเป็นคนโรคจิตเลยถ้างั้นอ่ะ โรคจิตตรงไหน ก็ถ้าเป็นคนปกติแบบว่ามันก็ต้องแบบอายแล้วมันก็ต้องหยุดแล้วปะวะ เอ้า พี่บวงตอนนั้นเล่าให้ฟังอ่ะพี่บวงชักว่าวแล้วมีคนเข้ามาจับพี่บวงก็สาวต่อไหมเหรอ เอามันขึ้นอยู่กับว่าใคร ถ้าเป็นแม่มึงอะมึงก็ต้องหยุดดิ เอาหยุดดิ ถ้าเป็นแฟนมึงมันคนละเรื่อง ใช่ คือเขา เออ เขาจะเปรียบเทียบว่าการทำ personal brand เนี่ยต่อให้มันจะเป็นภาพลบภาพบวกอะไรยังไง แต่ถ้าเกิดว่ามึงพรีเซนต์ตัวเองมาทางนี้แล้วอะถ้ามึงไม่หยุดที่จะเป็นตัวของตัวเองอะต่อให้จะมีคนมาต่อว่าต่อขานหรือจ้องจับผิดมึงอะมันอยู่ที่ว่ามึงเลือกที่จะเล่นต่อ keep it going หรือคุณจะหยุด ถ้าเกิดว่าคุณหยุดเนี่ย สังคมจะจับตามองแล้วก็ตัดสินแล้วว่าอ๋อไอตัวตนที่มึงสร้างมาเนี่ย มันเป็นตัวตนที่มึงแค่ปั้นขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่ามึงไปต่อจนสุดทางเนี่ย สุดท้ายแล้ว คนที่ขายหน้าคือคนที่ตัดสิน อันนี้ถือว่าคุณดีนแซนทิแลนเขาแนะนำดีไหมผมมันเปรียบเทียบได้ไหม ก็พอเห็นภาพอยู่นะ เห็นภาพนะเปรียบเทียบกับการชักว่าว มันก็พอเห็นภาพอยู่นะ จริงอยู่นะ คล้ายๆคล้าย ถ้าเกิดว่ามีคนจับได้เนี่ย ให้เราสาวต่อไป แล้วคนที่อายจะไม่ใช่เรา เชื่อ reverse psychology เหรอ ขอบคุณคุณดีนแซลทิแลนด์นะฮะเป็นชาวออสเตรเลียนะใครไม่รู้แม่งส่งคลิปมาให้กูดูเชื่อกูฟังไปกูว้าวเลย เป็นคำคมที่แปลกมากๆ ไม่เคยเจอมาก่อน แต่ว่าคือถ้าจะเปรียบเทียบให้มันลงลึกไปกว่านั้นน่ะ ใจมึงก็ต้องเหี้ยมด้วยนะ เยี่ยมไง ที่แบบว่ามีคนจับได้แล้วมึงก็ยังว่าวต่ออะโดยที่ควยมึงก็ยังเข่งอ่ะ ก็อย่างที่พี่บุ๋ม คือบา อก งทีมันแบบมันตั้งสติไม่ได้มันช็อกไงแล้วมันก็แบบ มันก็เฮลไปแล้วมันแบบเอ้ยจะว่าวต่อมันก็เฮลไปแล้วอ่ะ ประสบการณ์ผม นึกออกปะ ผมเคยบอกไปว่าผมเคยโดนจับได้แต่ผมก็ไม่ไปต่อ ผมก็รู้สึกช็อกเลยแบบว่ามันช็อตฟิลเลย แต่ว่าพี่ ใช่ บุ๋ พอ ม มันช็อตฟิลแบบร่างกายมันก็ชัดดาวน์ไงมันก็แต่ว่าพี่บวงเคยเล่าว่าพี่ผู้ชายที่ทำงานในบ้านพี่บวงก่อนหน้านั้นน่ะพี่บวงอยู่ชั้น2พี่บวงก็ชักว่าวแล้วเขาเปิดประตูกระจก ไอ้ยี่ มา พี่พิกอันนี้บิดเบือนเรื่องเล่า ผมบิดเบือนเหรอ ผมเล่าว่าผมเคยโดนจับได้ใช่ไหมก็คือ ผมนั่งอยู่กลางบ้านแล้วมีคนเดินขึ้นมาปุ๊บผมก็ตกใจผมก็หยุดแต่ว่าเขาเดินขึ้นไปต่อไงพอเขาเดินขึ้นไปต่อเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วมึงไม่ได้ เหมือนแบบ มันไม่ใช่ว่าคือมันจับได้แบบมันมายืนจ้องแล้วกูก็จ้องหน้าแล้วกูแบบเอากูดิไม่ใช่ คือเขาเดินขึ้นไปแล้วกูก็แบบไอ้เหี้ยมันยังไงวะเนี่ยมันพักก่อนโอ้โหพี่บิ๊กบิดเบือนเรื่องเล่า ไม่ผมเข้าใจแบบดีเทลผมไม่ทราบไงผมฟังมาอีกต่อหนึ่ง มันจับไปบิดเลยดิ ถ้าอย่างนี้ไม่เป็นไรนะเชื่อผมนึกว่าพี่บวงเป็นสายโหดสายเถื่อน โอ้โหผมก็ไม่ได้จิตใจเข้มแข็งขนาดนั้น โอเคผมขออนุญาตมาแชร์นะว่าอาทิตย์นี้ผมไปดูอะไรมานะบางคนก็อาจจะไม่ชอบเวลาผมเอาหนังมาคุยบางคนก็อาจจะชอบนะแต่ว่าผมเรียนตรงนี้เลยว่าเฮียกูจะพูดมึงคุยอะไรกูรายการกู กูอยากเล่าผมไปดูนี่มาพี่บวงอาทิตย์นี้ที่ผมประทับใจมากคือ stand up ที่อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงมากแต่ผมอยากแนะนำใครที่เป็นสาย stand up เนี่ยอยากให้ไปดูก็คือ Mike Epps พี่บวงรู้จักคนนี้ไหม มันต้องเห็นหน้าอาจจะเคยเห็นหน้าแต่ว่าไม่ได้จำชื่อ เป็นคนด
ไอ้เชี่ยคือเขาไม่ได้เป็นคนดังมากๆแต่ว่ามันอยู่ใน Netflix ก็เพิ่งมาใหม่stand up special เขาชื่อ delusional คือเขาจะค่อนข้าง low key เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเล่นมุกเป็นมุก culture เป็นมุกเกี่ยวกับคนดำอยู่ใน community คนดำเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เป็นมุกที่มันแมสมากแล้วมันก็มีงานที่ดีบ้างแย่บ้างแต่ว่างานนี้ล่าสุด delusional ใครที่เป็น stand up ผมอยากให้ไปดูผมว่าเป็นงานหนึ่งที่ดีมากๆของเขามาเล่าเกี่ยวกับความเป็นมาก่อนจะมาเป็นไมค์เอฟที่เป็น stand up comedy ซึ่งเขาเป็นรุ่นเดียวกับพวกเดฟ ชาเพลแหละอายุอานารุ่นเดียวกันก็พูดถึงการเริ่มต้นชีวิตจากแบบเข้าคุกไม่มีงานต้องไปนอนตามบ้านคนอื่นไปนอนในที่สาธารณะแล้วปลุกปั่นสู้ชีวิตจนกว่าจะได้มาเป็น stand up ที่มีพื้นที่มีพื้นเสียงอะไรแบบเนี้ยแล้วผมว่าอันเนี้ยเป็นหนึ่งในโชว์ที่ทำได้ดีมากผมไม่ได้เห็นงานของ MyF ที่มันสมบูรณ์แบบขนาดนี้มานานละส่วนใหญ่ที่ผ่านมามันก็แบบบางทีก็แบบก่อยๆอะไรอย่างงี้บ้างอันนี้คืออันแรกที่อยากจะมาแนะนำอันที่สองคืองานของพี่โน้ตอุดมเพิ่งมี stand up อันใหม่ลง Netflix อาทิตย์ที่ผ่านมาเห็นอยู่พี่บอกเห็นไหมชื่อว่า Still Alive เห็นอยู่เห็นเป็นกระแสแบบว่าคนมาโพสต์มีมใน Facebook อยู่ผมไปดูมาแล้วขออนุญาตพี่โน้ตกับ1กับ2กับ3รีวิวแบบว่ารีวิวจริงใจคืออันนี้เราไม่ต้องเถียงกันหรอกว่าพี่โน้ตเนี่ยเป็น stand up legendary แล้วแต่ผมรู้สึกว่างานอันเนี้ยของพี่โน้ตมีความอืดและมีความเหนื่อยค่อนข้างสูงมันเป็นความรู้สึกที่ผมสัมผัสในช่วงเวลาแรกแม้พี่โน้ตจะตัดจากที่เมื่อก่อนทำเดี่ยวแบบ3ชั่วโมงครึ่ง4ชั่วโมงตอนนี้พี่โน้ตพยายามตัดให้เหลือแบบ2ชั่วโมงกว่าแล้วแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าเราโตขึ้นด้วยหรือเปล่านะเพราะว่าหลายคนก็เอนจอยหลายคนก็บอกว่าสนุกแต่เพราะว่าพอผมดูสแตนด์อัพเมืองนอกเยอะมั้งแล้วแบบว่าริทึมของโจ๊กของเมืองนอกมันจะเป็นแบบว่าเหมือนกับว่ามีช่วงหยุดแล้วช่วงฮาช่วงหยุดช่วงฮามันสั้นแต่ละโจ๊กมันไม่เยอะมากกว่าพอมึงขึ้นเพรมิสแล้วมึงเจอพันช์ไลน์มันไม่ได้เยอะมากเนี่ยแล้วมันก็ต่อกันไปเรื่อยๆเนี่ยผมเลยอาจจะมันค่อนข้างถี่มันค่อนข้างถี่ผมอาจจะติดกับแพทเทิร์นนี้ไหมก็ไม่รู้ทีนี้พอมาดูพี่โน้ตในยุคปัจจุบันผมเลยรู้สึกว่าพี่โน้ตให้น้ำหนักกับงานโชว์กับฉากแบ็กกราวด์หรืออะไรงี้เยอะแต่ว่าคุณภาพของการขึ้นไปดึงความสนใจของคนบนเวทีผมรู้สึกส่วนตัวว่ามันน้อยลงโดยที่พี่โน้ตเริ่มเปิดประเด็นมาถึงเรื่องของความเชื่อที่พี่โน้ตมีความเชื่อเรื่องสายมูสายผีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็เป็นสายนี้อยู่แล้วผมได้ยินเรื่องประมาณนี้ค่อนข้างบ่อยจากพี่โน้ตหลังๆเล่าเรื่องพวกนี้เยอะแต่ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมีมุมมองอะไรที่มันฉีกที่มันแตกต่างที่มันแบบว่ามันคือผมรู้สึกว่าพันช์ไลน์มันไม่แข็งคือแน่นอนว่าสกิลการเล่าเรื่องของพี่โน้ตคือมันท็อปอยู่แล้วล่ะคือเขาเล่าเนื้อเรื่องแล้วมันน่าติดตามมันน่าสนุกเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันได้กลับไปมันไม่ท้าทายกับคนในยุคปัจจุบันนี้ขนาดนั้นแต่ว่าอันนึงที่ผมได้และผมชอบก็คือที่พี่โน้ตเขาแชร์เรื่องความเครียดส่วนตัวของเขาของการเป็น stand up comedy การที่มึงจะต้องเสพข้อมูลเรื่องราวต่างๆในชีวิตแล้วมาแปลงสารให้มันเป็นคอมเมดี้เป็นโจ๊กเนี้ยสุดท้ายแล้วมันเป็นเหมือนกับว่ามันไปทำให้เขาเครียดอย่างรุนแรงสะสมในชีวิตเขาอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ผมไม่รู้พี่บ่วงเป็นหรือเปล่าแต่ว่ากูเป็นนึกว่าพี่บ่วงหลังๆมึงทำอาชีพอย่างเงี้ยมึงมานั่งคุยหรือว่าคุยเรื่องเครียดบ้างคุยเรื่องตลกบ้างมึงเคยสังเกตตัวเองว่าบางทีไอสิ่งที่เราทำไองานที่เราทำเนี่ยนั่งพอดแคสต์เนี่ยมันสร้างความเครียดให้มึงไหมหรือว่าพี่บ่วงไม่เครียดอะไรพี่บ่วงมาแบบมากระโจเหี่ยวอยู่แล้วทุกครั้งมันเลยไม่ได้มีผลกับมึงมากผมคิดว่าผมก็ติ๊กสกินนะก็คือมันก็มีผลกระทบกับผมน้อยนะแต่ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าพอทำไปเรื่อยๆมันก็สะสมคือมันจะมีไดเลมม่าหนึ่งในหัวอยู่ตลอดที่แบบว่าหลังๆมันก็เริ่มสะสมก็คือถ้าสมมุติว่าเราไม่แคร์คือเราเป็นคนเหี้ยป่ะวะในมุมหนึ่งแต่ถ้าเราแคร์มันก็สุขภาพจิตเราแย่นึกออกปะมันเป็นไดเลมม่าที่เราพยายามที่จะไม่แคร์
แต่คือถ้าเราปล่อยอะมันก็คือเราจะทำเป็นนิสัยแล้วเราจะ treat กับคนรอบข้างเราแบบนี้ด้วยหรือเปล่า เราก็จะปฏิบัติกับคนรอบข้างแบบไม่แคร์เราหรือเปล่าแต่ ใช่ มันเป็นแค่ไดเลม่าในหัวที่มันเกิดขึ้นนะ อืม แล้วผมก็เลยคิดว่าคือเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสก็คือ เราก็ต้องพยายามคุยกับตัวเองเลย อืม แบบจริงจังว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะแยกให้ออก ว่าเรื่องไหนเราควรจะปล่อย เรื่องไหนเราควรจะยึดเอาไว้แบบเนี้ย ก็ต้องพยายาม เรียกว่ามันก็ต้องพยายามทำความเข้าใจกับตัวเอง คือ ต้องรักษาบาลานซ์ ผมเรียนตรงๆเลยว่า ผมอาจจะไม่เข้าใจว่าพี่โน้ตเครียดขนาดไหนนะ มันคงต้องเครียดหนักแหละ เพราะว่างานโชว์ที่เป็นงานไลฟ์ไม่ใช่แบบว่าไลฟ์เหมือนที่เราไลฟ์นะ แต่ว่างานบนเวทีจริงๆมันมีความกดดันสูง มันมี อืม สิ่งที่มึงแบกภาระในการทำโชว์ให้มันสมบูรณ์แบบ ผมว่าเรื่องเนี้ยผมไม่ตั้งคำถามเลย แต่ผมแชร์ในมุมผมว่าผมสัมผัสได้ว่า แม้ผมจะเอนจอยการทำพอดแคสต์นั่งคุยกับพี่บวงโปกฮาสบายๆนะ แต่ว่า อันนี้ผมเรียนตรงๆสำหรับใครไม่ทราบ ผมเทคยาซึมเศร้าอยู่มานานแล้วยังต้องเทคอย่างต่อเนื่องนะทุกวันเนี้ยแม้มันจะเป็นงานที่ดูเหมือนจิวๆที่สุดแล้วอะแต่ว่าทุกครั้งที่มันเปลี่ยนสิ่งหนึ่งไปที่เห็นชัดเจนเลย แล้วคนรอบตัวบอกเลยก็คือว่า ก่อนที่กูจะได้มาทำที่นี่ทำงานนี้เนี่ย กูใช้ชีวิตแบบปกติก็คือเหมือนอยู่กับปัจจุบันตลอดมีอะไรทำก็ทำแต่ว่ากลายเป็นว่าทุกวันนี้เนี่ย เวลากูเดินไปกินข้าว หรือว่ากูออกไปใช้เวลากับคนอื่นเนี่ย สมองมันคิดตลอดเลยพี่บวงกูจะวิเคราะห์ข่าว กูจะนั่งนึกเรื่องนู้นนึกเรื่องเนี้ยแล้วพยายามจะตบให้มันเป็นรูปของการเอามาเล่าตลอดเวลาแล้ว มันมาถึงจุดที่คนรอบข้างเริ่มเตือนแล้วว่า กูเริ่มล่องลอยแล้ว กูดูเหมือนเป็นคนคุยกับตัวเองตลอดเวลา แล้วกูไม่อยู่กับปัจจุบันสายตากูมันไม่อยู่กับสภาพรอบข้างแล้วอะไรเงี้ยแล้วถ้ากูหยุดยาไปแค่แบบวัน2 วันนะอารมณ์กูเหวี่ยงเลยเหวี่ยงแบบรุนแรงมากคือ ถ้าใครที่ทานยาซึมเศร้าจะทราบว่า มันจะทำให้กระเจียวมึงไม่แข็ง และไม่มีความต้องการทางเพศ ถ้าเกิดว่าโดสมันหนักมากๆนะแล้วกูก็รู้สึกว่ากูทำงานเนี้ยอันนี้กูไม่ปฏิเสธว่ากูแฮปปี้เว้ยกูแฮปปี้มากแล้วมันก็อยู่ในลูปชีวิตที่ค่อนข้างดี แต่บางทีอ่ะกูไม่อยากจะให้ตัวเองแบบว่ามันเหมือนกับมันติดยาไปทุกวันนะคือมึงต้องพึ่งยาตลอดอะบางทีกูแอบไม่เทคยาตามที่หมอแนะนำแล้วมันมีวันหนึ่งคือกูหยุดยาซึมเศร้าไป2 วันหยุดด้วยตัวเองเพราะว่าคิดว่าไอ้เชี่ยกูก็ไม่ได้ซึมเศร้ากูก็ไม่ได้อารมณ์เหวี่ยงกูก็แบบปกติแฮปปี้เล่นเกมชิวๆอ่ะแล้ววันนั้นน่ะกูลงไปอาบน้ำเว้ยพี่บวงเพิ่งเล่นเกมเสร็จพอลงเล่นเกมแบบฮาๆโปกฮาอย่างเงี้ยลงไปอาบน้ำแล้วอยู่ดีอ่ะมันมีความรู้สึกหนึ่งอ่ะแม่งกระแทกเข้ามาเว้ยแล้วความรู้สึกนั้นก็คือกูรู้สึกว่ากูไม่อยากทำพอดแคสต์นี่ละกูเตรียมใจเลยว่าไอ้เชี่ยความรู้สึกนี้แม่งเป็นความรู้สึกที่กูหลงตัวเองแล้วกูเตรียมพร้อมว่าเดี๋ยวกูอาบน้ำเสร็จอ่ะกูจะมาบอกพี่บุ๋มว่ากูจะหยุดทำพอดแคสต์ไอ้เชี่ยมันรุนแรงแบบว่ามันไม่ได้เป็นแค่ไอเดียมันเข้ามาในหัวด้วยแต่ว่ามันกำลังจะกำหนดให้กูเริ่มกระทำแล้วว่ากูเลิกละกูไม่ทำละกูพอละมันแย่มากเลยที่กูมาทำอะไรมันดูไร้ประโยชน์สิ้นดีอะไรเงี้ยไอ้เชี่ยแล้วพอออกมาจากห้องน้ำกูก็เลยไปปรึกษาแฟนกูที่เป็นจิตแพทย์เป็นนักจิตเวชเนี่ยเขาก็เลยเตือนสติกูว่าเฮ้ยอย่าลืมนะว่าเธอกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังเทคยาซึมเศร้าอยู่ยังเทคยาตามปกติหรือเปล่ากูก็เลยบอกว่าแอบไม่ได้กินมา2 วันเขาบอกนี่ไงเพราะว่าสภาวะของเธอตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่แพทย์ที่เป็นแพทย์ประจำกูเองก็บอกว่าสภาพสมองและฮอร์โมนกูตัวนี้มันไม่ได้มากเลยแล้วกูไม่อยู่ในช่วงเวลาที่จะได้หยุดยาอะไรเหล่านี้คือแพทย์ยังบังคับเทคยา6 เดือน1 ปีล่วงหน้าแบบว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่กูจะได้หยุดยาก็พอกูกินยาปุ๊บเอากลับมารู้สึกดีเลยพี่วงชิวๆสบายๆคือทุกวันเนี่ยกูล่าเริงกูยืนอยู่ได้ด้วยยาซึมเศร้าเนี่ยไอ้เหี้ยไม่งั้นไม่เป็นปกติอย่างนี้ด้วยหนักขนาดนั้นไม่แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องถามว่าแต่กูก็ไม่รู้ว่าหมอเขาจะตอบได้ไหมกูต้องถามว่าที่มึงต้องเทคยาเนี่ย
มันเป็นเพราะพอดแคสต์หรือเปล่า คือถ้ายังหยุดถ้ายังทำพอดแคสต์ต่อไปอ่ะมันต้องเทคยาไปเรื่อยๆแล้วถ้าสมมุติหยุดทำคือมึงอาจจะต้องเทคยาไปอีกพักหนึ่งแต่ว่าสุดท้าย มึงจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติโดยที่ไม่ต้องเทคยาได้ แบบนี้ไหมคือถ้าเป็นแบบนี้กูก็ไอ้เชี่ยถ้าในฐานะเพื่อนกูก็ไม่อยากจะทำต่อนะเว้ย เฮ้ย ถ้าจะแบบว่าต้องลากเพื่อนให้แบบว่ามาเทคยานึกออกปะ เข้าใจไม่แต่ว่า แต่เราต้อง verify ก่อนว่าปัญหามันคืออย่างที่กูพูดหรือเปล่า เข้าใจไหม เข้าใจเท่า เออ ที่กูเข้าใจเนี่ย มันมีส่วนหนึ่งที่กูคุยกับแพทย์กับอีกส่วนหนึ่งที่กูคิดเอาเอง ส่วนหนึ่งที่มาจากแพทย์ก็คือว่า กูอยู่ในสภาวะซึมเศร้ามานานก่อนที่กูจะมาเจอหมอแล้ว ตั้งแต่กูอยู่ไทยแล้ว กูเทคยามานานแล้ว แล้วก็คงได้รับผลกระทบทางสมองค่อนข้างเยอะ แต่อีกส่วนหนึ่งที่เมื่อกี้มีคนพิมพ์ ก็มีส่วน และอันนี้ผมอยากจะเอามาแชร์ คือเวลาผมกลับไทยเนี่ย ผมใช้กัญชาเยอะ แล้วการใช้กัญชาเยอะเนี่ย แม้จะเป็นช่วงที่อยู่ไทยเนี่ย มันไม่ทำให้สภาวะของสมองผมมันทำงานได้ปกติ เพราะว่าสมองผมมันเหมือนกับว่ามันงงอะอยู่แบบปกติอย่างนี้มึงมียาที่มากระตุ้นเซโรโทนินกับโดพามีนมึงออกมาให้ทีละนิดทีละน้อย แต่พอกลับไทยไปอย่างเงี้ย มีการใช้กัญชาเยอะในปริมาณแบบว่าในช่วงเวลาสั้นๆ แล้วมันอาจจะทำให้สมองมีการหลั่งโดพามีนออกมาอย่างรุนแรง แล้วก็เหมือนกับว่าระบบมันก็ไม่รันปกติ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็มีส่วนกับอดีตที่ผมอาจจะเผชิญสภาวะนี้มานาน สิ่งที่แพทย์บอกก็คือว่าถ้ารักษาระดับการทานยาอย่างนี้ไปอีก6 เดือนได้ แล้วดูแลสุขภาพเรื่องการนอนให้มีควอลิตี้แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้กัญชาเนี่ยเขาบอกว่า6 เดือนก็หยุดยาได้ แต่มันอยู่ที่การดูแลสุขภาพและการใช้ชีวิตของคุณพี่บุ๋มพอเข้าใจไหม ถ้าอย่างนี้ก็พอเห็นภาพ พี่บุ๋มอย่าเพิ่งหยุดทำพอดแคสต์กับผมดิ ไม่คือผมอ่ะพูดตรงๆว่าผมก็เคยมีความคิดว่าอยากจะเลิกทำนะ เหรอ แต่ว่าความคิดของผมอ่ะจริงๆมันมีตั้งแต่ก่อนอยากจะจริงๆมันมีตั้งแต่ก่อนทำพอดแคสต์แล้วคือ What? ผมจะเป็นคนแปลกอย่างหนึ่งก็คือ บางทีแล้วมันจะมาเรื่อยๆไอความรู้สึกเนี้ยแต่มันไม่ได้อยู่นานแล้วมันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่รุนแรงมาก ด้วยความที่เราทำอาชีพที่มันค่อนข้างโชคดีว่ารายได้มันเยอะนะพูดตรงๆผมก็มีเงินของผมส่วนหนึ่งใช่ปะผมรู้สึกว่าเงินส่วนเนี้ยถ้าผมไม่ทำเฮี้ยอะไรเลยนะวันๆนั่งอยู่เฉยๆผมอยู่ได้ประมาณ5 ปี10 ปีชิวๆสบาย บางทีแบบว่ามันเป็นความคิดที่แล่นเข้ามาในหัว อย่างที่บอกนานแล้วนะตั้งแต่ก่อนจะทำพอดคาสต์แล้วว่าแบบอยากนั่งอยู่เฉยๆที่บ้านแบบไม่ทำอะไรแล้วนั่งอยู่เฉยๆสัก5 ปีพอเงินหมดค่อยกลับมาทำนึกออกปะเข้าใจแล้วพอมันแวบมาเรื่อยๆมันก็คือแบบไอ้เชี่ยหรือว่ากูจะบอกพี่บิ๊กว่าแบบเฮ้ยกูจะหายตัวไปสัก5 ปีวะแบบเนี้ยคือแค่แบบว่าหายไปอะแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาหายไปไหนอะแต่มันยังคือกูอ่ะเคยไปน่านเว้ยแล้วกูชอบความสโลว์ไลฟ์ของจังหวัดน่านมากเลยกูอยากแบบว่าไปอยู่ที่น่านอ่ะวันๆก็แบบเดินไปเดินมาไอ้เชี่ยคือกูไม่รู้ว่ามันเป็นตัวเมืองหรือเปล่านะตอนที่กูไปอ่ะแต่กูจำได้ว่าแม่งเป็นแบบว่าเหมือนเป็นบล็อกเล็กๆแล้วก็บ้านแบบบ้านไม้ชั้น2 ชั้นแล้วตรงกลางมันเหมือนมันเป็นลานเมืองเว้ยแล้วตอนเย็นน่ะคนแม่งก็จะออกมาจากในบ้านน่ะมานั่งอยู่ตรงกลางเมืองแล้วก็กินข้าวแล้วก็ร้องรำทำเพลงกันอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วกูชอบบรรยากาศแบบนั้นมากเลยกูอยากจะแบบไอ้เหี้ยกูหยุดทุกอย่างแล้วกูก็ไปอยู่ที่น่านอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วกูก็นั่งเดินไปเดินมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยชักว่าวไหมอะไรนะชักว่าวไหมก็ว่าวบ้างสบายๆนะเล็กน้อยคือแต่อย่างที่บอกมันไม่ใช่ความรู้สึกที่แบบแรงกล้าที่แบบเฮ้ยกูไปพรุ่งนี้เลยดีกว่ากูหยุดทำทุกอย่างมันแค่ว่าเรามีออปชันในชีวิตนึกออกใช่ปะเข้าใจอยากแบบอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยากจะเป็นความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยจะเลิกทำแล้วนะแค่อยากจะหายไปเฉยๆให้มันมีความรู้สึกแบบนี้แหละอันนี้ก็คือพูดตรงๆว่ามันมีแบบมันอยากพักบ้างเราไม่ได้แบบว่า act on it ใช่ปะเราไม่ได้ทำตามความรู้สึกที่มีสรุปก็คือยังไม่หายไปนะฮะบิ๊กบวงพอดแคสต์ยังอยู่นะฮะยังไปต่อถ้าถามเรื่องแบบว่ามันมีแบบ
อะไรที่มันมารบกวนจิตใจไหมมันก็มีบ้างกูว่ามันก็คงเป็นเรื่องปกติของชีวิตแหละไม่ว่าจะทำอะไรก็คงจะมีหมดผมเข้าใจเลย โดยเฉพาะพี่บวงตอนนี้ สภาวะที่อยู่ที่บ้านบางทีมันมีปัญหาในครอบครัวมันก็อึดอัด อันนี้กูเข้าใจได้เลยพี่บวง มันเป็นเหตุผลหนึ่งอ่ะพี่บวงจะเก็ตเลยก็คือ นี่แต่ผมต้องหนีไปญี่ปุ่นนี่แหละไอ้เหี้ยก็เพราะว่ามันเจอสภาวะอย่างนี้นานๆแล้วมันรู้สึกว่าไอ้เชี่ยเราพื้นที่ปลอดภัยเรามันไม่ค่อยปลอดภัย พื้นที่ปลอดภัยเรามันไม่สงบแล้วแล้วกูก็ได้มีโอกาสทำแล้วแต่ว่ากูผ่านโปรเซสนั้นมาแล้ว แล้วก็กลับมาอยู่ในจุดเดิมแล้วทุกอย่างมันก็ดีขึ้นแล้วก็โอเค แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดวันหนึ่งมันจะหายไปก็ไม่มีปัญหานะผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันต้องเกิด ก็ ขึ้น ผมว่าเราก็เอนจอยช่วงเวลาที่ได้ทำมันก็โอเคแล้วนะใช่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 เออขอบคุณคุณไอซ์เบรกนะฮะ7341เป็นกำลังใจให้พวกพี่ควงกระดอต่อนะฮะ โอ้ขอบคุณครับก็โดเข้ามาให้กำลังใจนะขอบคุณทุกท่านมากนะฮะที่ให้กำลังใจเข้ามาเรายังสู้ต่อไปนะผมไม่ได้มีความเบื่อหรือความไม่อยากทำงานนี้เลยผมชอบงานนี้มากเป็นอะไรที่ดีใจที่ได้คอนเนคกับผู้คนแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมทางไปกับหลายๆคนที่ติดตามแล้วก็ได้รู้จักตัวตนผมมากขึ้นนะฮะอีกแฮปปี้นะแฮปปี้ไหมพี่วงมีอะไรความในใจอยากจะระบายกับผมไม่ทำงานอันนี้เนี่ยมันยังไงฮะมันก็ไม่มีนะความในใจอ่ะไม่มีคือผมรู้สึกว่าอย่างที่เคยบอกแหละผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่โชคดีมากแล้วแบบที่พูดว่าผมมีดั้มรักอะไรเนี่ยมีประสบการณ์ที่พูดอ่ะคิดว่าตัวเองโชคดีที่แบบว่าได้เจอผู้คนดีๆทำงานที่เราแฮปปี้อย่างเงี้ยชีวิตเรามันก็มีปัญหาบ้างมีขึ้นมีลงบ้างแต่สำหรับผมไม่ได้มองว่าชีวิตผมปัญหามันใหญ่อะไรเท่าไหร่นะก็ต้องไปกันต่อฮะไปกันแบบถูลู่ถูกังนี่แหละ ก็ไม่ใช่สำหรับบางคนมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ผมคิดว่าที่ผมทำมันได้ต่อเพราะว่า ผมรู้สึกดีกว่าด้วยซ้ำแม้มันจะเป็นความเครียดของการเตรียมข้อมูลในหัว เหมือนที่พี่โน้ตเล่าก็คือ ความเครียดของการแปลงข้อมูลสารแล้วก็ทบทวนมันอยู่ในหัวเหมือนกับเล่นไปเรื่อยๆมึงซ้อมเพราะว่าพี่โน้ตเขาไม่ได้เป็นเหมือนแซนด์อัพเมืองนอกไงที่ว่ามึงจะมีคลับให้ลองมึงไปลองโจ๊กมึงด้วยว่าอันไหนมึงต้องเติมอันไหนมึงต้องใส่พันลายมึงยังไม่แข็งอะไรเงี้ยพี่โน้ตเขากูคิดว่าพอเขาไม่มีคลับให้ลองเนี่ยทุกอย่างมันต้องทบทวนในหัวและไอ้เนี่ยมันคือความเครียดคือมึงไม่สามารถปล่อยได้จนกว่ามึงเล่าเรื่องนี้ให้ตัวเองฟังแล้วมึงสามารถสัมผัสได้ถึงความตลกของมันอันนี้มันเป็นมุมของคนทำพอดแคสต์หรือคนทำแซนด์อัพที่คนทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจว่ามันเครียดตรงไหนแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยถ้าผมไม่ได้ทำเนี่ยผมจะเครียดมากกว่าเพราะผมจะเวิ้งว้างอย่างน้อยผมได้มีอะไรยึดเหนี่ยวให้มันได้คิดมันมีอีกมุมหนึ่งที่ผมอยากจะพูดให้พี่บิ๊กคิดนะผมก็เคยเป็นแบบพี่บิ๊กอยู่ช่วงหนึ่งยังไงแต่ผมไม่ได้มองว่ามันเป็นความเครียดเพราะฉะนั้นมุมที่ผมอยากจะพูดก็คือที่มันเป็นความเครียดเพราะว่าคนอื่นไม่ชอบให้พี่บิ๊กมีพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่ามันเลยเป็นความขัดแย้งในความสัมพันธ์เพราะว่าตอนผมเป็นผมแฮปปี้มากผมมีชีวิตอยู่คนเดียวไงถึงแม้ว่าผมจะอยู่กับคุณพ่อใช่ไหมที่บ้านแต่ว่าเราแทบไม่เคยคุยกันคือทุกขณะจิตผมอยู่ของผมคนเดียวไม่มีใครมานั่งเตือนผมว่าแบบเฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันเลยเฮ้ยช่วงนี้บ่วงดูร่องรอยนะอะไรแบบเนี้ยนึกออกปะอันนี้มันเป็นแค่การตั้งคำถามนะว่ามันคือความเครียดหรือมันคือมุมมองที่มันต่างกันผมเคยแบบไอเชี่ยหายใจเข้าคือคลิป YouTube กูต้องคนดูเยอะหายใจออกคือคลิป YouTube กูต้องคนดูเยอะแล้วผมรู้สึกว่าชีวิตผมแฮปปี้มากคือกินอิ่มนอนหลับออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงนึกออกปะแบบตื่นมาแล้วแบบเชี่ยกูอยากทำคลิป YouTube มันเป็นแบบนั้นก็ผมก็ไม่ได้จะสรุปว่ามันเป็นแบบไหนนะแต่ว่านั่นแหละคืออยากจะพูดให้เห็นหนึ่ง perspective ว่ามันเกี่ยวไหมคือผมคิดว่างานตรงนี้หรือวิธีการทำงานแบบนี้ที่จะต้องทบทวนเรื่องเล่าของตัวเองในหัวตลอดเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมแทบจะใกล้เคียงว่าผมทรีตการทำพอดแคสต์เหมือนทำแซนด์อัพเลยนะในมุมผมอะคือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างผมพูดเลยว่าบางทีมันเป็นการคุยเล่นแล้วมันก็ไหลไปเรื่อยเปื่อยแต่ส่วนใหญ่อะถ้ามันมีพันช์ไลน์มันคือระหว่างอาทิตย์ที่ผมจะต้องนั่งเสพข่าวหรือพูดคุยกับคนแตกต่างหลากหลายแล้วผมเอาเนื้อเรื่องมาประกอบมาพยายามเกลาแล้วก็เล่าให้ตัวเองฟังแล้วฟังเล่าฟังแล้วฟังเล่าอยู่อย่างนั้นนะจนกว่าผมจะพอใจแล้วผมมีความเป็น OCD คือบางทีการที่จะเล่นมุกแค่
1มุกหรือถ้าแซวให้บวก1ครั้งอะผมเพลย์ภาพนั้นอะในหัว4-50 รอบอะไอ้เหี้ยจนกว่ากูจะได้แบบมีสมาธิกับการกินข้าว เวอร์ชันนี้เพอร์เฟกต์ ใช่มันเลยกลายเป็นทรงนั้นซึ่งพี่โน้ตเขาแชร์มุมนี้ ผมว่ามันเป็นแค่1เนื้อเรื่องสำหรับโชว์สแตนด์อัพล่าสุดของเขาแต่ในมุมของคนที่มันประสบเหมือนกันอ่ะมันแบบว่าไอ้เชี่ยกูเข้าใจกูเข้าใจคนหนึ่งอ่ะกูไม่รู้คนอื่นเข้าใจหรือเปล่าแต่กูเข้าใจมันอย่างรุนแรงว่าเนี่ยมันเป็นวิธีการทำงานของสมองเราแล้ว ผมดีใจผมแฮปปี้ที่ได้ทำตรงนี้ แต่มันก็ต้องแลกมากับความเหนื่อยในการที่เราต้องทำงานไปนี่แหละซึ่งมันก็เลือกไม่ได้แต่ผมแฮปปี้ผมพูดเลยรวมๆผมแฮปปี้ อันนี้คือเรื่องของ Stand Up Note นะฮะอาจจะเป็นการรีวิวสักเล็กน้อยอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะมานำเสนออันนี้ดูไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะฮะตอนก่อนคุยกับคุณเจมส์แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสเอามานำเสนอคือภาพยนตร์รางวัล Golden Globe 1 อันที่ผมไปดูมาพี่บวงชื่อเรื่องว่าบูโกเนียพี่บวงเห็นหนังเรื่องนี้ไหมเอมมาสโตนนะใช่ไหมเอมมาสโตนพี่บวงเดี๋ยวขออนุญาตนะผมขอขึ้นภาพสำหรับใครที่นี่ผมแบบแนะนำให้ไปดูเลยนะใครยังไม่ดูเนี่ยเรื่องเนี้ยบูโกเนียเอมมาสโตนกับเจสเพลมอนส์นี่a film by Yorgos ก็เป็นดีเรคเตอร์ที่ทำงานซ้ำแล้วซ้ำเล่าตั้งแต่พัวติงคายแล้วคายเนสมาผมได้มีโอกาสเวลาไปดูสักทีแล้วก็อยากจะมารีวิวแบบไม่สปอยเหมือนเดิมพี่บุ๋งให้พี่บุ๋งแบบเซลแต่ว่ายังไม่รู้สปอยคือไปดูยังมันอยู่คือเรียกว่าแบบถกกระโปรงขึ้นมาแต่ว่าเกือบเห็นกลีบแล้วแต่ยังไม่เห็นแบบนี้เห็นหมอยละเห็นหมอยแต่ว่ายังไม่เดี๋ยวนะถ้ามันเห็นกลีบมันเห็นหมอยแล้วยังไม่เห็นกลีบนี่มันเวิร์กยังไงนะปกติหมอยมันไม่น่าจะอยู่ลงมาจากกลีบหมอยยาวมากหมอยฟูไงเหมือนพี่บุ๋งแบบหมอยฟูปีกกระเจียวอะมันโหก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นพี่บิ๊กไม่ขนาดนั้นหรอกพี่บุ๋งหนวดเนยขนาดนี้มันก็น่าจะเยอะนะให้ผมเดาว่ามันอาจจะฟูแบบเยอะแต่มันไม่ยาวแบบนี้ไหมเป็นไปได้คือบูโกเนียเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เป็นคนชอบดูภาพยนตร์เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ธรรมดามากแต่สำหรับผมเนี่ยมันเป็นเรื่องนึงที่แม่งว้าวมากๆเว้ยเพราะว่ามันมีสอดแทรกเนื้อหาที่อะไรที่อยู่เยอะมากๆทั้งคอนเซปต์เนื้อหาข้อความลับๆที่มันซ่อนอยู่เป็นอีกภาพยนตร์เรื่องนึงที่ถ้าเกิดว่ามึงไปดูอ่ะมึงก็ต้องมานั่งดูสรุปมานั่งอ่านสรุปเพราะว่ามันจีเนียสในการซ่อนความหมายแอบแฝงแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ดูอะไรเลยนะคุณเอาแบบว่าเน้นดูง่ายๆดูเพลินๆเนี่ยอันนี้ผมจะพูดเลยว่ามันค่อนข้างผิดหวังคือคำว่าบูโกเนียเนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยมันเป็นคำสร้างใหม่ด้วยมั้งหรือว่ามันเป็นคำภาษากรีกโบราณอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันไม่ได้มีความหมายอยู่จริงเว้ยแต่ถ้าเกิดว่ามึงไปเสิร์ชลึกๆหรือไปฟังสัมภาษณ์เนี่ยความหมายแม่งมีเยอะมากที่เขาสร้างขึ้นมาเอาอย่างแรกก่อนบูโกเนียเนี่ยแปลในมุมหนึ่งสามารถแปลได้ว่าโลกแห่งแมลงThe World of Bugs อีกความหมายหนึ่งที่เป็นความหมายกรีกเนี่ยมาจากคำว่า buos กับ gone แปลว่า a world where the herd is gone หรือโลกที่ฝูงชนได้หายไปแต่พอมึงไปดูภาพยนตร์อ่ะมันจะงงมากเพราะว่าความหมายที่มึงต้องการจะสื่อคืออะไรไอ้คำว่าบูโกเนียที่เป็นภาษากรีกเนี่ยมันมีคนในอินเทอร์เน็ตที่มันให้ความคำนิยามก็คือว่าภาษากรีกโบราณเคยให้คำนิยามคำนี้ว่าทายาทที่เกิดจากวัวความหมายก็คือหลายคนจะนึกว่าผึ้งเนี่ยเกิดจากซากศพของวัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือแมลงถ้าคุณไปดูภาพยนตร์เนี่ยภาพยนตร์มันจะคือเป็นเรื่องง่ายๆบทอยู่แค่ประมาณ 2-3-4 คนคุยกันทั้งเรื่องเนี่ยแม่งบทไม่เยอะแต่ว่ามันมีพล็อตทวิสต์ที่น่าสนใจมากเป็นการเสียดสีสังคมมนุษย์ที่อยู่กันเป็นไฮราคีอันนี้คือคอนเซปต์ที่ผมอยากจะเอามาแนะนำคือเรื่องนี้มันเสียดสีเลยว่ามนุษย์ทุกวันนี้มันใช้ชีวิตกันตามระบบทุกคนมีหน้าที่มีตำแหน่งของตัวเองแล้วแต่ละคนก็ใช้ชีวิตโดยที่ไม่ตั้งคำถามแล้วเขาเอาไปเปรียบเปยกับโลกของแมลงหรือโลกของผึ้งพี่บวงว่าที่แบบว่ามีราชินีมีผึ้งงานมีทหารอะไรว่าไปแล้วทุกคนทุกชีวิตเนี่ยในของสังคมของผึ้งเนี่ยมึงทำแต่หน้าที่ของมึง
แล้วมึงไม่รู้ว่าคน อ่า อื่นทำหน้าที่อะไรเลย ซึ่งสังคมมนุษย์มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้น แต่หนังเรื่องนี้ฉายให้เห็นถึงสภาวะสังคมในปัจจุบันที่มนุษย์ที่เราเรียกว่าตัวเอง evolution หรือกำลังเจริญไปข้างหน้าเนี่ย อืม มึงเจริญแบบไหนทำไมสภาพสังคมมันดูไปเหมือนคล้ายๆแมลงขึ้นทุกวันว่าทุกคนอยู่ในโพสิชันตัวเอง ไม่มองภาพรวม ไม่ตั้งคำถาม แล้วถ้าตัวหัวมึงพาไปตายยังไง มึงก็จะบินไปคล้ายๆพึ่งงานที่ไม่สนเลยว่าก็คือหน้าที่กูเป็นพึ่งงานกูต้องตามราชินีไอ้นี่พาไปตายก็ไปตายอะไรประมาณนี้ คือมีการ เฮ้ย เสียดสีมุมนี้พี่บวง อย่างน้อยๆกูก็ไม่ใช่พึ่งคนหนึ่งอะนะ อ่ะพี่บวงเป็นอะไร อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย หรืออาทิตย์ก่อนหน้านั้นเนี่ยที่อาจารย์เจตบอกว่า ถ้าอเมริกาหรือจีนจะมาบุกไทยเนี่ยจะไปตายกันหมด กูเป็นคนหนึ่งที่กูบอกว่าเฮ้ยกูไม่ตายกับมึงนะ อันนี้ กู ถือ ไม่ ว่า ใช่พึ่งอะ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนี่เป็นตัวอย่างที่ดีไง กูเป็นคน อ้าวก็มัน เออ มันเสียดสีมุมนี้พี่บวงว่า ในสังคมเราตอนนี้เนี่ย ภาพรวมเนี่ยเราเห็นพัฒนาการที่มันดูเหมือน reverse evolution ก็ภาษาอังกฤษคนที่เขาใช้ก็คือว่า the evolution of society from human mass into insect-like system การที่ อืม มนุษย์เราพัฒนาไปข้างหน้า แต่สังคมกำลังจะเปลี่ยนสภาพจากมนุษย์กลายเป็นเหมือนแมลง ซึ่งไอ้คำว่าบูโกเนี่ยตอนแรกก็คือบอกว่า ตอนแรกมึงเป็นวัว แต่พอมึงตายแล้ว สิ่งที่เกิดใหม่มากลายเป็นซากศพกลายเป็นแมลงที่อยู่บนในซากศพ เป็นเหมือนพึ่งเป็นเหมือนแมลงวันอะไรประมาณนี้ แล้วในคอนเซปต์หนังเนี่ยผมไม่สปอยนะ อันนี้เป็นแค่ความหมายหรือแมสเสจที่ภาพยนตร์ต้องการจะสื่อ แต่ความสนุกของมันก็คือว่าเขาจะฉายให้เห็นถึงปัญหาหนึ่งของสังคม แต่ไม่มีใครเห็นปัญหานี้ คนที่เห็นปัญหานี้คือคนที่โง่ที่สุดในเรื่อง คือเป็นคาแรคเตอร์ที่มึงดูเป็นคนต้องเป็นคนเป็นคนโง่ เป็นคนที่แบบว่าสังคมถมถุยไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นคนที่สังเกตเห็นความผิดปกติของสังคม อันนี้คือ อันนี้คือพูดแบบให้แบบเซลล์แบบว่าดูสงสัยว่าบูโกเนี่ย แต่ไม่บอกว่าไอความผิดปกติคืออะไร แต่ไม่บอกว่าแล้วคุณจะไปเจอในเรื่อง แต่พอดูเรื่องนี้จบแล้วอะความรู้สึกของกูมันได้เหมือนกับตอนที่ดูภาพยนตร์เรื่อง Don't Look Up ของ Leonardo เลยพี่บวงจำได้ไหม จำได้ไหมว่าเรื่องนี้มัน impact คน ที่ว่ามัน จำนวน อุก มาก กาบาตมันจะเข้า แล้วคนแม่งแบบเชียร์แบบดองกี้แบบฟักแล้วว่ารออุกกาบาตแม่งล่วงมาชนอ่ะกูดูบูโกเนี่ยจบกูได้ความรู้สึกประมาณเดียวกัน ถ้าใครสนใจนะฮะ แนะนำบูโกเนี่ยอันนี้หมดพี่บวงมีดูหนังหรือว่านอกจากหนังโป๊มีดูอะไรบ้างไหมทีนี้ ไม่ค่อยได้ดูอะไรเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้มันเป็นอารมณ์แบบว่า เดี๋ยวนี้คือพฤติกรรมการเสพสื่อของกูมันเป็นฟีด Facebook กับคลิป YouTube ไง ไม่ได้ จะ ดู ดู หนัง คลิป ใหม่ YouTube เป็นส่วนใหญ่แบบช่องแบบพวกวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ย แล้วไอ้ตารางพี่บวงที่พี่บวงต้องลงทุกวันลงว่าอารมณ์ดีไหมด้วย พี่บวงยังทำอันนี้อยู่ไหมว่าวันนี้อารมณ์ดี ก็ยัง หรือ ล อาง รม อ ณ์ ยู่ตลอดนะ ช่วงนี้เดือนหนึ่งที่ผ่านมานี่มึงมาร์กว่าตัวเองแฮปปี้หรือเครียดหรืออะไรยังไงมึงมีใครที่เหลืออะไรบ้างนะไอช่องเนี้ยไม่เอาช่องชักว่าวนะชักว่าวแมว ถ้าสมมติว่ากูมีช่วงอารมณ์ความรู้สึกในวันนั้นที่แบบมันแย่มากๆอ่ะกูก็จะมาร์กไว้เป็นสีแดง หรือถ้ามันแบบซึมๆหน่อยก็มาร์กไว้เป็นสีเหลือง ถ้ามันปกติดีคือไม่ต้องมีความสุขเอาแค่ว่าชีวิตปกติดีก็มาร์กไว้เป็นสีเขียว แล้วเป็นยังไงอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมา มันแยกกับช่องชักว่าวนะ แยกกัน ช่องชัว่าวอีกช่องหนึ่ง ก็ แล้วมึงเป็นยังไงช่วงนี้ ก็เรียกว่ามันเขียวมันเขียวมาตลอดคือกูใส่เขียวมาแทบจะทั้งปี แต่ว่าตอนที่เลิกกับปิ่นเนี่ยมันจะมีช่วงเหลืองนิดนึงประมาณ5 วัน แล้วมันก็กลับมาเขียว กลับมาเขียวแล้วเหรอเชียร์แล้วช่องชักว่าวเป็นไงตัวเลขมันหนักหน่วงมันยังไง อันนี้คือแบบว่าซัมมารีจากปีที่แล้วนะ ตั้งแต่มกราปีที่แล้วเนี่ย36 รอบ ต่อวัน กุมไม่ใช่ดิมกราก็ต้องต่อเดือนดิต่อวันมึงชักว่าว36 รอบมึงไม่หลุดออกมาเลยพี่บิ๊ก36 วันต่อเดือน36 รอบกุมภา40โหมีนา45โอ้ my god เมษา48 holy shit ขึ้นเลยรัว เมษาแล้วเราวะพฤษภาเหรอ47โห
มิถุนา44เชี่ยแล้วก็กรกฎา42อ๋อมีลงนะ สิงหา52โอ้โหสิงหานี่เป็นช่วงแบบว่าฤดูติดมัน พวกแบบว่าเหงาเหรอช่วง กันยาเป็นไง ฝนตกเหรอ่ะฝ อ่ะ น ฝน ตกเหรอสิงหา สิงหาฝนตก กันยาเป็นไง กันยา33กันยานี่เดือนแซดเหรอพี่วง เออ เดือนเศร้าเหรอ แล้วก็ตุลา40โอ้โหกลับมาดีใหม่ แล้วก็พฤศจิ39ธันวา52ปลายปีก็เรียกว่า จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนะฮะ แล้วก็มกราก็คือต้นปีใหม่52ครั้ง ก็ถือว่าในมุมผมเรียกว่าสุขภาพยังดีอันนี้เรียกว่าสุขภาพยังดี สุขภาพยังดี พี่บวงเนี่ยถ้าเกิดต่ำกว่า50เนี่ย ผมว่าชีวิตเริ่มมีอาจจะมีงานเยอะ หรือว่ามีอะไรให้ต้องคิดหนัก ถ้าเกิดว่าต่ำ ใช่ ใช่ไหมมึงใครที่เลมึงมองประมาณนี้ไหม ใช่ช่วงงานเยอะ ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีงานไง ของกูนะ ถ้าให้เฉลี่ยเดือนหนึ่งก็น่าจะประมาณแบบ25อะไรเงี้ย20-25ก็ถือว่าสุขภาพดีแล้วพี่บวงสำหรับกูอะ คือจดไว้ให้มันแบบว่ารู้ว่าพฤติกรรมเราเป็นไงอะ ดีนะ เป็นหนึ่งในพฤติกรรมการเช็คตัวเองที่น่าสนใจนะ แล้วผมจดไว้ย้อนหลังไปประมาณ4-5 ปีพี่บิ๊ก เป็นไง คือตัวเลขมันไม่ลดลง หมายความว่ามันจะอยู่ที่ คือเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราบอกว่าแบบเฮ้ยเราแก่ขึ้นแล้วคืออารมณ์ทางเพศมันน่าจะลดลงหรือเปล่า ความรู้สึกอันนั้นตัดออกไปได้เลย เพราะมันมีตัวเลขมาโชว์ว่ามันไม่ลดลงมาเพิ่มขึ้นด้วยพี่บิ๊ก เมื่อก่อนจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่30-40แล้วตอนนี้เป็นแตะ50เหรอหรือยังไง ตอนนี้มันอาจจะยังไม่แตะ50ตอนนี้มันแบบเหมือน30ปลาย40ต้นๆเมื่อก่อนอาจจะแบบ30กลางๆ30ต้นๆอย่างเงี้ย โหแสดงว่าพี่บวงเพิ่งมาเป็นตัวของตัวเองไงผมคิดว่าดูทรงละใช่ไหมล่ะเพราะว่า มันก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ ไอ้ช่วง ผมก็ไม่รู้ 50ของ เพราะอะไร ผมอะผมมันเป็นช่วงอายุ17ตอนนั้นนะถ้า17 18 19หรือช่วง20ต้นๆนะกูบอกให้ว่ากูแตะ6 70ถ้าเกิดเป็นช่วงนั้นน่ะ แต่นี่36แล้วพี่บวง ไอ้เหี้ยก็ตกใจเหมือนกันนะวันเกิดที่ผ่านมา กูมานั่งคิดว่าตัวเอง36กูแทบจะไม่เชื่อเลยเหี้ยว่าตัวเองอายุ36กูแบบว่าไม่อยากจะเชื่อเลย เหี้ เหี้ย ก็จะ40แล้วนะ กูคิดว่ามันเป็นไปได้ยังไงว่าคนแบบกูมันจะอายุ40อะมันไม่เหมาะสมเลย คื เหี้ย คือภาพในหัวคือคนอายุ40มันไม่ใช่ภาพแบบคนแบบเราบอกว่าแบบพูดอะไรแบบไร้สาระไปเรื่อยอย่างเงี้ยไม่ใช่อ่ะ พี่บุ๋มมึงรู้สึกเหมือนกูไหมว่ากูแบบกูค่อนข้างเหมือนกับแบบว่ายอมรับความจริงไม่ได้ลึกๆอยู่ในไม่ได้บอกคือกูไม่ได้กลัวแก่นะแต่กูแค่คิดว่าไอ้เชี่ยกูมันเป็นคน36ได้ยังไงวะกูยังรู้สึกแบบ22อยู่เลยอะแม่แบบ มันเหมือนแบบอายุสมองเรามันไม่โตตามตัว กูไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะคนรุ่นเราหรือมันเป็นทั้งเจเนอเรชันวะเพราะว่าแบบเด็กๆมันเสพมังงะเยอะหรือมันเกี่ยววะมันยังไงไม่รู้อะ คือกูเห็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับเราเขาก็ดูโตนะ เหรอ แต่อาจจะเพราะว่าแบบว่ามันห่างเหินกันแล้วแบบมันไม่ได้คุยกันแบบสนิทกันไง เป็นไปได้ คือมันก็ต่างคนต่างมีชีวิต มันก็คุยกันแบบเอ้ยมึงเป็นไงบ้างวะชีวิตแฮปปี้เปล่าลูกมึงเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปเจอเพื่อนที่แบบเมื่อก่อนเราเคยสนิทคือปัจจุบันเราก็ยังสนิทใจกับเขาอยู่แต่แบบเรื่องที่คุยหัวข้อการพูดคุยมันก็เปลี่ยน มันก็เลยรู้สึกว่าเขาโตขึ้น แต่จริงๆถ้ามันได้มีช่วงเวลาได้แบบเอ้ยมันกินเหล้ากันเมาแม่งก็คุยตลกโปกฮากันเหมือนเดิมแบบนั้นปะวะก็เลยไม่รู้เหมือนกันแฮะ เฉยแทบจะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ จริงๆ ผมมีเรื่องที่จะเอามาเล่าเยอะเลยนะ แต่ว่าดูเวลาละผมว่าผมต้องเข้าเรื่องหลักละเรื่องที่เราตั้งหัวข้อขึ้นไว้ในวันนี้ แล้วก็กำลังจะเข้าสู่โค้งสุดท้าย ก่อนที่ประเทศไทยจะมีเลือกตั้งใหญ่วันที่8กุมภาเร็วๆนี้ซึ่งในช่วงต้นอาทิตย์กุมภาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการเลือกตั้งล่วงหน้าเลือกตั้งนอกเขตไปในวันที่1ใช่ไหมแล้วก็พบว่าโอ้โหดราม่าแตกสแลกขาดนะผมแม้จะไม่ได้เป็นคนอยู่ในเมืองไทยก็ยังสัมผัสได้ว่าเทรนด์มันก็มากระแสมันก็มาค่อนข้างเยอะว่าคนก็ออกไปใช้สิทธิ์กันพอสมควรแม้อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนงวดที่แล้วแต่อันนึงที่เห็นเป็นปรากฏการณ์เลยคือปรากฏการณ์แชร์โพสต์ของเพจ iLaw เพราะว่าเห็นว่ามันมีความผิดพลาดมีความบกพร่องในการทำงานของเจ้าหน้าที่เตรียมการเลือกตั้งเนี่ยแล้วมัน
ทำให้คนมันต้องตื่นตัวมานั่งเช็คที่อะไรกันเอง แล้วมีการแชร์ คือสำหรับผมเนี่ยโพสต์แบบล้าน2 ล้านเนี่ยมันหาดูยากมากแล้วนะแต่ว่าแชร์ล้านหนึ่งอ่ะกูยังไม่เคยเจอเลยพี่บวกว่ามันมีโพสต์ที่อะไรมันแชร์ไปล้านหนึ่งก็ อันนี้เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่เรียกว่าว้าวอยู่เหมือนกันขอบคุณคุณทิตินิติกนะฮะความเด็กของคน36คือความแก่ของคน38ครับอ๋อ คน18อายุ18นะขอบคุณมากครับ อืม ก็หลายคนบ่นถึงการทำงาน ซึ่งผมพูดเลยว่าในมุมของคนไต้หวันเนี่ยก็มองเหตุการณ์นี้ได้ยินข่าวนี้เช่นกันว่า อืม ไอเชี่ยสิ่งแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น มึงหน้าที่มึงมีอยู่อย่างเดียวอะทั้งองค์กรมึงมีหน้าที่จัดการเลือกตั้งอะเช็ดแม่นั่งรอไป4 ปีแล้วเหตุความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเขียนเบอร์ผิด อันนี้มันตกหล่นอะไรเงี้ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นไงมันที่ไต้หวันมันไม่มีแบบนี้มีคนถามเยอะว่า พี่ไอการนับคะแนนแบบแมนนวลเงี้ยถ้าเกิดว่ามันตกหล่นเยอะเปลี่ยนไปแบบดิจิตอลดีไหมคือประสบการณ์ของผมอะเลือกตั้งที่ไต้หวันไม่มีเรื่องแบบนี้เลยนะเว้ยเรื่องแบบนี้น้อยมาก มันแทบจะแบบว่าไม่เห็นเลย ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นความเจตนาจงใจหรือว่ามันเป็นความไร้คุณภาพของคนที่จัดก็แล้วแต่ซึ่งตอนนี้พี่แหวงก็ออกมาชี้แจงพยายามจะต่อสู้แล้วก็ออกมาล่าสุดวันนี้ออกมาบอกว่า ถ้าคุณไม่เชื่อมั่นในคณะกรรมการเซตนี้เนี่ย คุณก็ไม่ต้องมาเลือกตั้งจะเลือกตั้งเลยพี่หวงได้ยินไหมพี่แหวงตอนนี้วันนี้เป็นข่าวดัง ก็คือเป็นหัวหน้าคณะกรรมการนะเขาเป็นเลขาแต่เขาเป็นตัวแท้งตัวชนตัวพูดเป็นแบบว่าตัวเปิด แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นเฮดใหญ่เป็นไง มั่งแบบว่าเหมือนเขาล่อให้คนด่าแล้วแบบก็รอฟ้องหมิ่นประมาท เทคนิคคล้ายๆกับไอดอลหรือว่าคนมีชื่อเสียงที่คุณเจมส์เล่านะบอกว่าเอาเปิดเห็นขอบหัวนมหน่อยแล้วพอมึงเสกว่ามึงพูดได้หลุดปุ๊บก็ฟ้องประมาณนี้เหรอเทคนิคเดียวกันนะอันนี้ผมไม่พูดถึงพี่แหวงกันผมไม่พูดถึงพี่แหวงแต่ผมบอกเลยว่าคนที่มันพูดแบบนี้ออกมาได้เทคนิคของการเลี่ยง มันก็จะโดนไงแต่ผมว่าพูดกันแบบตรงไปตรงมาก็คือ มันเป็นหนึ่งในความเก็บกดความเบื่อหน่ายของคนจำนวนมากที่เราต้องมานั่งเห็นการทำงานของคนที่มึงควรจะมีคุณวุฒิแต่ว่าก็ยังพูดจาหรือว่าตอบคำถามสื่อหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่เป็นผลบวกเลยไม่มีใครเชียร์นะฮะอันนี้ส่วนของการเลือกตั้งซึ่งเรากำลังจะมีเลือกตั้งใหญ่แล้วนะโค้งสุดท้ายเนี่ยผมไม่รู้พี่บ่งคิดยังไงแต่ในมุมของผมในฐานะของคนไทยคนหนึ่งที่ออกมาจากประเทศไทยแล้วมองเข้าไปเนี่ยผมก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ที่เห็นว่าโค้งสุดท้ายกระแสส้มกลับมาแรงเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมนึกว่ามันจะซึมไปแล้วนะที่เราเคยคุยกันอาทิตย์นึงก็แบบเชี่ยคนรุ่นใหม่หรือว่าคนจำนวนมากมันหมดหวังกับประเทศไปแล้วอะแต่ว่าพอมันมีไฮป์เรื่องไอ้เหี้ยประกันสังคมหรือว่าเรื่องอะไรเงี้ยเราเห็นคนกลับมาให้ความสนใจแล้วก็เห็นอินเทอร์แอคชั่นที่ระเบิดระเบ้ออีก1 ครั้งผมเห็นว่าเฮ้ยมันก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะที่คนมันกลับมาตื่นตัวในช่วงเวลาที่กำลังจะมีเลือกตั้งแล้วเป็นมุมที่ดีอันนี้คือภาพที่ผมมองผมมองว่ากระแสมันกลับเข้ามาในช่วงสั้นๆแม้จะไม่แรงเท่าคราวก่อนแต่มันมีกระตุกขึ้นมาพี่บ่งมองช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้งเป็นยังไงบ้างหรือว่าคือผมคิดว่าก็เป็นเรื่องดีนะที่กระแสมันขึ้นมาแต่ว่าก็ยังยืนยันคำเดิมว่าผมคิดว่าหลักๆเนี่ยก็อยากจะบอกเหมือนเดิมคืออย่าหมดหวังอย่าคิดว่าแบบเฮ้ยไม่ไปเลือกตั้งคือคุณคิดแค่ว่าโอ้โหไปเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลาชีวิตเยอะมันไม่ได้ใช้อะไรเยอะมันคุ้มเรียกว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มถ้ามองแบบมุมการลงทุนนะแล้วคุณอยากจะเลือกอะไรก็เลือกผมก็ไม่ได้จะบอกว่าแบบเฮ้ยคุณต้องเลือกแบบที่ผมเลือกคุณต้องคิดแบบที่ผมคิดผมก็เชื่อมั่นในความผมไม่ใช้คำว่าเชื่อมั่นในความแตกต่างทางความคิดแล้วกันผมเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของคนบางกลุ่มแล้วกันแล้วก็เชื่อมั่นใน
สมองของมนุษย์ว่าเราเห็นประวัติศาสตร์มาแล้ว10 ปี 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย นักการเมืองที่พูดแล้วไม่ได้ทำจริง ๆ เนี่ย มีใครบ้าง ผมเชื่อมั่นในสมองของมนุษย์ว่าเราเห็นกันมาแล้ว อืม คุณจะเลือกอะไรมันก็สุดท้ายแล้วแต่คุณละ อืม ส่วนเรื่องของประชามติก็อยากจะย้ำว่าอย่าลืม คือไปเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย ต้องเลือก2 รอบ รอบแรกเนี่ย คุณไปเขายื่นบัตรให้คุณ2 ใบใช่ไหม ไอ้ที่กาพรรคกับกาคน แล้วพอไปหย่อนปุ๊บ คุณต้องไปเลือกรอบที่2อีกก็คือ มันไม่ใช่การเลือกตั้งแหละแต่มันคือการกาว่าเห็นชอบประชามติ จะแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือเปล่า ซึ่งถ้าจะให้พูดตรงๆ คือมันไม่ใช่ว่าประชาชนเห็นชอบแล้วมันก็จะแก้ได้นะ มันก็มีกระบวนการอีกหลายกระบวนการ แต่อันนี้มันเป็นขั้นตอนแรก แล้วผมก็จะไม่แนะนำนะ ผมก็จะไม่บอกว่าเฮ้ยคุณต้องกาหรือไม่กา แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำคือ คุณลองไปอ่านรัฐธรรมนูญดูก่อน ถ้าสมมุติว่าคุณเชื่อมั่นในประชาธิปไตยอ่ะ ผมอยากจะย้ำมากๆให้คุณลองไปอ่านรัฐธรรมนูญเพราะผมเคยอ่านแล้ว แล้วผมพูดตามตรงว่ามันเป็นภาษาที่มันไม่ได้ซับซ้อน คืออย่าไปกลัวว่าแบบเฮ้ยเชื่อรัฐธรรมนูญมันต้องเป็นภาษากฎหมายเราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจบอกว่าคืออย่างที่บอกผมเชื่อมั่นในสมองคนปกติทั่วไปมีมันสมองแล้วภาษามันไม่ได้ซับซ้อนคุณลองอ่านแล้วคุณลองทำความเข้าใจในหัวคุณเองอะว่าแบบเฮ้ยบางข้อมัน make sense ไม่ make sense แล้วคุณก็ประเมินเอาเอง มันไม่ได้ใช้เวลาในชีวิตคุณเยอะเพราะถ้าคุณไม่อ่าน คุณไปกาตามคนที่เขาบอกว่าแบบเฮ้ยกาเห็นชอบหรือแบบเฮ้ยไม่เห็นชอบ ไม่ว่าคุณจะเป็นฝั่งฝ่ายไหนอ่ะผมว่ามันก็อาจจะทำให้เสียงของคุณมันไม่ได้มีประสิทธิภาพในมุมผมนะเชี่ยแนะนำดีนะพี่บวงแล้วตอนนี้มันก็มีทั้งกระแสที่คนเขาสนับสนุนให้กาแหละแต่ว่ากระแสเขาอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าต้องไม่กาเห็นชอบนะจะทำลายสถาบันชาติจะล่มจมอะไรเงี้ยก็พี่บวงก็เห็นกระแสนี้ใช่ไหมผมก็ต้องถามกลับไปอ่านหรือยังน่าจะยังไม่ได้อ่านไม่ว่าจะคนที่บอกว่ากาเห็นชอบหรือกาไม่เห็นชอบผมถามแค่อย่างเดียวคุณอ่านหรือยังถ้าคุณอ่านแล้วคุณช่วยบอกหน่อยว่าอะไรเป็นเหตุผลให้คุณบอกว่าเฮ้ยเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบผมไม่สนนะว่าคุณจะเลือกฝั่งไหนแต่ไม่ว่าคุณจะเลือกฝั่งไหนผมแค่ถามว่าคุณไปอ่านข้อไหนที่คุณรู้สึกว่าแบบมันต้องเปลี่ยนหรือคุณไปอ่านข้อไหนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ต้องเปลี่ยนขออนุญาตขอบคุณคุณชาโลคอสนะฮะโอ้โหไม่ได้เจอนานนะพี่ชาเชยขอบคุณครับใส่ชุดสีอะไรตอนไปยืนรอเข้าคูหาดีพี่บวงข้างบนเป็นส้มข้างล่างเป็นน้ำเงินตรงกลางเป็นแดงแบบนี้ไหมไปแบบเหมือนไฟจราจรงี้เหรอ ได้ไหมก็ได้นะหรือคุณชาผมว่าคุณชาควรจะคอสเพลย์ไปนะสร้างแบบสีสันหน่อยถ่ายรูปลง Facebook นะเชี่ยโหเลยแต่ได้ป่าววะเฮ้ยลองมานึกไอเดียแบบว่าเบรนสตอร์มไหมว่าแนะนำว่าถ้าแบบชาเขาจะคอสเพลย์เป็นอะไรแล้วแบบต้องทำยังไงเพราะคอนเซ็ปต์คือโลคอสไงคือผมอยากจะแนะนำนะแต่ว่ามันแนะนำไม่ได้คือผมคิดในหัวจบแล้วถ้าเกิดว่าคุณชาบ้านอยู่ใกล้ๆพี่บวงเนี่ยกูจะแนะนำให้แต่งตัวเป็นพี่บวงเลยคอสเป็นพี่บวงแล้วก็ไปถ่ายรูปคู่กันหนวดเนิร์ดมาเต็มแล้วยืนคู่กันเงี้ยโอ้โหจี๊ดจ้าเลยแล้วแจ๋วแหววอยู่แต่ว่าคุณชาเขาคุณชาเขาคนบ้านเขาอยู่กรุงเทพว่าน่าจะย้ายมาแล้วมั้งตอนแรกเขาบอกเขาเล่าเขาอยู่เชียงใหม่แต่ผมว่าน่าจะย้ายทะเบียนบ้านอยู่กรุงเทพหมดแล้วมั้งตอนเนี้ยอยู่นานแล้วเลยแต่เขาอยู่ลาดพร้าวอะไรเท่านั้นใช่ไหมก็ไม่มีโอกาสนะคุณชาลองคอสเป็นพี่บวกมาล่ะผมแนะนำคอสเพลย์เป็นแป้งแต่ว่าเป็นงูในแป้งตางูยังไงนะมันต้องยังไงนะก็คือคอสเพลย์เป็นแป้งไงแต่ว่าเป็นแป้งตางูไงแป้งเย็นตางูพี่เคยเห็นไหมอ๋ออันนี้มันจะกลายเป็นขายของเขาปะเนี่ยมันมีงูสีเขียวอ่ะแล้วงูมันมีความหมายไหมหรือว่างูเห่าอ๋อคือแล้วมันจะคอสเป็นแป้งไงมันคอสยากนะพี่บวกให้มันเป็นผงอ่ะแป้งคอสไงวะมันยังนึกไม่ออกอยู่ที่ไอเดียหน้าตาเป็นแบบไหนผมว่าไอเดียนี้ดีนะคุณชาแป้งตางูอ่ะโหดอยู่นะเชี่ย
พี่บวงไอเดียดีคุณชาต้อง อันนี้ต้องเป็นหน้าที่เขาแล้วเพราะว่าเขาเสียเรื่องนี้เราไม่เสียเรื่องนี้ แต่ไอเดียนี้ดี ถ้าไม่แต่งเป็นพี่บวงก็แต่งเป็นแป้งตางู แต่ว่าผมผมไม่ได้อยากจะมาชี้นำทุกคนว่าคุณควรจะเลือกอะไร เพราะว่าผมไม่ได้คิดว่าความคิดของผมดีที่สุด ประวัติที่ผ่านมา ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม และเข้าใจรัฐศาสตร์ เข้าใจบริบทของการเมืองไทยอย่างลึกซึ้ง ผมก็เคยถูกฝั่งนู้นล้างสมอง ฝั่งนี้ล้างสมอง ผมพยายามจะอัปเกรดความคิดตัวเอง มีพื้นที่ในการปรับเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย again สำหรับใครที่ดูอยู่เนี่ย คุณไม่จำเป็นจะต้องเชื่อเราเหมือนที่เราแนะนำเราแค่มาแสดงความคิดเห็นในมุมของเราเฉยๆแล้วก็อยากให้คุณเอาไปไต่ตอง หรือถ้าเกิดว่าคุณมีมุมของคุณที่ดีกว่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมยินดีอย่างยิ่งที่คุณจะตอบกลับมาว่า เอ้ย ในประเด็นนี้ในเรื่องนั้นเนี่ยเขามีมุมมองที่ดีกว่า ผมดีใจที่ได้อัปเกรดความคิดตัวเองอยู่เสมอ วันนี้ค่ำคืนนี้สิ่งที่ผมจะมาชวนพี่บวงคุย คือคำถามที่คนทางบ้านเนี่ย ส่งมาถามผมในอาทิตย์นี้เยอะมาก คนถามเรื่องการเมืองเยอะมาก โดยเฉพาะน้องๆหลายคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจบริบทมาก แต่ว่าไม่ได้ถามในมุมที่ว่าพรรคนี้ดีไหมพรรคนั้นเลวไหมอะไรอย่างนี้ แต่เป็นคำถามเกี่ยวกับการทบทวนตัวเองและทบทวนสังคมพี่บวง เพราะว่าเหตุการณ์หนึ่งที่เราเห็นในตอนนี้เลยก็คือ คู่หูพี่ดิวกับคุณซีเคจากตอนแรก โดนจู่โจม เป็นอินฟลูที่เรียกว่ามีชื่อเสียงมากๆในช่วงปีนี้นะ แล้วพอพี่ดิวกับพี่ซีเคกระโดดเข้ามา เปิดเรื่องการเมืองเต็มๆเนี่ย ล่าสุดโดนแอตแทกแล้วก็คือใครที่ยังไม่รู้เห็นหรือเปล่าแต่ว่าบังแจ็คไอ้เหี้ยบังแจ็คไม่เป็นใครไม่รู้นะแต่ว่ากูไม่รู้เหมือนกันว่าบังแจ็คมันมาได้ไง แต่ได้ยินชื่อนี้มานานมากแล้วกูเห็นบังแจ็คครั้งแรกคือออกมาเปิดเรื่องแตงโมที่มีกางเกงในแตงโมเหี้ยอะไรยังไงแล้วก็ไม่รับผิดชอบคุยเลยคือในมุมผมนะผมไม่รู้ว่ายังไงนะแต่มันเหมือนมึงเป็นเครื่องมือที่ใครสักคนหนึ่งกำลังใช้มึงอยู่ไกลๆซึ่งเท่าที่ผมเห็นก็ดูท่าทางมันจะพูดอินไลน์ไปทางฝั่งอนุรักษ์นิยมเมืองไทยซะส่วนใหญ่นะแต่ก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นในอาทิตย์นี้สำหรับใครที่ไม่ทราบก็คือบังแจ็คออกมาจะโจมตีประวัติอันที่เราไม่มีใครทราบของพี่ดิวเรื่องทำร้ายหรือว่าปัญหาในครอบครัวเนี่ยแล้วก็เหมือนจะโจมตีคุณ CK ด้วยซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมจะมาคุยผมไม่ได้จะมาคุยเรื่องของพี่ดิวกับคุณ CK แต่ผมจะมาถามพี่บงว่าในมุมมองของคนมีชื่อเสียงหรือคนสาธารณะก็ได้ผมไม่รู้เราใช้คำไหนพี่บวงคิดว่ามันมีข้อดีหรือมันมีข้อเสียยังไงกับการที่คนมีชื่อเสียงเนี่ยแสดงจุดยืนทางการเมืองมันเป็นเรื่องที่ต้องทำไหมมันเป็นเรื่องที่ควรทำไหมหรือว่าพี่บวงมองประเด็นนี้ยังไงเพราะว่าหลายๆคนน่ะเขาบอกผมว่าโอ้ดิวซีเคแม่งโง่ถ้ามึงเปิดเนี่ยคุยเรื่องการเงินของมึงไปมึงคุยเรื่องนมพลภาพผู้หญิงมึงก็ไม่ต้องมานั่งโดนขุดประวัติอย่างนี้แล้วมึงจะทำมึงจะโง่กระโดดเข้ามาพูดเรื่องพวกนี้ทำไมคือไอ้เชี่ยมันเวทยากนะพี่บวงว่าการที่เป็นคนมีชื่อเสียงแล้วตัดสินใจแสดงจุดยืนทางการเมืองสู่สาธารณะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พอเราคิดวนเวทแล้วมันควรหรือไม่ควรทำหรือยังไงผมพูดตามตรงว่ามันมีเหตุจูงใจหลายอย่างคงจะสรุปไม่ได้แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เป็นเหตุจูงใจหลักที่เห็นได้ชัดในหลายๆคนเลยก็คือเรื่องของผลประโยชน์ไม่ว่าการที่คนที่มีชื่อเสียงจะเลือกออกมาพูดหรือเลือกออกมาไม่พูดมันคือผลประโยชน์แต่ว่าผมไม่ได้เหมารวมทั้งหมดอย่างที่ผมบอกแรงจูงใจมันมีหลายอย่างบางคนเนี่ยเขาก็เชื่อมั่นในอุดมการณ์จริงๆบางคนเขาก็ต้องการที่จะพูดให้คนเนี่ยฉุกคิดแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในมุมมองของเขาซึ่งผมคิดว่ามันก็คือพื้นฐานของมนุษย์ที่ต้องการความยอมรับตรงนั้นนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นอารมณ์ที่มันรุนแรงไง
อืม การที่เราต้องการความยอมรับในขั้นรุนแรงก็คืออีกระดับก็คือการที่คนอื่นมีความคิดที่เอ็นเอียงมาในแบบที่เราคิด อืม ถูกปะมัน ใช่ มันเป็นอีกระดับหนึ่ง อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าในมุมหนึงเนี่ยมันก็คงจะมีหลายปัจจัยหลายเหตุผลให้อินฟลูเอนเซอร์หรือดาราหรือคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยออกมาทำหรือไม่ทำอะไรก็ตามถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเขาคิดยังไงจริงๆผมก็พูดตามตรงว่ามันตอบยาก อืม เราก็ต้องตามดูตามฟังในสิ่งที่เขาพูดพฤติกรรมของเขาการใช้ชีวิตของเขามันเป็นยังไงมันถึงจะเห็นภาพใหญ่ว่าแล้วเราถึงจะพอประเมินได้ แต่มันก็อาจจะไม่ได้แบบว่าถูกต้อง100%ในแบบที่ในใจเขาคิด ซึ่งมันไม่มีใครมีเวลามานั่งดูการใช้ชีวิตของคนทุกคนปะวะ ใช่ไง เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ย ผมจะค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางผลประโยชน์ เป็นหลัก ไม่ว่าใครจะ acting ยังไง หมายความ เกี่ยว ว่า กับการเมือง คนที่มีชื่อเสียงที่แสดงจุดยืนทางการเมืองเนี่ยพี่บวงมองว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ ไม่ได้เป็นเรื่องของว่าควรทำหรือไม่ควรทำก็คือคุณมีผลประโยชน์คุณเลยต้อง acting แค่นั้น แต่ว่า ใช่ จะเป็นผลประโยชน์ทางตรง หรือเป็นผลประโยชน์ทางอ้อมทางส่วนรวม อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่กรณีไป ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเลยมองว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยฟังแค่คำพูด แค่ลมปากของไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือคนที่มีชื่อเสียงเท่าไหร่อะ อืม คือถ้าเราฟังแล้วมันมีอะไรที่เราสงสัยเราก็จะตั้งคำถาม อืม นอกจากว่าโอเคถ้าเขาพูดแล้วมันก็มีเหตุและผลรองรับแล้วมันก็มีหลักฐาน อันนั้นมันอีกเรื่อง แต่ส่วนใหญ่ผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องของการต่อสู้กันทางอุดมการณ์แล้วก็propagandaมาตลอดอยู่แล้ว อืม มันก็เป็นมาแต่ไหนแต่ไรอะนะ ใช่ แล้วคำถามต่อไปคือ แล้วในมุมของคนไม่มีชื่อเสียงล่ะ น้องๆทางบ้านเนี่ยเขาส่งมาถามผมประมาณว่า การแสดงจุดยืนทางการเมืองเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของพลเมืองเปล่าวะมันเป็นหน้าที่ของคนในสังคมประชาธิปไตยที่มีคุณภาพเปล่าวะที่ต้องทำแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงนะเขามีหน้าที่จะต้องทำตรงนี้ไหมไม่ทำผิดไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่บวงให้ ผม คำ คิด แนะ ว่าน ำ การแสดงจุดยืนทางการเมืองไม่ได้สร้างผลประโยชน์ให้กับสังคมโดยรวม สิ่งที่สร้างผลประโยชน์ให้กับสังคมโดยรวมจริงๆ คือการพูดคุยกันอย่างเป็นอารยะ ถ้าคุณแค่มาแสดงจุดยืนว่าแบบ กูเอาส้ม ใครไม่เอามึงออกไป อันนี้คือคุณแสดงจุดยืน อ่า แต่ว่าผมว่ามันไม่ได้สร้างผลประโยชน์ อืม ให้กับสังคมโดยรวม อืม แต่ว่าถ้าเรามานั่งคุยกันว่าแบบเฮ้ยพรรคส้มเขาผลักดันนโยบายนี้นะแล้วมันเป็นนโยบายที่มันจะส่งผลกระทบยังไง1 2 3 4คุณลิสต์มาด้วยเหตุและผล อืม มันจะส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจยังไง เรื่องของเสถียรภาพทางการเมืองเป็นไง การท่องเที่ยวเป็นไง ผมว่าอันนั้นน่ะมันไม่ใช่การแสดงจุดยืนทางการเมือง แต่มันคือการพูดคุยกันอย่างมีอารยะด้วยเหตุและผลแล้วเราใช้สมองของแต่ละคนมา brainstorm มาแสดงความคิด ผมเลยมองว่ามันก็เหมือนเมื่อก่อน ก็คือการแสดงจุดยืนทางการเมืองแต่ไหนแต่ไรมันเป็นเรื่องที่มันสร้างความขัดแย้งและความแตกแยกกันมากกว่าความสามัคคีอีกนะ อืม เพราะฉะนั้น มันต่างกันไหมว่าคนมีชื่อเสียงกับคนไม่มีชื่อเสียงกับการพูดคุยเรื่องการเมืองเนี่ย มันมีมุมมองอะไรที่มันต่างกันไหมและสุดท้ายแล้วมันไม่ต่างกันมาก พี่บวงมองสองกลุ่มนี้ยังไง ผมว่าต่างกันตรงที่คนมีชื่อเสียงเนี่ยจะมองผลประโยชน์เป็นหลักโดยส่วนใหญ่ ในขณะที่คนไม่มีชื่อเสียงเนี่ย น่าจะมองในเรื่องของอุดมการณ์เป็นหลักเป็นใหญ่ เรียกว่าส่วนมากนะไม่ได้ทุกคนต้องย้ำอีกทีนึง ใช่ส่วนใหญ่ใช้คำว่าส่วนใหญ่ อืมเป็นมุมมองที่น่าสนใจคำถามต่อไปจากทางน้องๆคือ การไม่เลือกข้างหรือไม่แสดงจุดยืนทางการเมืองเนี่ย มันถือว่าเป็นจุดยืนทางการเมืองอันนึงไหม ก็ใช่ที่ผมบอกไปอย่างนี้แหละ การที่คุณแสดงจุดยืนหรือไม่แสดงจุดยืนทางการเมือง มันเป็นเพราะผลประโยชน์ คือดาราคนมีชื่อเสียงหรืออินฟลูเอนเซอร์แต่ละคนน่ะมันมีภาพที่คนเห็นต่างกัน บางคนเนี่ยมันต้องแสดงจุดยืน เพื่อให้ภาพมันยังอยู่ บางคนมันต้องเงียบเพื่อให้ภาพมันยังอยู่นึกออกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เขาเลือกที่จะเงียบอ่ะก็เพราะว่าเขารู้ว่าภาพลักษณ์เขาเป็นยังไง
เขารู้ว่าเขาควรจะต้องเงียบต่อไปเพื่อผลประโยชน์ของเขาที่มันจะยังดำเนินต่อไป อืม ในขณะที่บางคนเขารู้ว่าภาพลักษณ์เขามาแบบนี้เขาต้องแสดงออกมาเขาต้องไปเป่านกหวีดเขาต้องแบบไปทำนู่นทำนี่ เพื่อให้ภาพลักษณ์มันยังดำเนินต่อไป เชี่ย และผลประโยชน์ของเรามันก็ยังคอนติเนียก็ยังไปต่อเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามส่วนใหญ่มันคำนึงถึงผลประโยชน์มาก่อนเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ แต่ว่า มัน คำว่าผลประโยชน์เนี่ยต้องตีให้ชัดว่า มันอาจจะเป็นดูบวกก็ได้นะ แต่มันอาจจะดูลบเลยก็ได้นะไอ้คำว่าผลประโยชน์เนี่ยมันครับผม เรส ผม มั เข้าน ใจ ก ว่า ว้างมาก คำว่าผลประโยชน์มันฟังดูมันแบบติดลบนิดๆนะ ใช่มัน คือ ฟัง แบบ ดูลบ มึงเห็นแก่ตัวมึงอยากได้ผลประโยชน์เหรออะไรเงี้ย แต่ว่าในความ แต่ เป็นจริง ว่าถ้า ไม่ ที่ ใช่ พูดกันตามตรงมันก็คือมันคือ livelihood มันคือชีวิตความเป็นอยู่ของคุณอ่ะ มันไม่มีใครแบบอยู่ๆอยากจะเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยง คือเอาไอ้คำว่าเอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงไม่ได้หมายถึงแบบอยากไปตายแต่แบบ คือชีวิตเราดีอยู่แล้ว มีบ้านมีรถมีครอบครัว ไม่ได้อยากจะให้ตรงนี้มันไปเสี่ยงอนาคตจะไม่แน่ไม่นอนแบบนั้นน่ะ ผม อืม ว่ามันไม่ค่อย แล้ว ไม่ค่อยมีใครทำแบบนั้น น้องอีกคนหนึ่งถาม อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าเขาถามว่า ถ้าเกิดว่าผมเลือกที่จะไม่แสดงออกทางการเมืองอะไรเลย ในช่วงเวลาที่มันแบบว่าดูโกลาหลแบบนี้เนี่ย ผมเลือกที่จะแบบตัดออกไปหมดเลยเนี่ย มันเท่ากับผมไม่ contribute อะไรต่อสังคมไหมเท่ากับว่าผมสนับสนุน ให้มันอยู่แบบเดิมไหมอย่างเงี้ย ถ้าน้องเขาถามมาในพี่บงจะตอบน้องเขาว่าไง ผมก็คิดว่าไม่ใช่อย่างที่ผมได้บอกไป การที่น้องเขาไม่ได้เลือกที่จะแสดงจุดยืนทางการเมือง ผมก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นผลเสียต่อประเทศ แต่ถ้าน้องเขามีความตั้งใจอย่างแรงกล้าว่าอยากจะ contribute อยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศ ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหน ก็คือคุณก็เลือกที่จะพูดคุยกับคนรอบข้าง โดยใช้เหตุและผลเป็นที่ตั้งควบคุมอารมณ์ อืม แล้วถ้าคุณไม่สามารถทำได้ การที่คุณอยู่เฉยๆแล้วค่อยๆพัฒนาความสามารถเพื่อให้ทำได้ในอนาคต มันก็เป็นการ เป็นตัวเลือกที่ดีกว่า contribute อ่า อย่างหนึ่ง อืม ในทางดีสำหรับในทางด้านบวกสำหรับประเทศ เชี่ย อืม พี่บวงคมมากเลยนะนี่ผมต้องเรียนทุกท่านนะพี่บวงไม่รู้คำถามผมมาก่อนเลยนะคำถามยากๆเนี่ยผมถามสดพี่บวงตอบสดแบบสดเลยอะแบบเนื้อแนบเนื้อเชี่ย เอาสมองมันได้ทำงานตลอดไงว่าวันละแบบรอบ2 รอบไงสมองมันโดนกระตุ้นตลอด เชี่ย สมองมันก็ทำงานได้ดีมีกระปี้กระเป๋า งั้นคำถามผมยากขึ้นไปอีกอะ อ่า คำว่าจุดยืนทางการเมืองที่ดีเนี่ย พี่บวงคิดว่ามันเป็นจุดยืนที่ควรจะแบบว่าหนักแน่นไม่เปลี่ยนแปลง หรือมันควรจะเปลี่ยนแปลงได้ โอ้โห เรื่องนี้ตอบยากมากนะ แต่ผมเชื่อมั่นว่าอุดมการณ์คนเราแม่งเปลี่ยนตั้งแต่เล็กจนโต คนเราเนี่ย ไม่ว่าจะฉลาดแค่ไหน มันก็ไม่มีทางชนะประสบการณ์และเวลาได้ สมองคุณจะดีกว่าไอน์สไตน์10 เท่า แต่คุณเกิดมาบนโลกเนี้ยเวลาคุณยังไม่เยอะตอนที่คุณยังเป็นเด็กอะประสบการณ์คุณมันก็ยังไม่มากพอหรอก อืม เมื่อประสบการณ์มันมามากพอเนี่ย อุดมการณ์และแนวความคิดมันก็จะเปลี่ยนไปอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติ มันไม่มีทางไม่เกิดขึ้น มันเหมือนจะห้ามไม่ให้พระอาทิตย์ขึ้นอ่ะ มันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณจะบอกว่าเฮ้ยอุดมการณ์มันต้องตั้งมั่นมันต้องแบบเด็ดเดี่ยวไม่โอนเอ็นเนี่ย ผมว่ามันเป็นความคิดของคนที่ดื้อรั้น แล้วก็ไม่มีความสามารถที่จะปรับเปลี่ยน เป็นธรรมชาติของสัตว์นะ มันไม่ใช่แค่มนุษย์ สัตว์ที่มันไม่ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปในแต่ละวันเนี่ย มันก็ต้องสูญพันธุ์จากไปปะ ก็ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติผมจะแย้งนะอันนี้ผมแบบว่า พยายามเผื่อบางคนดูอยู่แล้วแบบหาเรื่องแย้ง คือ อืม แต่ว่าเราเคยพูดในประเด็นที่ว่าคนเรามันต้องมีหลักการในการคิด หลักการมันต้องไม่เปลี่ยน ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนเนี่ยแสดงว่าคุณไม่มีเหตุและผล เพราะว่าหลักการมันไหลไปตาม อะไรอย่าง ผม งี้ ให้อย่างหนึ่งว่าถ้าคุณยึดมั่นในหลักของเหตุและผล อันนี้ผมให้ว่าคุณไม่ควรจะเปลี่ยนหลักยึด แต่ว่าอุดมการณ์คุณมันจะเปลี่ยนต่อให้คุณยึดหลักเหตุและผล เพราะว่าตอนเด็กๆอะโลจิกคุณมันจะไม่แน่นหรอก อืม โลจิกคุณมันไม่มีทางแน่น โลจิกของคนเรามันพัฒนาได้หลักเหตุและผลของคนเรามันพัฒนาได้ด้วยประสบการณ์ อืม
โลจิกของคนอายุ20แม่งคิดเต็มที่แล้วอ่ะมันยึดหลักเหตุและผลแล้วมันอาจจะได้คำตอบออกมาว่าอุดมการณ์ทางการเมืองเราควรจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าพอเวลามันผ่านไปเชี่ยมันเห็นแบบถ้าจะให้พูดกันตามตรงชีวิตผมเลยนะโตมาผมเห็นแบบเพื่อนทะเลาะกันพ่อลูกแม่งตัดพ่อตัดลูกกันเพราะการเมือง จนเห็นแบบว่ามีนายกสั่งยิงคนตาย คนแม่งยิงโดนยิงเป็นหมา หรือแบบผมเห็นภาพสมัยก่อน คนแม่งเอาคนไปแขวนคอเอาไปทุบยิ้มกัน คือเรื่องพวกนี้มันคือประสบการณ์ที่แบบว่ามันผ่านเข้ามาในสมองแล้วต่อให้เราจะยึดหลักเหตุและผล แต่เหตุผลในสมองเรามันเปลี่ยน ข้อมูลมันเพิ่มขึ้น วิสัยทัศน์ ใช่ มันเพิ่มขึ้นแล้ว ภาพคิดมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้คุณจะยึดหลักเหตุและผล แต่ด้วยประสบการณ์เนี่ย มันจะเปลี่ยนเข็มทิศของอุดมการณ์ของคุณ มันไม่มีทางไม่เกิดขึ้น เป็นเรื่องที่ควรจะเปลี่ยนได้ ไม่ใช่ไม่เปลี่ยน ใช่ คำตอบ หลักยึดคือเหตุและผลเนี่ยผมว่ามันถูกต้องแล้วที่เราควรจะต้องยึดหลักนั้นไว้ แต่ไม่ใช่ว่าจะบอกว่าแบบความคิดเราจะไม่มีทางเปลี่ยนไม่ใช่ คือ เพราะคนมันก็ยังเปลี่ยนไปตามรุ่นเลย การเมืองมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามรุ่นของคนเจน ใช่ มันยังต่างกัน ความคิดมุมมองมันต่างกัน ใช่ เออ เรื่องเนี้ยตอนที่ผมได้คำถามมาจากคนทางบ้านน่ะ ผมคิดอย่างนี้ว่าสำหรับผมเนี่ย จุดยืนทางการเมืองกับอุดมการณ์ผมมองแยกมันออกไป ผมมองว่าจุดยืนทางการเมืองคือวันนี้คุณยืนคุณเลือกการตัดสินใจไปทางไหนตามกลุ่มคนกลุ่มไหน แต่ว่าอุดมการณ์มันเป็นเรื่องที่มันอยู่หลังกว่ามันใหญ่กว่า มันเป็นภาพรวมที่ว่า เชี่ยเราไม่ได้มีแค่ความคิดที่มึงจะตื่นขึ้นมากินขี้ไปนอนอย่างเดียว แต่ว่าอุดมการณ์มันเป็นเรื่องของความเพ้อฝันหรือความหวังกับส่วนรวม ซึ่งมันจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ว่าพอคุณอยู่ในสังคมมนุษย์บางทีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คุณจะมีส่วนร่วม ในการที่คุณจะมีภาพอะไรของคุณว่าอย่างน้อยๆเราก็อยากอยู่ในสังคมที่มันสงบสุข แล้วผู้คนรักใคร่พูดจากันดีทวีตกันแบบแฟร์ไม่มีใครเล่นสกปรกกันอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือสำหรับผมมันเป็นอุดมการณ์ที่มันเป็นภาพใหญ่ครอบอยู่ แต่ว่าคุณอยากให้สังคมมันไปทางไหนเนี่ย ทีนี้มันจะเริ่มแตกต่างแล้วคนจำนวนมากอาจจะมีอุดมการณ์ภาพเดียวกันเลย คือมึงอยากได้สังคมแบบเดียวกัน แต่พอมึงฉีกไปที่จุดยืนทางการเมืองเนี่ย มันอาจจะเลือกไม่เหมือนกัน ว่าใครมองว่าทางไหนเป็นออปชันในการไปสู่อุดมการณ์ที่เราต้องการได้ผมจะมองมันแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกับคำถามที่ว่าจุดยืนทางการเมืองที่ดีเนี่ยมันควรจะเปลี่ยนได้ไหมสำหรับผมนะ ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นแฟกต์หรือเป็นความจริงแต่มันเป็นแค่ประสบการณ์ของคนวัย36ซึ่งมันก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้ก็ไม่รู้ในอนาคตแต่เท่าที่ผมรู้สึกตอนนี้ถ้าตอบแบบ real แบบ honest ก็คือผมว่าจุดยืนทางการเมืองเนี่ยซึ่งเป็นภาพเล็กกว่าเนี่ยมันควรจะเปลี่ยนได้ไม่ยากเพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยเหตุและผลและข้อมูลณเวลานั้นๆถ้ามันเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยมึงยึดอยู่กับว่ามึงจะเลือกทางนี้อย่างเดียวเนี่ยมันเหมือนกับคนที่สมองเม็ดถั่วคือมึงบอกว่าวิธีนี้มึงจะเอาวิธีนี้อย่างเดียวทั้งนั้นที่มันไม่เวิร์กมึงยังจะเอาวิธีนี้อยู่ในขณะที่อุดมการณ์เนี่ยผมคิดว่ามันก็ยังเป็นเรื่องที่เปลี่ยนได้อยู่นะแต่มันไม่ควรจะเปลี่ยนบ่อยเหมือนจุดยืนทางการเมืองใช่ใช่พี่บิ๊กพูดถูกอันนี้คือความรู้สึกผมอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะ make sense มากน้อยแค่ไหนแต่ผมมองภาพประมาณนี้เรื่องของจุดยืนทางการเมืองกับอุดมการณ์ผมว่ามันก็จริงอุดมการณ์มันไม่ควรจะเปลี่ยนบ่อยมันเปลี่ยนได้นะแต่มันไม่ควรบ่อยใช่แต่คืออันนี้เรามองในมุมของอินดิวิวใช่ไหมเรามองในมุมของคนคนหนึ่งคือทีนี้พอมันมีคำถามเกิดขึ้นในหัวพอเราอยู่มานานพอก็คือคำถามที่ว่าพออุดมการณ์มันไม่ควรจะเปลี่ยนบ่อยมันหมายความว่าในมุมนึงการที่เราจะไปถึงจุดหมายมันใช้เวลานานใช่ไหมใช่ถ้าสมมุติว่าเราไปถึงจุดหมายแล้วเราค้นพบว่าเฮ้ยเชี่ยมาผิดทางว่ะเท่ากับว่าเราเสียเวลาชีวิตไปแบบเยอะมากถูกป่ะใช่แล้วถ้าสมมุติว่าอันนี้เรายังมองแค่ในมุมของชีวิตคนแค่คนเดียวถ้าเรามองในมุมของประเทศว่าแบบไอ้เชี่ยกว่ากูจะลากประเทศกูมาถึงจุดนี้ได้สู้กันมา80 ปีแล้วทุกคนในประเทศแม่งก็หันหน้ามามองกันแล้วก็ไอ้เชี่ยเรามาผิดทางว่ะมันไม่เวิร์กว่ะ
ผมว่า มันก็ดีซาสเตอร์เลยนะ ผมว่านี่คือสถานการณ์ที่เราเจออยู่ เหมือนที่อาจารย์วีระ ใช่ พูดว่า มึงมองแต่ละเจเนเรชันเป็นเหมือนการวิ่งส่งไม้ต่อไอ้เหี้ยวิ่งไม้ผัดอะวิ่งผัดอะพี่บวง คือทั้งเกมอะมึงได้แต่ดูคนอื่นวิ่ง มึงเห็นรุ่นอื่นวิ่งมา แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่มึงรับผิดชอบได้ มึงก็จะทำได้เฉพาะพาร์ทไม้ผัดมึงเท่านั้นแหละ ถ้ามึงทำไม้ผัดนี่พังมันก็คือพัง แล้วอาจารย์วีระเขาก็บอกว่าเขามองว่าไม่ได้มองในมุมอินดิวิ u a ลนะ แต่เจเนเรชันเขาอะเขามองว่าเขาทำพัง แต่มันไม่ได้หมายความว่า มันจะไปต่อไม่ได้ไง มันก็คืออพอเขาพังแล้วมันก็เป็นข้อมูลให้กับเจเนเรชันต่อไปที่เขากำลังมองต่อมาว่า ไอเช่นลูกนี้มันวิ่งมาพังว่ะ เพราะฉะนั้น ถ้ากูยังรักทีมนี้อยู่อะทีมแห่งประเทศไทยเนี่ย แล้วกูในวันนี้กูต้องวิ่งต่อไปยังไง แต่สุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถยืนยันได้หรอกว่า ผัดเรามาให้เราจะทำได้ดีที่สุด เราก็ทำได้แค่ว่ากูก็ทำให้เต็มที่อ่ะกูจะพยายามทำให้ ใช่ เต็ ก็ ม คือ ที่ มันก็วิ่งจนขามึงหมดแรงอ่ะ กูทำให้เต็มที่กูพยายามจะช่างใจเตรียมพร้อม เตรียมร่างกายเตรียมสมองกูให้มันเต็มที่แล้ว กูหวังว่าเมื่อไม้ผัดมันอยู่ในมือกูอ่ะกูอยากพามันไปให้ดีที่สุดเว้ยแม้ครั้งก่อนหน้านี้มาเขาอาจจะล้มอ่ะเขาอาจจะแบบไอ้เหี้ยมึงส่งไม้แล้วไม้แม่งล่วงอ่ะเสียเวลาไปหน่อย แต่ว่าไอ้เหี้ยเกมมันวิ่งต่อมันต้องไปเรื่อยๆยังไงสุดท้ายแล้วมัน สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นความเปลี่ยนแปลงมันก็ไปตามเวลา มึงไม่สามารถหยุดมันได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นช้าเกิดขึ้นเร็วเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ดีเลยคำถามต่อไปที่ผมมาถามพี่บวงก็คือ จุดยืนทางการเมืองที่ดี พี่บวงคิดว่าสำหรับพี่บวงมันคือยังไง มันเป็นยังไง มันต้องมีองค์ประกอบอะไร ยากไปไหมคำถามนี้ จุดยืนทางการเมืองที่ดีเหรอ ผมคิดว่าจุดยืนทางการเมืองที่ดีคือพยายามที่จะอยู่ใกล้ตรงกลางมากที่สุด คือการพูดแบบ literally เลยนะคำว่าจุดยืนก็คือ เวลาคุณยืนอยู่ตรงกลางอ่ะ ถ้าคุณยืนอยู่ตรงกลางของห้องอ่ะ คุณก็จะมีโอกาสได้ยินเสียงของทั้งห้องไง แล้วคุณก็จะได้ประเมินไงว่าแบบเฮ้ยเชี่ยฝั่งนู้นมันพูดอย่างนั้นฝั่งนั้นมันพูดอย่างนี้เว้ยมัน make sense หรือเปล่าฝั่งไหนมันพูดถูกพูดผิดฝั่งนี้มันพูดโกหกกูเปล่าวะฝั่งนั้นให้พูดดีนะแต่ว่ามีหลักฐานไหมหรือว่ามึงแบบมึงดีแต่ปากเปล่ามึงทำจริงเปล่าแต่ถ้าพี่บิ๊กไปยืนอยู่มุมซ้ายของห้องพี่บิ๊กก็คุยกันเองกับคนที่ยืนอยู่มุมซ้ายได้ยินแต่เสียงทางซ้ายพี่บิ๊กจะได้ยินเหรอว่าเสียงฝั่งขวาแม่งคุยอะไรกันอยู่ใช่ถูกปะใช่เช่นเดียวกันพี่บิ๊กจะยืนอยู่มุมขวาเนี่ยพี่บิ๊กจะรู้เหรอว่าฝั่งซ้ายแม่งคุยอะไรกันอยู่โดยเฉพาะว่าถ้าสมมุติว่าเราอยู่กันแบบนั้นน่ะแล้วเราบอกว่าเราเป็นประชาธิปไตยอ่ะทั้งที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีกฝั่งห้องแม่งคุยอะไรกันน่ะมันก็แปลกๆใช่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามอ่ะคุณควรจะหาตรงกลางที่แต่ตรงกลางทางการเมืองมันไม่มีหรอกมันอยู่แค่ในใจคุณนั่นแหละว่าใจคุณมันจะเปิดรับฟังอีกฝั่งหรือเปล่าเมื่อใจคุณมันเปิดรับฟังอีกฝั่งอย่างแท้จริงอะแหละมันก็คือคุณอยู่ตรงกลางทางการเมืองแล้วแต่ถ้าคุณปิดหูข้างนึงอ่ะแล้วคุณจะบอกว่าตัวคุณเองเป็นกลางอ่ะมันก็ไม่ใช่ไงคำตอบพี่บวงดีนะก็ยังยืนยันคำเดิมกับจุดยืนความเป็นกลางไม่ได้หมายความว่ามึงจะไม่ตัดสินใจอะไรเลยแต่ว่าเราเปิดรับฟังให้มากที่สุดเราใช้อารมณ์ให้น้อยที่สุดประมาณนี้เราตัดสินใจที่จะรับฟังทั้งสองฝั่งมันก็คือการตัดสินใจแล้วนะสำหรับผมเนี่ยคำว่าจุดยืนทางการเมืองที่ดีเนี่ยผมให้5 criteria เอาแบบคร่าวๆแบบเร็วๆคือมันจะเป็นจุดยืนที่ดีได้คือมึงต้องมีข้อมูลฐานข้อมูลที่กว้างและมากพอซึ่งมันรวมไปถึงข้อมูลทางประวัติศาสตร์หรือว่าประสบการณ์ชีวิตอย่างที่พี่บวงเล่ามาเมื่อกี้นี้นะฮะอันเนี้ยต้องมีเยอะถ้าไม่มีเยอะเนี่ยต่อให้มึงเป็นคนฉลาดยังไงอ่ะมึงก็จะมีข้อมูลแล้วมึงก็ตัดสินแต่แค่แบบนี้มันไม่เห็นภาพรวมอันนี้เป็น1 criteriaที่ผมคิดว่าจำเป็น2คือมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดตามอุดมการณ์ที่มึงคาดหวังไว้ตั้งแต่ต้นทางเลยว่าเฮ้ยมึงอยากเห็นสังคมนี้มันไปทางไหนมึงมีภาพนี้ก่อนไหมมึงมีภาพอุดมการณ์ภาพใหญ่ไหมถ้าภาพใหญ่มันมีอ่ะการตัดสินใจในแต่ละครั้งมันย่อมต้องเปลี่ยนไปได้เพื่อให้มันไปได้ถึงเป้าหมายที่ภาพใหญ่ต้องการเพราะฉะนั้นมันต้องเปลี่ยนได้3คือมันต้องไม่เหยียบย่ำหรือทำร้ายผู้อื่นอย่างรุนแรงซึ่งประสบการณ์อันนี้
เราจะเห็นได้จากสิ่งที่เกิดขึ้นในการเมืองไทยที่ผ่านมาว่า มันจะเป็นจุดยืนที่ไม่ดีในฝั่งไหนเลย ถ้ามึงจะต้องทำร้ายหรือเหยียบย่ำผู้อื่นอย่างรุนแรงโดยที่มันไม่สร้างให้เกิดความสมานฉันท์ในระยะยาว 4. คือกล้ายอมรับหรือรับผิดต่อผลของมัน อย่างที่พี่บวงบอก ก็คือถ้ามันผิดอ่ะมึงต้องมันเป็นจุดยืนที่มึงพร้อมที่จะบอกว่าไอ้เชี่ยกูก็ผิดได้นะ แต่ว่าผิดแล้วรับผิดชอบยังไง1 2 3 4อันนี้ผมว่าก็ต้องมีและสุดท้ายก็คือ ผ่านการทบทวนอย่างเป็นอิสระ แปลว่า เป็นการถามตัวเองย้ำไปอีก1 ครั้งว่า ไม่ว่าจุดยืนทางการเมืองของคุณตอนนี้หรือตอนไหนมันคืออะไร คุณเลือกจุดยืนอันนั้นด้วยตัวคุณเอง หรือว่ามีคนเลือกให้คุณ บางคนมึงยังไม่รู้เลยนะว่า ที่มึงเลือกตอนนี้เนี่ย มึงตั้งใจเลือกเองจริงๆหรือเปล่า หรือเพราะสภาพแวดล้อม เพราะตำแหน่งแห่งหนชีวิตของมึง สภาพที่มึงไปเกิดในครอบครัวนี้ทำงานอยู่แบบนี้อยู่ที่จังหวัดนี้ มันบีบให้มึงจะต้องเลือกสิ่งนี้ ผมคิดว่ามันจะเป็นจุดยืนที่ดีไม่ได้ ถ้ามันขาดการชั่งใจอันสุดท้ายก็คือ การทบทวนจุดยืนตัวเองอย่างเป็นอิสระ ถ้าเกิดว่ามี5อันนี้ ผมคิดว่าเป็นจุดยืนทางการเมืองที่ดีในรูปแบบของผมคำถามต่อไป จุดยืนทางการเมืองกับความสัมพันธ์อะไรสำคัญกว่าสำหรับพี่บวง ความสัมพันธ์สำคัญกว่า เพราะ นายกมันไม่ได้มาอมควยผมอะพี่บิ๊ก อุ้ยแล้วถ้าเกิดอมอ่ะ มันก็ไม่ได้เป็นนายกหรอก อ๋อถ้าเกิดอมคนพี่บวงไม่ได้เป็นนายกนะ ชัดเจนไหม แล้วหลักการทางความคิดของเราอะมันไม่มีความสำคัญเหรออุดมการณ์ของการยึดกับตัวเรากับการมองโลกใบนี้เนี่ย มันไม่มีความสำคัญ หรือว่ามันสำคัญเพียงแต่ว่าพี่บวงให้ความสัมพันธ์มากกว่า ผมคิดว่า ถ้าเราให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์น่ะ แล้วอีกฝั่งก็ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์น่ะ มันประนีประนอมในอุดมการณ์ทางการเมืองในมุมมองหรือในจุดยืนทางการเมืองได้ ยังไง ก็คือต่อให้จุดยืนเรามันไม่เหมือนกันน่ะ แต่ถ้าเราให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ของเรามากกว่า มันก็จะประนีประนอมกันไง มันก็จะโอเคทำไมคุณถึงคิดแบบนั้นทำไมเราถึงคิดแบบนี้ มันก็จะเริ่มมีการพูดคุยกัน แต่ถ้าเราจะยึดหลักว่าอุดมการณ์มันต้องมาก่อน มันก็ไม่ประนีประนอมแล้วปะถ้าอุดมการณ์มันไม่เหมือนกัน ใช่ มันจะอยู่ได้แค่กับคนที่อุดมการณ์เหมือนกัน ใช่ ผมเห็นด้วย อันนี้ผมเห็นด้วยเลย เพราะว่าในมุมผมอะก่อนหน้านี้ผมเคยมองอีกแบบหนึ่งแต่พอโตขึ้น ผมเลือกจะมองอีกแบบหนึ่งวันนี้เนี่ย ผมคิดว่าความสัมพันธ์สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตผมแต่ผมไม่ได้บอกว่าจุดยืนหรือหลักการมันไม่สำคัญ เพียงแต่ว่าเมื่อก่อนหน้านี้ ผมมองว่าหลักการคือก้อนหนึ่งความสัมพันธ์คือก้อนหนึ่งแล้วผมเอาหลักการมาไว้ข้างบนก่อน จนมันทำร้ายชีวิตผมทำร้ายความสัมพันธ์รอบตัวผม แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้สลับแบบนี้นะพี่บวงสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ผมเริ่มแบ่งความสัมพันธ์ออกเป็นหลายเลเยอร์แล้วผมจัดลำดับว่าความสัมพันธ์ไหนที่มันจะเป็นความสำคัญมากที่สุดของชีวิตผม อันนี้ผมให้มันสำคัญสุดเลย แล้วลงมาเป็นหลักการของผมเอง แล้วอีกก้อนสุดท้ายเป็นความสัมพันธ์ที่ผมdon't give a fuck
อันนี้คือตัวผม อืม ซึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีนะ แต่ผมเลือกใช้แบบนี้ เพราะว่า ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับอุดมการณ์มาก เพียงแต่ว่า อุดมการณ์แม่งโคตรไร้ค่าเลย ถ้าความสัมพันธ์ที่มันสำคัญในชีวิต อย่างเช่น ครอบครัว หรือว่าคนที่เรารักเนี่ย มันพังทลายไปอะมึงก็ยืนกระโจบเหี่ยวโง่ๆอยู่แบบธรรมดามันไม่มีประโยชน์ ใช่ อะไรเพราะฉะนั้นมันเลย อืม กลายเป็นว่าความสัมพันธ์มันแบ่งออกเป็นหลายเลเยอร์สำหรับผม แล้วหลักการมันลดลงมา เหมือนอีโก้มันต่ำลงมา นิดหนึ่ง หรือมากในระดับหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ความวิจารณญาณของแต่ละคนคำถามต่อไปพี่บวง อืม เราสามารถคบแฟนหรือคู่ชีวิต ที่มีขั้วทางความคิดทางการเมืองหรือหลักการอุดมการณ์ต่างกันเนี่ย พี่บวงคบได้ไหม ผมว่า ไม่เกี่ยวกับว่าขั้วแม่งจะต่างหรือเหมือนด้วยซ้ำมันอยู่ที่ว่าเขาอินมากแค่ไหนบางที คือต่อให้เป็นคนที่มีมุมมองแบบเดียวกันน่ะ แต่ถ้าเขาอินมากๆอ่ะ ผมก็คงไม่เลือกคบด้วยซ้ำอ่ะ อืม อย่างสมมติผมก็คิดจะกาส้มนะ แต่ถ้าเขาอินมากเขาก็กาส้มแล้วเขาทะเลาะกับคนอื่นที่ไม่ใช่ส้มเลยอ่ะ มันสร้างความปวดหัวให้ผมอ่ะ ผมก็คงคบไม่ได้ เพราะฉะนั้นบางทีผมว่ามันไม่ใช่ว่าเขาอยู่ฝักฝ่ายไหนจุดยืนเขายังไง แต่มันคือดีกรีของการแสดงออกของความไม่ฟังคนอื่นมากกว่า ใช่ ผมว่านะ มันคำตอบผมเหมือนพี่บวงเลย มันไม่ได้อยู่ที่ขั้วทางการเมืองที่เขาเลือก แต่มันอยู่ที่เหตุผลของการเลือกขั้วของเขาแล้วก็เป็นวิธีการคิดของเขาสำหรับผม ใช่ ที่ มัน มี คือ ปัญ การ หาว างตัว อืม ใช่ อันนี้ชัดเจน คำถามต่อไป พี่บวงคิดยังไงกับการตัดคนออกจากชีวิตเพียงเพราะแค่เรื่องการเมือง ผมไม่เคยตัดใครออกจากชีวิตเพียงเพราะแค่เรื่องการเมืองนะ ปัจจุบันเนี่ย ผมยังมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง อืม ใน Facebook อืม ไม่ค่อยอยากพูดรายละเอียดเยอะเท่าไหร่เพราะว่าเขาอาจจะดูแล้วเขาอาจจะไอ้นี่ แต่ อ่า ทั้งหมดทั้งมวลแล้วคือ ต่อให้ผมจะเห็นเขาโพสต์อะไรแล้วความคิดเห็นของเขาผมจะสายหน้าเบือนหน้าหนีแค่ไหนอะผมก็ยังเห็นเขาเป็นเพื่อนนะ อืม ถ้าสมมุติว่ามันมาเจอกันอ่ะ ผมก็ยังปฏิบัติกับเขาเป็นเพื่อน ผมก็ยังพร้อมพูดคุยมีปัญหาอะไรผมพร้อมช่วยเหลือนะ อืม ถึงขนาดนั้นแล้วอ่ะ ผมเลยรู้สึกว่าผมไม่เคยตัดใครออกจากชีวิตเพียงเพราะการเมือง ชีวิตพี่บวงเป็นคนใจกว้างนะ เออ สำหรับผมเนี่ย ถ้าคิดแบบพี่บวงได้เนี่ย เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ว่าผมพูดตรงว่าผมทำไม่ได้ อืม ผมทำไม่ได้ ผมตัดคนออกจากชีวิตผมเพียงเพราะเรื่องการเมือง แต่สิ่งที่ผมเห็นการกระทำของตัวเองคือ เหมือนกับไอ้เรื่องคบแฟน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่ามึงเลือกอะไรจุดยืนทางการเมืองของมึงอะไร แต่มันเป็นว่านิสัยใจคอของมึงหรือการเลือกของมึงที่มันเป็น มัน แบ น่า บ จะ ไหน อยู่ด้วยกันไม่ได้ อ่ะผมมีคนที่เป็นเลือกจุดยืนเดียวกับผมอะแล้วผมตัดออกเพราะผมรำคาญวิธีการแสดงออกของมันก็มีนึกภาพออกไหมคือผมเหตุผลของผมก็คือว่า ผมเป็นคน don't give a fuck ในระดับหนึ่งเพราะผมต้องการรวบรวมเอาพลังงานที่ผมมีเนี่ย เอาไปให้กับคนที่ผม give a lot of fuck ในชีวิต เพราะฉะนั้นคนที่ผมไม่give a fuck เนี่ย ผมจะตัดออกไป แล้วผมจะมองว่ามันมีประโยชน์2 อย่าง ประโยชน์อย่างแรกคือ ผมสามารถรวบรวมพลังงานของตัวเอง ได้มากขึ้นในการที่จะใส่ใจกับคนที่ผมต้องการจะให้พลังของเขาจริงๆ ต้องการจะสนับสนุน ต้องการจะใส่ใจ ข้อที่ 2 คือ มันเป็นสัญญาณของการเคลื่อนไหวทางการเมืองของตัวเอง โดยที่ผมไม่ต้องสร้างปัญหาทะเลาะกับคนเพิ่มเติม เพื่อเป็นการบอกให้รู้ว่าเราไม่โอเคกับการที่คุณ contribute สังคมแบบนี้ แต่เราไม่ไปทะเลาะกับคุณ อันนี้คือประโยชน์2 อย่างของการเลือกตัดคนออกจากชีวิตของผม
ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าผม ผ ถู ม ก ว่าเนี้ย นะ ดี ผมแค่ เออ มันเป็นตัวตนของผม ซึ่งมันไม่เหมือนกับของพี่บวง แต่ว่าผมว่ามันก็มีข้อ อืม ดีข้อเสียทั้ง 2 วิธี คือส่วนหนึ่งอะอาจจะเพราะว่าผมเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอยู่แล้วอะ อา มันไม่ค่อยมีใครที่จะมาแบบแวด ๆ ใส่ผมเรื่องการเมืองไง อืม ผมก็เลยมองว่ามันไม่เคยมี เรียกว่าสถานการณ์ หรือแบบ incident ที่เราต้องตัด นึกออกใช่เปล่า? อืม แต่ถ้าสมมุติมันเกิดขึ้นมันก็ต้องตัดแหละ คือมันปวดหัวอะชีวิต อยู่อย่างงี้ แม่งปวดหัว อืม คำถามสุดท้าย แล้วเราจะจบเรื่องจุดยืนทางการเมืองแล้ว คำถามทางบ้านอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เขาถามว่า พี่บิ๊ก พี่บวงครับ พี่คิดอย่างไรกับสังคมประชาธิปไตยของเราตอนนี้ว่า ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในระบบที่ทุกเสียง 1 เสียงของคนเท่ากัน แต่ว่าในสังคมเนี่ยมันมีคนหลากหลายแบบ มันมีคนที่คุณภาพต่างกัน ในสังคมมีทั้งคนที่เป็นคนชนชั้นนำ ชนชั้นบน คนเสียงดัง หรือเป็นคนกลุ่มน้อยอะ เป็นคนที่คน 1% น่ะพี่บวง คือเขามี พาวเวอร์ มีชีวิตที่ดีทุกอย่างเลย แต่มันก็มีคนส่วนมากที่เป็นคนชนชั้นล่าง เป็นคนไม่มีเสียง ซึ่งจำนวนเยอะกว่า ทีนี้พอสังคมมันอยู่กันแบบเหมือนกับว่าพลังมึงไม่เท่ากันน่ะ แต่ทุกคนเนี่ยมีค่าแต้มเท่ากันเนี่ย อืม ความรับผิดชอบในการนำพาสังคมไปในทางที่ดีขึ้นเนี่ย มันไปตกอยู่ตรงไหน? มันตกอยู่กับทุกคนเท่า ๆ กันไหม? หรือมันตกอยู่กับคนชนชั้นบน คนที่ชีวิตดีกว่า? หรือมันไปอยู่ที่ว่าคุณภาพของคนชนชั้นล่างจะต้องดี? ความรับผิดชอบของการขึ้นไปข้างหน้าของสังคมเราอะ มันไปตกอยู่คนกลุ่มไหนมากกว่ากัน ระหว่างคนที่มีพร้อม มีพลัง มี พาวเวอร์ หรือคนตัวเล็กตัวน้อย เม็ดเล็ก ๆ ละเอียด ๆ ทั้งหลาย? คือถ้าจะให้พูดกันตามตรง คำถามเนี้ยมันต้องตอบแบบสมมุติขึ้นมา เพราะว่าปัจจุบันเราไม่ได้อยู่กันในสังคมประชาธิปไตย สมมุติก็ได้ ไอ้เหี้ย พี่บวง นี่คือพี่ถามแบบนี้ต้องสมมุติว่าเรา สม อ มุ ยู่ ติ กันในสังคมประชาธิปไตยนะ สมมุติว่าเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตย มันต้องตกที่คนตัวเล็ก เพราะว่าอะไร? เพราะคนตัวเล็กคือเสียงส่วนใหญ่ ถ้าเสียงทุกคนมันเท่ากันคนละ 1 เสียง คนตัวเล็กมีเสียง มีอำนาจเยอะกว่า คนชนชั้นบน มันเป็นพีระมิดนี่ถูกเปล่า? ทุกประเทศ คนรวยมันมีจำนวนน้อยอะ 1 เสียง ๆ ๆ เท่ากัน คนจนก็เสียงเท่าคนรวย มันก็ต้องตกที่คนตัวเล็ก ตกที่คนชนชั้นล่าง เออ แต่ ถ้าเป็นประชาธิปไตย แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นระบบของไทย ๆ ปุ๊บเนี่ย คำตอบมันจะเปลี่ยนไหม หรือคำตอบเดิม? คำตอบมันก็เปลี่ยน อ้าว แล้วมันจะคเปลี่ำยน ตอบมันก็คือ กูมีอำนาจอะ มึงไม่มีอำนาจ มึงจะมีสิทธิ์อะไรมาพูด กูอยากจะให้ประเทศเป็นแบบไหน ก็เรื่องของกู ไม่ต้องหนักหัวมึง เพราะฉะนั้น ตอบคำถามคนทางบ้านก็คือ พี่บวงคิดเหมือนผม เชี่ย เรื่องนี้เราคิดเหมือนกัน ก็คือในสภาวะการเมืองแบบบ้านเรา ผมคิดว่า คุณภาพของประชาธิปไตยของเรา หรือว่าระบบสังคมเรามันจะไปได้อะ ภาระและความรับผิดชอบมันไปตกอยู่กับคนชั้นบนมากกว่า คนที่เกิดมามีฐานะ คนที่มีพร้อมทุกสิ่งอย่าง คนที่ชีวิตไม่ต้องดิ้นรนลำบากมาก คุณมีภาระหน้าที่และความรับผิดชอบมากกว่า ที่จะ influence ให้คนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย เหมือนกับว่าไกด์ทางและแนะนำทาง หรือว่ามีความรับผิดชอบในการนำพามากกว่า เพราะว่า คนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย มัน lack of many things in life มาก ๆ พี่บวง คือ ไอ้เหี้ย แค่กูจะเอาชีวิตรอดไปวัน ๆ น่ะ กูก็เหนื่อยแล้ว มึงจะให้กูไปนั่งอ่านรัฐธรรมนูญ ไอ้เช็ดแม่ ตอนเนี้ยกูไม่มีข้าวกินมา 4 วันแล้ว พี่บวง นึกภาพออกไหม? คือผมเลยมองว่าในสภาวะบ้านเราอะ ณ ตอนนี้เนี่ย ถ้าคนมีเงิน คนมีฐานะ คนมีอำนาจ มีคุณภาพมากกว่านี้ สังคมเราดีกว่านี้ ที่สังคมเราเป็นแบบนี้ เพราะว่าคนมีตังค์ คนที่มีการศึกษา แม่งไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไรส่วนใหญ่ ผมสรุปอย่างงี้ ได้ไหม หรือไม่ได้? ใช่ แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าจะให้มองไปในอนาคต
อันใกล้หรือว่าอันไกลอ่ะเราก็ต้องมองกันต่อว่า แล้วเขามี incentive หรือมีแรงจูงใจอะไรที่จะทำให้ประเทศมันดีขึ้น ในเมื่ออยู่แบบนี้เขาก็สบายอยู่แล้ว เขาจะหาเหาใส่หัวทำไมนึกออกปะ อ่าใช่ก็เลยกลา แล้ ยว อัน มา นี้ เป็น อันนี้เรามองแค่สเกลของประเทศนะ ถ้าเรามองในสเกลของโลกอ่ะ อืม ในมุมหนึ่งอ่ะ คนไทยทั้งประเทศอ่ะ ก็ได้รับประโยชน์จากระบบแบบนี้ อืม กับการที่คนข้างบนสบาย คนข้างล่างจะเป็นไงก็ช่างมัน อืม คุณคิดว่าอินเทอร์เน็ตที่พวกเราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย มือถือที่พวกเราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยไอ้เชี่ยมันเสกขึ้นมาจากแบบว่าอากาศเหรอวะ อืม มันก็มีประเทศที่มันโดนเอารัดเอาเปรียบ โดนกดขี่สงครามเกิดขึ้น อืม ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ใช้แรงงาน เราก็ไม่ได้มีเดือดมีร้อนอะไรปะวะ เราก็อยู่กันมาแบบนี้ เราก็ใช้ชีวิตความสบายของเราแลกมากับความลำบากของใครสักคนหนึ่งประมาณนี้ แต่มันอยู่ไกลกันมากเราเลยไม่เห็น แต่ว่าพอเราลำบากพอตอนที่เราได้ประโยชน์จากคนที่อยู่ใต้เรา เราก็ไม่เคยสนใจ อืม คุณก็ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีเรื่องพวกนี้อยู่บนโลก อืม แต่ว่าพอเราเป็นคนชนชั้นล่าง แล้วคุณมองขึ้นไปเห็นตีนของคนชนชั้นบน คุณก็แบบเฮ้ยเชี่ยมึงไม่คิดจะทำอะไรบ้างเหรอ อืม มันก็คือเหมือนกับที่คุณก็ไม่ได้เห็นคนข้างล่างคุณด้วยซ้ำมันก็แค่ fact of life อะปลาใหญ่กินปลาเล็ก เลยเหลือมันเลยมีคำถามพิเศษเพิ่มมา งั้น สิ่งที่มันจะมาตัดตรงนี้มันคือเรื่องของอุดมการณ์ของชีวิตละหลายคนมีหลายคนไม่มี อุดมการณ์ทางการเมือง หรืออุดมการณ์ของเราต่อส่วนรวมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญไหมสำหรับพี่บวง เพราะว่าถ้าเรามองในมุมหนึ่งมึงไม่ต้องมีอุดมการณ์ทางการเมืองมึงก็สามารถใช้ชีวิตมีความสุข แล้วก็เกิดตั้งแต่มึงเกิดจนมึงตายมึงก็สามารถใช้ชีวิตหนึ่งไลฟ์ไซเคิลได้ แต่ว่า ผมเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่า สมองแต่ละคนแม่งเป็นยังไงละผมว่าตรงนี้แม่งไม่มีใครตอบแทนใครได้แล้ว คือสำหรับผมเนี่ยสำหรับสมองผมเนี่ย ผมตอบตัวเองได้นานแล้วก็คือ เป้าหมายในชีวิตผมวางไว้ง่าย ๆ เลยคือ ผมจะครองโลก เชียบมาแบบพี่เต้เลย แต่ พี่บวง ว่าถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อ่า แต่ถ้ามีโอกาสอ่ะ ผมจะทำ อ่า แล้วผมก็ดำเนินชีวิตมาแบบนั้นตลอด อ่า ปัจจุบันก็คือ ผมก็ถือเป็นคนคนหนึ่งที่ผมมีอิ f ฟ u e n c e เหนือคนอื่นในระดับหนึ่งถูกป่ะ พี่บวงเป็นอินฟลู อืม ผมว่ามองไว้แค่นั้น เพราะว่าผมมองว่าไอ้ถ้าไม่ตั้งเป้าหมายเลย บางทีชีวิตแม่งก็ไร้หลักมันก็ไม่สนุกอะผมมองชีวิตเป็นเกมอะแต่ว่าถ้าสมมุติว่ายังไงชีวิตนี้แม่งก็ต้องไปให้ถึงจุดหมายให้ได้อะถ้าไปไม่ถึงจุดหมาย แม่งพังละคือชีวิตมันก็ไม่มีความสุขเพราะว่าถ้าจะให้พูดตามตรงคือเป้าหมายที่ผมตั้งไว้มันก็ไม่ได้จะทำได้ง่ายอะ ใช่ ผมก็เลยคิดว่า ก็เอาแบบกลางๆแล้วกัน ก็ตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำไปเรื่อยๆไม่ถึงก็ไม่เป็นไรตายก็ช่างมัน แต่ว่าตอนอยู่เราก็มีเป้าหมายที่เราอยากจะทำนั่นมันแฮปปี้ไง สำหรับผมมันแค่นั้นไง แต่ผมถึงได้บอกว่าสมองแต่ละคนแม่งมันแบบ DNA พันธุกรรมมันส่งมายังไง ให้สมองมันคิดยังไงอ่ะผมว่าเรื่องเนี้ยแบบแต่ละคนมันไม่เหมือนกันหรอกสำหรับผมเนี่ยคำตอบของผมคือ อุดมการณ์มันจำเป็นต่อส่วนรวม แต่มันไม่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตส่วนตัว มันแยกออกจากกัน ทีนี้เราก็ต้องกลับไปถามว่า แล้วมึงเป็นส่วนหนึ่งของส่วนรวมไหมมึงพึ่งพาส่วนรวมมากน้อยแค่ไหน อุดมการณ์มันจะมีความสำคัญก็คือต่อส่วนรวมเท่านั้น แต่ชีวิตที่มึงใช้ปัจเจกมันไม่ได้มีค่าอะไร ถ้ามึงจะใช้ชีวิตคนเดียว กินข้าวคุยกับเพื่อนข้างบ้านทำงานไปเรื่อยๆดูแลคนในบ้านอุดมการณ์มันไม่ได้มาเสริมอะไรให้กับชีวิตเลยมันมีแต่จะเป็นภาระมันเป็นส่วนที่มึงมีเพื่อ เป็นคอสของชีวิตมึง แต่ว่ามันไปเติมให้สังคมมันเบ่งบานเพิ่มขึ้นก็เป็นเรื่องที่เรียกว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสีย อยู่ที่ทุกคนจะเวทเข้าไปในหัวตัวเองว่ามึงมองชีวิตมนุษย์หนึ่งอันเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกับคนอื่นมากน้อยแค่ไหนซึ่งสำหรับผมเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วผมผ่านชีวิตที่ญี่ปุ่นมาผมมีเพื่อนที่น่ารักอย่างพี่บวงมีครอบครัวที่ไทยที่ไต้หวันที่น่ารักเนี่ย
ความสัมพันธ์กับมนุษย์โดยรอบสำหรับผมมันสำคัญมาก แล้วมันก็เลยทำให้ ผมต้องตอบคำถามนี้ว่าในชีวิตผมในมุมของผม อุดมการณ์เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่มันไม่ได้สำคัญสำหรับผม มันสำคัญสำหรับคนอื่นที่จะอยู่ร่วมกัน อันนี้คือคำตอบของผม หมวดคำถาม จุดยืนทางการเมือง เป็นไงพี่วง อืม ชัดเจนนะ เว้ยก็ถือว่าดีนะได้มานั่งคุยกันในช่วงแบบว่ากำลังจะเลือกตั้ง อ้าวนี่กำลังจะเลือกตั้งเราก็ต้องคุยให้มันเข้ากับหัวข้อ ที่คนกำลังไฮป์ภายในอีกไม่กี่วัน เราก็ไม่รู้ว่าประเทศไทยจะเดินต่อไปในทางไหน ตั้งรัฐบาลได้หรือไม่ ไม่มีใครตอบได้ พี่ปื้มก็ออกมาพูดแล้วว่ามันจะมี 3-4 ซีเนริโอแต่ไม่ว่าซีเนริโอนี้มันจะไปต่อ หรือมันจะไปต่อแบบกระท่อนกระแท่นหรือไม่ได้ไปต่อ ผมอยากจะฝากให้ทุกท่านตรงนี้ว่า มองการเมืองเหมือนชีวิต มองมันเป็นเกมยาว ต่อให้มันสะดุดตอนนี้ยังไงมันก็ต้องลุกขึ้นมาวิ่งต่อนะ ไม่ว่าผลการเลือกตั้งมันจะเข้าไปในทางของคุณที่คุณชอบหรือปรารถนามากน้อยแค่ไหน ชาติเราจะไปต่อ แม้มันจะช้า แม้มันจะล้มลุกคลุกคลานเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อ ไม่ต้องไปถอดใจหมดหวัง ผมว่าถ้ามันออกมาในทรงที่ไม่ถูกใจคุณ คุณก็อาจจะโมโห คุณอาจจะแบบเนื้อน้อยต่ำใจ ก็เหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยคุยตอนแรก ก็ถอดตัวเองออกจากการเมืองนิดนึงแล้วก็มาใส่ใจชีวิตเล็กๆของเรา คุณต้องแบบว่า เหมือนกับเหมือนที่พี่บวงบอกอะมันต้องมีเปลี่ยนเกียร์พี่บวง แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เปลี่ยนเกียร์เรื่องของการดูดจิ๋มนะแต่เป็นการเปลี่ยนเกียร์ของมุมมองชีวิตที่มองส่วนรวมหรือมองส่วนตัวคุณต้องเปลี่ยนได้ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองมันบ้าหรือเครียดจนเกินไปนะฮะ จบแล้วฮะไลฟ์วันนี้บิ๊กบวง จุดยืนทางการเมืองขออนุญาตตัดเข้า Q&A ครับ พี่บอกผมไม่ฉี่แป๊บนึงนะ ผมกินน้ำชาเยอะ ได้พี่หวงได้ลองขายเกมโปรเจกต์กอก้อนให้กับพี่บิ๊กยังครับ ยังเลยฮะ สิ่งที่ต้องจำให้ขึ้นใจคือ ใครมาเล่นการเมืองมีอุดมการณ์ดีไม่ดี ต้องไม่หยิบมาเป็นเครื่องมือคาคอนโทรลในทางที่ผิดแบบที่ผ่านมา ปัญหาคือถ้าไซเคิลมันนานเกินไป ถ้าวัฏจักรวงหนึ่งมันนานเกินไปเนี่ย บางที ความรู้ที่คนรุ่นเก่ามันอุตส่าห์แบบว่าสะสมมามันก็ส่งไปไม่ถึงคนรุ่นใหม่นะ ว่าแบบช่วงเวลาชีวิตคนมันนานเกิน ตอบแล้วครับ พวกพี่คิดว่าพรรคเล็กๆน้อยๆที่แทบไม่มีใครรู้จักยังไงก็ไม่ชนะ เช่นพรรคเครือข่ายชาวนามีไว้ทำไม ผมคิดว่ามันก็อาจจะเป็นเรียกว่าวิวัฒนาการทางการเมืองที่มันเป็นวัฏจักรอีกอย่างหนึ่งอะนะไอ้เรื่องนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันเคยมีคนพูดไว้ว่าแบบในช่วงไหนของการเมืองที่มันจะมีพรรคแบบเยอะมากๆหรือในช่วงไหนที่มันจะมีแค่พรรคใหญ่2 พรรคมันมีเป็นแบบสเตจมันมีเป็นขั้นของมันอยู่แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันรายละเอียดมันเป็นไง Q&A วันนี้มีอัปเดตข่าวลงเอฟสตีนไหมครับ คือผมจดเอาไว้นะ อยากจะมีอัปเดตนะ มันมีเรื่องหนึ่งน่าสนใจมาก แต่ว่าวันนี้เราคุยสัพเพเหระกันเยอะ มันก็คุยไปเรื่อย ผมก็เลยไม่ได้เอามาอัปเดต แต่ว่าเดี๋ยวผมคงจะมาอัปเดตในครั้งหน้า ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีเปิดเอกสาร3 ล้านหน้าแล้วพี่บวง แต่ว่าไอ้เชี่ยคนมันก็ไล่อ่านได้ไม่หมดไงมันค่อยๆเรื่องมันค่อยๆออกมา มันก็มีเรื่องที่น่าสนใจที่ออกมา แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล่ายาวนะ ก็เดี๋ยวเอาไว้คุยกันในครั้งหน้าต่อไป Q&A B&B คิดว่า Iron Lung ที่หนังทำมาจากเกมอินดี้ที่ Markiplier กำกับและแสดงเองน่าสนใจดู นี่ประโยคบอกเล่าหรือประโยคคำถามเนี่ย ต้องเติมคำว่าไหมข้างหลังด้วยใช่ไหม น่าสนใจดูไหม พี่บวกเห็นไหมหนังที่ เห็นเทรลเลอร์แล้วนะ น่าดูไหม ผมเฉย สำหรับผมคิดว่าก็น่าดูนิดนึง ไม่ได้แบบว่าต้องดูขนาดนั้น แต่ลองยับดูก็ได้
พี่วงเห็นด้วยกับการรณรงค์การเห็นชอบอย่างอะไรเนี่ยพระคำพัดเหรอครับคำนี้อ่านว่าอะไรไหมครับ หรือเพจดังอื่นอย่างที่ผมตอบไปตอนแรกๆนะถ้าสมมุติว่าแค่ออกมาบอกว่าแบบเฮ้ย8 กุมภาพันธ์การเห็นชอบอะไรแบบเนี้ยผมผมอยากจะถามเพิ่มเติมว่าอะไรเป็นเหตุผลให้คุณแบบรณรงค์แบบนั้นน่ะ อืม ทำไมคุณไม่อธิบายเพิ่มเติมล่ะว่ามันมีอะไรที่มันเป็นปัญหาในรัฐธรรมนูญ อืม ที่มันแบบคุณคิดว่ามันไม่โอเค ผมว่าถ้าทำแบบนั้นมันน่าจะดีกว่าไหมอะไรแบบเนี้ย อืม Q&A ปาก พี่ คุณแพทเหรอ พี่ อืม บิ๊กที่เคยกดไลค์ธรรมนัตในวันนั้น อุดมการณ์นั้นเปลี่ยนไปยังครับ What อันนั้นผมเผลอไปโดนปุ่มนะฮะไม่ใช่ความตั้งใจของผมว่าผมอธิบายไปแล้วชี้แจงไปแล้วเชี่ย ผมไม่ได้ตั้งใจไปกดโทษ เออ Q&A พูดเรื่องคลิปหลุดของ F ซีนไปยังครับ อันนี้เพิ่งพูดไปเมื่อกี้นี้ฮะอธิบายไปแล้วขออนุญาตถามครับ ถ้าผมเจอพี่บิ๊กแถวสยาม ผมสามารถชวนพี่บิ๊กไปปนได้ไหมครับ ได้ครับ ยินดีฮะเรื่องนี้ โอ้ ไม่ โหตะกี้ยังบอกอยู่เลยว่ามันต้องแบบควบคุมดูแลเรื่องนี้นิดนึง ไม่ปฏิเสธครับ เรื่องนี้ผมบอกเลย วันก่อนผมคุยเรื่องการเมืองกับเพื่อน ผมบอกว่าถ้าส้มได้เป็นรัฐบาลต้องระวังรัฐประหารเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อว่ารัฐประหารจะเกิดหมดสมัยแล้ว คิดยังไงกับโอกาสเกิดรัฐประหารเป็นไปได้ไหมครับในยุคปัจจุบัน อืม โอกาสจะเกิดรัฐประหารในยุคปัจจุบันเหรอ ผมพูดตามตรงว่าเรื่องพวกนี้น่าจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างของทหารค่อนข้างเยอะถึงจะตอบได้แบบชัดเจนนะ อืม คือถ้าถามแค่ว่าจะมีโอกาสไหมมันก็ตอบได้งูปลาปลาคิดว่ามันก็น่าจะมีโอกาส แต่ว่าถ้าคุณจะไปเข้าใจโครงสร้างของทหารจริงๆอ่ะว่าแบบโครงสร้างมันเป็นยังไงปัจจุบันใครมีอำนาจใครสายไหนนึกออกปะรู้แบบเป็นคนวงในหน่อยอ่ะอันนั้นน่ะน่าจะตอบได้แบบค่อนข้างแม่น ว่ามีหรือไม่มี อ้าว เพราะว่ากลไกรัฐประหารเอาจริงๆ คือคนส่วนใหญ่น่าจะรู้หรือถ้าอยากรู้จริงๆ หาไม่ยาก อืม กลไกมันไม่ได้ซับซ้อนอะไร ใช่ เออ คือในมุมผมเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งที่อำนาจเก่ามีอยู่ในมือ คือยุบพักยัดคดี แล้วก็ขับรถถัง มันมีอยู่3 สเต็ปมันก็จะไล่แบบนี้แหละ มันก็จะเริ่มจาก อืม ยุบพักก่อน ถ้ายุบพักหยุดมึงไม่ได้ มันก็ยัดคดี ถ้ายัดคดีแล้วหยุดมึงไม่ได้ มันก็เหลืออันสุดท้าย แต่ถามว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับบริบทสังคมนะตอนนั้นด้วย 2 อันแรกอ่ะ มันใช้มาเยอะแล้ว แล้วมันก็จะใช้ต่อ แล้วผมบอกแล้วว่า เดี๋ยวเราต้องเห็นแน่นอน แต่ว่าเราจะสามารถมูทะลุฝ่า2 อันนี้ไปแล้วไปประจันหน้ากัน แล้ววางหมากยังไงให้มันไม่เกิดอันที่3ได้เนี่ย ผมว่าเรื่องนี้ยังมีลุ้น มันไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเกิดสำหรับผมนะ ในยุคปัจจุบันนี้แล้ว ผมคิดว่า2 อันแรกเลี่ยงไม่ได้ แต่อันที่3เนี่ย อาจจะมีออปชั่นให้ว่า เราสามารถคุมกระดานได้แล้วมันไม่ไปถึงอันนั้น เอาจริงว่าคำถามนี้นะ อ่า คุณไปอ่านแล้วรัฐธรรมนูญนะ อ่า 2-3 หน้าคุณได้คำตอบแล้ว ได้คำตอบเลยว่า ผมพูดแค่นี้เลยพูดเยอะไม่ค่อยได้เลย อ่ะกูพูดแทนมึงไม่รอด ไปอ่านแล้วรัฐธรรมนูญแล้วเดี๋ยวคุณก็จะได้คำตอบเป็นคำถาม อ่ะก็คือไม่รอดในมุมพี่วง Q&A พี่บิ๊กเคยดู GOT ปะครับ GOT คืออะไรพี่วง เกมว่าทน ไม่เคยดูยังไม่ได้ดู โอ้พี่บิ๊กไม่เข้าใจอะเดี๋ยวว่าตอนที่โอ้โหพูดไปเดี๋ยวสปอยอีก อย่าสปอย ตอนที่ เลยพี่ว ต้องรอปีหนึ่งอ่ะเพื่อที่จะรู้ว่าแบบไอ้เชี่ยเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อมันเป็นยังไง กูถึงไม่อยากไปดูไอ้ภูริบัตไง กูเข้าใจดิก็กูมีอีกหลายเรื่องติดอยู่ตั้งเยอะแยะพี่วงไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยแบบโอ้โหอีกปีหนึ่งเลยเหรอกว่าจะได้รู้แบบเนี้ย คนที่พี่วง คนที่พี่บิ๊กบอก I fuck a lot คือพี่วงหรือเปล่าครับ อ้าวใช่ ฮะ พี่วงก็เป็นคนหนึ่งในชีวิตผมที่ผม I give a lot of fuck ต้องคำนี้ ไม่ใช่ fuck a lot ไม่ใช่ไอ้ฟักอลอตนะ ไม่ใช่ฟักอลอตพูดผิด คนละคนโอ้โหฟักอลอตกับอลอตเอาฟักมัน คนละ ต่างกันนะพี่บิ๊ก ขอ สู โทษ ตรกูบาหมดแล้ว ผมแปลความผิดเท่าทีฮะ อ give a lot of fuck แต่ว่าไม่ได้ fuck a lot พูดขอโทษครับ ผมอยากรู้ว่าการเป็นคนที่มีคุณภาพ
สำหรับพวกพี่ทั้งสองคนนี้ให้ความหมายยังไงครับ เออผมตอบก่อนนะ ผมเคยตอบไว้แล้วในไลฟ์ที่ชื่อว่า high value person ผมไม่เปลี่ยนคำตอบ ผมยังใช้คำตอบเดิมอยู่ อืม พี่บวง ผมว่าเป็นคนมีคุณภาพเนี่ย มันสองอย่างก็คือภายในกับภายนอกกันแหละ อืม ภายในคือ self sustain ภายนอกคือคุณสร้างผลกระทบในทางที่ ผมไม่ใช้คำว่าในทางที่ดีแล้วกัน ในทางที่แย่ ผมว่าคือถ้าคุณทำได้คุณก็เป็นคนเก่งนะ เป็นคนมีคุณภาพ เป็นคนมีคุณภาพ แต่ว่า แบบฮิตเลอร์อะ พูดในมุมหนึ่งอะถ้าจะพูดกันแบบในฐานะของสกิลอะคือผมไม่ได้จะบอกว่าเขาเป็นคนดีหรืออะไร แต่ว่ามันมีสกิลบางอย่างในตัวเขาที่มันแบบเต็มหลอด มัน นึกออกปะ powerful มาก เข้าใจ เชี่ย เพราะฉะนั้นบางทีไอ้คำว่าคุณภาพเนี่ยมันต้องพยายามขยายความนิดนึง แต่ผมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมันอยากที่จะ powerful หรือมีผลกระทบกับภายนอก แต่เขาไม่ได้มองด้วยซ้ำว่าตัวเขาเองอ่ะภายในเขามีคุณภาพไหมเขาเซลฟ์ซัสเทนไหมผมว่ามันสองอย่างที่เราต้องให้คุณค่า อาชีพพี่บวงตอบดี พี่บวงมาคำถามหนึ่ง ถ้าพ่อแม่มาบอกว่าถ้าไม่กาเบอร์นี้ไม่ใช่ลูกเขา จะทำยังไงครับ ถ้าเบอร์นี้ไม่ใช่เบอร์ที่เราชอบ แล้วเขารู้เหรอครับ ว่าตอนคุณกาแล้วหย่อนคุณกาเบอร์อะไร แต่เป็นคนที่ช่วยอะไรในชุมชนค่อนข้างเยอะ คนรักเขาทั้งชุมชนเลย จะกาเบอร์ที่พ่อแม่บอกไหมหรือโกหกพ่อแม่ โอ้พออ่านประโยคต่อมามันเกิดคำถามเลยนะ คือถ้าสมมุติว่าคนนั้นที่พ่อแม่ชอบเนี่ยเขาก็ดีชุมชนก็พัฒนาทำไมคำถามคือคุณไม่ชอบ คือเขามีเบื้องลึกเบื้องหลังที่แย่เหรอหรือเขาแค่ว่าเป็นคนละพรรคกับคุณแบบนี้ สมมุติแบบเขาอยู่พรรคABC แต่คุณไม่ชอบพรรค EFG อะไรแบบนี้ผมสมมุติแบบเป็นแบบนั้นเหรอมันก็ต้องเวทดูมันก็ต้องคิดดู แล้วก็เลือกได้คือคุณก็กาคนที่คุณชอบ แต่คุณก็บอกพ่อแม่ว่าโกหกพ่อแม่ว่ากาคนที่พ่อแม่บอกก็เป็นไว้ไลน์มันก็เป็นการโกหกที่เป็นแบบเพื่อให้มันสบายใจก็ทำได้ ใช่พี่บวงตอบก็คือการปฏิบัตินอมมาแหละแล้วแต่ใช่พี่บวงตอบดี คือ เราก็โกหกก็ได้ หรือเราจะเลือกพูดคุยก็ได้ เราก็ต้องประเมินดูว่าคนในบ้านเรามันพูดคุยได้ไหมมันต่างกันมากเรื่องพวกนี้เรื่องของการพูดคุยการเมืองกับพ่อแม่เนี่ยมันมีทั้งพ่อแม่ที่พร้อมจะรับฟังให้ลูกถกเถียงกับพ่อแม่ที่ไม่พร้อมจะรับฟังนะ เรามี leverage ในการโต้แย้งโต้เถียงหรือโน้มน้าวเขาขนาดไหน ที่จะให้ตัดสินใจหรือเลือกแบบเรา ถ้ามันไม่มี leverage ตรงนี้ ก็โกหกแล้วก็ไปทำในสิ่งที่เราเลือกก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณมี leverage แล้วคุณคิดว่าเขาเลือกไม่ถูก คุณก็อธิบายเขาไปนั่งคุยกับเขาก็อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะตัดสินใจยังไงขอบคุณคุณทีนิติกนะฮะสำหรับป้ายเหลืองพี่มีวิธีการกรองข่าวสารยังไงบ้างครับ แล้วต้องกรองแค่ไหนถึงจะพอ เช่นข่าวการเมืองที่มีการใส่ร้ายกันระหว่างพรรคพี่จะรู้ได้ยังไงว่าเรื่องอะไรจริงเรื่องอะไรเท็จคำถามดีนะผมว่าสเต็ปแบบเบสิกง่ายๆเลยก็คือกรองเป็นเรื่องของน้ำหนักก่อนใช่ปะสิ่งที่มันเป็นหลักฐานที่มันมีน้ำหนักเยอะก็จะเป็นพวกคลิปเสียงพวกวิดีโอรองลงมาก็เป็นภาพถ่ายเป็นแบบพวกเอกสารแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะไม่ได้หมายความว่ามันจะถูกต้องหรือไม่ถูกเปลี่ยนแปลงตัดต่อนะแต่แค่จะบอกว่ามันมีน้ำหนักเยอะส่วนพวกที่เป็นน้ำหนักน้อยๆก็คือพวกคำพูดอันนี้คือวิธีการกรองแบบง่ายๆเพราะฉะนั้นถ้าใครพูดอะไรโดยที่มันไม่มีหลักฐานส่วนใหญ่คุณก็ปัดไปก่อนว่ามันยังไม่ปักใจเชื่ออะไรประมาณเนี้ยก็เราก็ประมาณนั้นอะส่วนหลักฐานก็ส่วนหนึ่งแต่สำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนค่อนข้างละเอียดกับการเลือกติดตามผู้คนผมให้น้ำหนักกับเครดิตของคนเยอะคนที่ไม่มีเครดิตเนี่ยผมค่อนข้างไม่ให้ความใส่ใจหรือไม่ติดตามคำพูดของเขาคนที่ผมติดตามคำพูดของเขาก็จะเป็นคนที่มีเครดิตกับคำพูดตัวเองไม่ได้หมายความว่าคุณต้องถูกทุกอย่างแต่ถ้าเกิดผิดคุณต้องแก้
แล้วผมถึงจะติดตามหรือว่าเชื่อมั่นข้อมูลที่มาจากคุณเยอะ ซึ่งมันต้องผ่านการเฝ้าสังเกตค่อนข้างเยอะว่าในโลกใบนี้มันมีสื่อไหนมันมีใครที่มีประวัติมาเป็นมายังไง แล้วเราก็ค่อยๆคัดกรองไปเรื่อยๆเราก็ให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ว่าใครมันมีความรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองนำเสนอออกมามันเนี่ยอันนี้คือวิธีการคัดกรองข่าวของผมซึ่งมันก็ไม่ได้ยืนยัน 100% หรอกว่ามันจะถูกมันก็ต้องมีอีกใจหนึ่งช่างอยู่ไว้ด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันผิดก็ต้องยอมให้มันผิดบ้างแล้วก็ทำความเข้าใจไม่ได้คิดว่าออกมาจากปากคนนี้มันต้อง 100% ต่อให้มันมีเครดิตอ่ะมันก็ต้องเผื่อใจว่าไอ้เชี่ยมันอาจจะมีฉุกคิดอ่ะไม่รู้ใช้คำอะไรได้ยินอะไรใครพูดอะไรมามันก็ต้องถามหาหลักฐานก่อนเป็นอย่างแรกขอบคุณนายเกาโจฮูนะฮะสำหรับ20กิฟต์แมนไม่บวงให้เชี่ยโอ้ยขอบคุณครับก้อนใหญ่นะพี่บวงไหว้สวยหน่อยขอบคุณครับคุณสวิตตี้พีซีโดนมา200บอกว่าพี่ตัดสินใจแบบนี้ยังไงถ้าคนที่ดีมากๆรู้แค่ว่าเลือกมาชุมชนเขตพัฒนาเห็นได้ชัดเจนแต่อยู่พรรคที่รู้กันแต่กับอีกคนไม่ได้เรื่องเลยมีประวัติมาก่อนแต่อยู่พรรคที่ดีมากๆควรจะเลือกกาคนที่ชอบหรือกาคนที่ใช่แทนโอ้โหคำถามดีมากเลยคือตอนเลือกมันมีให้เลือกพรรคกับเลือกคนปะถ้าสมมุติคุณกาแยกได้ไหมคุณก็กาพรรคที่ชอบกับคนที่ชอบแบบนี้ก็ได้นะก็อย่างนั้นก็ดีใช่ถ้ามาแบบนี้มันตัวเลือกมันก็คงจะไปได้แค่ทางนี้แหละQ&A พี่บิ๊กคิดว่าเพื่อนของพี่ตอนแก่ตัวสามารถเดบิวต์เป็นดาราหนังโป๊แนวพล็อตคนแก่ได้ไหมครับคิดว่าคนคนนี้จะยังมีศักยภาพและลีลาที่ใช้ได้ในอายุที่แก่ไหมเพื่อนคนไหนของพี่บิ๊กอะไม่ระบุชื่อพี่บิ๊กเขาจะรู้เหรอเขาเป็นคนไหนอะพี่พูดถึงข่าวไดอาน่าบาฮาดอร์ที่เป็นไบเกอร์สาวชาวมุสลิมที่โดนรัฐบาลอิหร่านยิงตายเพราะเขาห้ามผู้หญิงขับบิ๊กไบค์อยากทราบมุมมองของพี่ๆว่ามันดูป่าเถื่อนไปไหมครับป่าเถื่อนไปนะมันไม่ป่าเถื่อนไปนิดเลยมันไปเยอะเลยป่าเถื่อนสิฮะมันไม่เห็นมีอะไรต้องคิดเยอะเลยมันมีมุมอื่นอีกเหรอ What the fuck พี่พิษผมขออภัยนะผมมีพี่พิษโดนมาหลายรอบแล้วแต่ว่ามันติดคุยกันอยู่เลยไม่ได้อ่านนะแต่พี่พิษพิมพ์มาบอกว่าไอ้บ่วงเดบิวต์ได้เป็นไง พี่บ่วงอีกสักคนละคำถามไหมเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเป็นช่วงประท้วงและรุ่นพี่ที่โรงเรียนก็ชู3นิ้วประท้วงกันตอนม.ต้นก็งงจนทางโรงเรียนต้องปลดรูปลุงตู่ที่เคยเป็นศิษย์เก่าออกเลยคิดว่าเฮ้ยโรงเรียนก็ฟังเด็กๆนะสรุปเอารูปใหม่ติดหาจัดโหนี่ไม่ใช่คำถามอันนี้เป็นประโยคบอกเล่านะ โอ้โหถ้าบิ๊กบ่วงจะสร้างพรรคการเมืองจะใช้ชื่อพรรคว่าอะไรครับและมีนโยบายอะไรบ้างที่เป็นนโยบายชูโรงก็ชื่อพรรคบิ๊กบ่วงนโยบายชูโรงอันแรกคือมีเพศสัมพันธ์กับสัตว์ไม่ผิดกฎหมายอะไรนะตะกี้เสียงหายพอดีหายตอนไหนชื่อพรรคได้ไหมนโยบายมีเพศสัมพันธ์กับสัตว์ไม่ผิดกฎหมายอันนี้ชูโรงอะไรนะตะกี้เสียงหายพอดีเชี่ยอันนี้ชูโรงแล้วพี่บวงไม่approve เหรอนโยบายเนี่ยผมไม่อยู่กับพรรคเนี้ยเฮ้ยทำไมอ่ะผมไม่approve นะเฮ้ยพี่บวงอุดมการณ์มันไม่ตรงกันเฮ้ยพี่บวงอุดมการณ์ไม่ตรงกันนะผมไม่อยู่ไว้ลายนะอันนี้โกหกหน้าซื่อๆนะพี่บวงอย่านะผมรู้นะผมจำได้พี่บวงเสิร์ชอะไรในช่องเสิร์ชhistory โอ้โหนี่มันเอาคอนเทกต์มาบิดเบือนกันอีกแล้วผมอีกคำถามหนึ่งแล้วเดี๋ยวพาทุกคนส่งทุกคนไปนอนโอ้โหเดี๋ยวคำถามสุดท้ายของผมเลือก
ใครมีจะถามอะไรอีกไหมอุ้ยขอบคุณคุณเคชิกินะฮะสำหรับ40ซูเปอร์สติกเกอร์เป็นน้องเอ่ออะไรเนี่ยน้องหมาป่าเหรอสำนักจิ้งจอก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Q&A พี่มีเรื่องอะไรที่ไม่อยากเจอในอนาคตไหมครับ โอ้โห เรื่ เชี่ อง ย ที่ไม่อยากเจอนะโอ้โหมันเยอะแยะเต็มไปหมดละ เยอะไปหมดเลยอ่ะ มันก็คิดออกได้เป็น1,800,000อ่ะ ไม่อยากขาหัก ไม่อยากนิ้วด้วน ไม่อยากตาบอด ไม่อยากโดนระเบิด ไม่อยากโดนฉลามกัด ไม่อยากโดนงูกัดอะไรเงี้ยมันคำถามกว้างมากเลย เอาอีกคำถามนึงแล้วกันนะ เพศสัมพันธ์กับสัตว์ที่ว่านี่จำกัดชนิดไหมครับ ถ้าบิ๊กบวนผมว่าไม่ต้องจำกัดก็คือเอาไม่ให้หมดล่อหมดเลยใครอยากล่ออะไรล่อไปตรงไหนพี่บวงเคยพูดไว้นี่นี่ได้สโฮได้สโกพี่บวงก็จัดไปดิใช่ปะล่ะไม่ต้องไปไม่คำถามไม่ดีเลยปิดไม่ได้พี่บวงคำถามหนึ่งดีๆหน่อยเอาแบบพี่เต้มีนโยบายนี้ไหมผมอยากรู้พักพี่เต้ไม่มีพี่เต้มีแต่จะคืนชีพไดโนเสาร์แต่ว่าปี้ไดโนเสาร์ไม่ได้นะถ้าเกิดว่าจะปี้ไดโนเสาร์ได้ต้องเลิกบิ๊กบวงมึงคิดดูว่าขนาดหลุดอย่างพี่เต้ยังไม่มีนโยบายเชี่ยเนี่ยเอาเราก็ต้องเขาไปสู้กับมันดิพี่บวงไอ้เชี่ยสู้พี่เต้มั้งอันนี้พูดกันแบบเรียวๆนะพี่บิ๊กทำไมคนในประเทศไทยอ่ะมันก็มีคนที่มันมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่บ้างอ่ะคือขนาดว่าพี่เต้แม่งยังไม่เอามาเป็นนโยบายเพื่อเรียกเสียงอย่างคนเหล่านั้นน่ะเพิ่งคิดดูว่ามันเกินกว่าแบบคนอย่างพี่เต้จะแบบว่าคิดได้ด้วยซ้ำอ่ะสู้ไปดินโยบายมันไม่ไหวพี่บิ๊กสู้พี่เต้ไปดิมันก็สู้ไม่ได้เฮียเราต้องฉีกเชี่ยคำถามหนึ่งพี่บวงเอาแบบไม่จังไรอ่ะเดี๋ยวเขานึกว่าเราเป็นพอดแคสต์จังไรQ&A ในโลกที่พยายามผลักดันเฟมินิสต์ผู้หญิงทำสิ่งต่างๆได้เหมือนผู้ชายถ้ามีผู้หญิงบางคนมีความต้องการเป็นช้างเท้าหลังแบบค่านิยมแบบเก่าพวกเขายังควรได้รับการยอมรับไหมแล้วถ้าได้ผู้ชายมีค่านิยมแบบเก่าได้ไหมอันนี้มาดูเป็นพาราดอกเนาะถ้าจะบอกว่าแบบผู้หญิงอยากจะทำอะไรก็ทำได้แบบนั้นไอการที่อยากเป็นช้างเท้าหลังมันรวมอยู่ในความอิสระนั้นไหมก็รวมดิไม่เห็นเป็นพาราดอกเลยพี่บวงก็อย่างที่เราเคยนำเสนอไปว่าถ้าเกิดมองแบบหยาบความสัมพันธ์ก็มันมีทั้งที่ผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้าผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลังหรือสลับกันผู้หญิงเป็นช้างเท้าหน้าหรือแบบที่มึงเป็นช้างเท้าข้างกันแล้วก็ไปด้วยกันทั้งคู่มันก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเหมาะสมกับคาแรคเตอร์หรือคอนดิชันชีวิตมึงมากน้อยแค่ไหนซึ่งมันก็อยู่ได้ป่าววะให้ใช่ทุกวันนี้มันก็เป็นอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ดีนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่มีปัญหาอยู่ตรงไหนอ่ะผมว่ามันก็ยอมรับได้หมดแล้วคุณทำหน้าที่ของคุณในโพสิชันของคุณที่ดีแล้วกันอ่ะผมก็ยอมรับหมดอ่ะมันอยู่ในโพสิชันที่ว่าถ้าผู้ชายออกมาบอกว่าเอางั้นผู้ชายก็มีอิสระอยากจะทำอะไรก็ทำได้ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าผมมีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งที่แม่งได้แฟนแบบเก่งสัสๆเลยนะพี่วงแบบว่าแม่งเป็นผู้หญิงที่แม่งโหเป็นCEOหาเงินเก่งๆแล้วเพื่อนผมแม่งทำควยเลยไม่ไปเลยแต่กระเจียวยาวอย่างเงี้ยนั่งอยู่บ้านเลี้ยงลูกแล้วแฟนออกไปทำงานแต่ว่ามันอยู่บ้านมันเลี้ยงลูกดีมันทำความสะอาดมันดูแลบ้านดีผมก็เป็นคนดีคนนึงก็คบเป็นเพื่อนได้ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามึงเป็นคนต่ำต้อยหรือว่าอะไรเงี้ยผมไม่มีปัญหาเลยผมก็เคารพเขาในฐานะของเพื่อนคนหนึ่งที่เขาก็รับผิดชอบในพาร์ทเขาว่าเขาเล่นโรเขาอะใช่ปะล่ะแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตบ่อยนะพี่วิกคือผมไปเห็นในกลุ่มหาคู่อยู่บ่อยๆใน Facebook พี่บุ๋มไปทำอะไรไม่มันเป็นกลุ่มสาธารณะไงมันก็ขึ้นมาใน Facebook ไปไงเวลาผู้หญิงมาโพสต์หาคู่แบบอยากได้ผู้ชายดีๆแบบว่าทุกคนก็จะสนับสนุนก็แบบผู้หญิงอยากได้อะไรมันก็มีมาตรฐานแต่พอผู้ชายมาโพสต์แบบอยากได้ผู้หญิงหน้าตาน่ารักแบบว่าพูดจาหวานๆคอยปฏิบัติอะไรแบบเนี้ยก็จะมีคนออกมาบอกว่าแบบมีความคิดแบบชายเป็นใหญ่หรือว่าไม่รู้จักเจียมตัวเองหน้าตาดีแค่ไหนมีฐานะหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแล้วมีคนพูดแบบนี้เยอะด้วยทุกวันนี้สังคมเรามันเป็นในทางไหนคือตอนนี้ทุกวันนี้เนี่ยผมเห็นผู้หญิงโพสก็โดนผู้ชายแซะเยอะอยู่เหมือนกันพี่บัวเฮียก็เรียกว่าเริ่มสูสีแล้วเริ่มเท่าเทียมแล้วตอนนี้ก็คือเรียกว่าเท่าเทียมกันในเรื่องของการโดนแซะแซะก็พอๆกันทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าเราไปดูมันก็ผู้หญิงก็ไม่ใช่ว่าจะไม่โดนแซะนะก็โดนแซะเยอะอยู่นะเรียกว่าเท่าเทียมก็กลายเป็นว่าจริงๆมันก็เท่ากันอยู่แล้วในปัจจุบันผมว่ามันก็อยู่ในเลเวลที่ค่อนข้างท็อกซิกในเลเวลที่เท่ากันระดับหนึ่งประมาณนี้มีพี่บวงจะเอาอีกไหมหรือว่าพอละ
ก็น่าจะหมดคำถามแล้วไหม น่าจะหมดคำถามแล้วล่ะพี่บวง เดี๋ยวคำถามอื่นๆเอาไว้เป็นสัปดาห์หน้านะ อันนี้อันสุดท้าย อ่า ถ้ามีมนุษย์ต่างดาวมาเยือนโลก แล้วกายภาพมีความคล้ายมนุษย์ มีความสวยงามหล่อสวย พี่อยากจะลองมีเซ็กกับเอเลี่ยนสักครั้งในชีวิตไหมครับ ผมคงไม่ลอง เฮ้ยพี่บวงทำไม ผมไม่ลองเป็นคนแรกๆแน่นอน เพราะอะไรเพราะไม่รู้ว่ามัน เราอาจจะเห็นว่าภายนอกเป็นยังไง แต่ไม่รู้ว่าภายในมายังไงไง อาจจะแย่เข้าไปกระเจียวไม่ออกมาเลย แหย่เข้าไปแล้วแบบว่าก็ออกมาก็แบบมีเลือดพุ่งอะไรเงี้ย มันอาจจะแบบข้างนอกแบบขู่ขาข้างในตาติ้งโหน่งเนี่ย เรียกว่า ไม่ เป็นสินค้าใหม่ที่ยังไม่ได้รับการรีวิวแล้วก็ไม่กล้าซื้อ ต้องรอรีวิวก่อน ถ้ารีวิว5 ดาวอย่างงี้ก็แบบเยอะๆรีวิวหลายคนว่าอาจจะอีกแบบหนึ่ง เชี่ยพี่บวงเย็ดหมดผมบอก ฮะ โอเค พี่บวงขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านมาก แล้วก็เมื่อกี้มีอีก1 โดใช่ไหมอยู่ไหนเนี่ยขอบคุณเกียวซ่า5เนี่ย ขอบคุณมากนะฮะ เห็นดรเจดไปเชิดสิงโตแล้วยังครับพี่โอ้โหหลังจากที่เราอัปเดตคราวที่แล้วดรเจดดรเจดหรือพี่เจดของเราเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายนะมีเปลี่ยนชุดเริ่มแบบหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วผมว่ามันก็เขาจะเป็นนักการเมืองหรือเขาจะเป็นนักแสดงเนี่ย มันก็เป็นกลยุทธ์ในการเรียกเสียงเฮฮาฮือฮาเหมือนที่ผมเคยวิเคราะห์ไว้ว่า ในเมื่อคุยเรื่องอื่นแล้วไม่ได้ความใจก็บ้าแม่งเลยจนรู้จบราวไอ้เหี้ยก็คือหาเสียงกันแบบนี้แหละจนรู้จบราว อืม อืม ก็ ไม่อยากพูดเยอะฮะแค่นี้ก็อุ้ยมีเรื่องให้อ่านเยอะแยะมากมายขอบคุณทุกคนนะขอบคุณพี่บวงนะวันนี้สนุกมากพูดคุยแลกเปลี่ยนหลายเรื่อง ครั นะ บ ขอให้ทุกคนมีสัปดาห์ที่ดีนอนหลับฝันดี แล้วเจอกันใหม่พุธหน้า1 ทุ่มตรงกับบิ๊กบวงควงกระดอนะฮะสวัสดีฮะ เจอกันครับ